สวัสดีครับ ผมชื่อเมธีสุริยไกรชื่อเล่นชื่อจอมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Golang หรือบางคนเรียกว่า Golanguage นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Golang หรือ Golanguage หรือบางคนเรียก Go Programming นะครับถูกพัฒนาโดย Google นะครับ โดยที่เรามาประวัติกันย่อๆกันนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากฟังประวัติที่น่าเบื่อก็ข้ามไปส่วนโค้ดได้เลยครับโอเค Golang หรือเรียกสั้นๆว่า Go นะครับก็เป็นภาษาโปรแกรมมิ่งแบบ Open Source เนาะที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยGoogle ในปี 2007 โดยโรเบิร์ต กิมเซเมอร์ ล็อบไบต์และเคนทอมสันครับแล้วก็พัฒนาไปประมาณ 2 ปีเปิดตัวในปี 2009 นะครับโดยจุดประสงค์คือเพื่อมาทดแทนภาษา Java C และ C++เนื่องจากระบบใน Google มีโค้ดจำนวนมากแล้วก็คนดูแลเนี่ยก็ต้องดูแลหลายๆภาษาทำให้มีความยากและมีความซับซ้อนอีกทั้งพวกฮาร์ดแวร์ก็มีข้อจำกัดก็เลยพัฒนา Go โปรแกรมขึ้นมาโดยที่ Go เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเขียนโค้ดหรืออ่านโค้ดก็ตามทำให้ผู้เรียนรู้สามารถเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ Go เนี่ยเป็นภาษาที่คอมไพล์แล้วก็รันได้เร็วเมื่อเทียบกับภาษาอื่นเดี๋ยวเราจะเห็นเป็นมาร์กหลังจากนี้นะครับแล้วก็ Go เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อทำ concurrent programming โดยเฉพาะโดยที่ในการทำเนี่ยเราสามารถใช้ Go routine ในการทำ concurrent program หรือ multi-thread ได้อย่างง่ายดายนะครับ Go เป็นโปรแกรมที่ต้องคอมไพล์ก่อนเนาะอาจจะเหมือนพวก Java ต้องคอมไพล์เป็น binary หรือ.exe ที่มีขนาดเล็กแล้วพร้อมเอาไปรันในเครื่องอื่นได้ทันทีประมาณนี้ครับ Go เนี่ยมีการนำมาใช้ในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Web Development Backend Development ก็คือพวก API นะครับมีไปทำใน DevOps Automation ทำเป็น Cloud Computing หรือ Command Line Tool ก็ตามก็สามารถใช้ Go ได้ถัดมา Go มี IDE มากมายก็คือเราสามารถเขียน Go ในอะไรได้บ้างนะครับก็มี Go Playground แล้วก็ lab.it เนาะอันนี้ก็สามารถใช้เขียนแบบออนไลน์ได้เลยไม่ต้องติดตั้ง Go ในเครื่องหรือถ้าเราสามารถติดตั้งในเครื่องก็มีแค่ Text Editor ปกติไม่ว่าจะเป็น Notepad VMVI Emacs EditPad หรือใดๆก็ตามนะครับหรืออาจจะเป็น VS Code ที่โปรแกรมเมอร์ใช้กันหลากหลายนะครับแล้วก็มี Go Compiler เพื่อใช้ compile Go โปรแกรมนั้นเท่านั้นเองก็สามารถใช้งานได้แล้วครับแล้วก็ใช้ได้หลากหลายแพลตฟอร์มครับโอเคถัดไปข้อดีของ Go นะครับอย่างแรกเลยคือเป็นภาษา static type หมายความว่าตอนเขียนเนี่ยเราต้องระบุเลยว่าตัวแปรนี้เป็น string integer หรือ boolean หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้โปรแกรมมันรู้จักจริงๆบางภาษาอย่าง Python อาจจะไม่ต้องกำหนดตัวแปรว่าเป็นไทป์อะไรซึ่งถามว่าตอนเขียนมันง่ายไหมเขียนง่ายเพราะเราเอาไปใส่ตัวแปรอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาตอนรันไทม์ครับต่อถัดมาครับคือมี syntax และ concept ที่เรียบง่ายเพราะว่าเขาเน้นการออกแบบเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับทำให้การเขียนโค้ดหรืออ่านโค้ดง่ายมากครับสามารถคอมไพล์และรันได้อย่างรวดเร็วตามที่กล่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดมาคือมี standard library ให้ใช้หลากหลายแล้วก็มี built-in test module อยู่ใน standard library เนาะให้ใช้ได้เลยครับถัดมาคือถูกออกแบบให้ใช้ concurrent programming กับ multi-thread ได้ง่ายเหมือนที่แจ้งไปแล้วเนาะว่าใช้ Go routine อย่างถ้าเราใช้ thread อย่างใน Java thread หนึ่งจะใช้ memory ประมาณ1 เมกแต่ถ้าเป็น Go routine ใช้ memory แค่ 2K เท่านั้นน้อยกว่ามากๆเนาะต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ช่วยลดการใช้ memory ลงครับถัดมาคือ garbage collection ก็คือพวกที่ใช้จัดสรรโดยความจำก็คือพวกตัวแปรที่เราประกาศแล้วอาจจะเอนฟังก์ชันหรือหลุดออกไปจากฟังก์ชันนั้นแล้วมันไม่ต้องใช้แล้วGo ก็มีการจัดสรร garbage collection ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับถัดมาไม่มีการ interleave บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับว่าไม่มีคลาส interleave หรืออะไรเพราะว่ามันอาจจะทำให้การเขียนโค้ดสั้นลงหรือน้อยลงแต่ว่าการมีเนี่ยมันทำให้ซับซ้อนโปรแกรมซับซ้อนเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมนับเป็นทั้งข้อดีข้อเสียเนาะเดี๋ยวเราไปดูในข้อเสียอีกรอบก็ได้ครับถัดมาข้อจำกัดทางด้านฮาร์ดแวร์เหมือนที่บอกปัจจุบัน
เราใช้โปรแกรมหนึ่งเราอาจจะบอกว่า CPU เต็มแล้ว Memory เต็มแล้วแต่เนื่องจาก Go ใช้ Memory น้อยกว่าใช้ CPU น้อยกว่าเพราะฉะนั้นในเครื่องหนึ่งอาจจะรันได้มากกว่าโปรแกรมเดิมที่เราทำอยู่ครับถัดมาสุดท้ายก็คือเรื่องประสิทธิภาพหรือคุณภาพของ Google เนาะเพราะว่าโปรแกรมนี้ Google เป็นผู้พัฒนาเพราะฉะนั้นเราเชื่อถือได้แน่นอนครับถัดมาในเรื่องข้อเสียเนาะเมื่อกี้ที่บอกไม่ว่าจะเป็น generic type function overload หรือ class inherit อะไรก็ตามใน Go ไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้โปรแกรมเนี่ยเราไม่ซับซ้อนครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมันอาจจะต้องเขียนโค้ดหลายๆรอบขึ้นมาครับถัดมาข้อเสียข้อที่2คือไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเขียน OOP หรือ Object Oriented Programming ครับก็อาจจะเน้นความเรียบง่ายอ่านโค้ดง่ายมากกว่าการที่เขียนเป็น OOP ครับแล้วก็ไม่มี library บางอย่างเช่นพวก UI library มาตรฐานอาจจะไม่ค่อยมีครับถัดมาเรื่อง resource ก็คือโปรแกรมเมอร์ที่สามารถเขียนโปรแกรมนี้ได้อาจจะมีไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นมันจะสู้กับการเขียน C++ Java Python ไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ resource น้อยก็อาจจะมีค่าตัวที่สูงกว่าครับเป็นทั้งข้อดีข้อเสียเนาะครับถัดมาตัวอย่างที่เราบอกว่าใช้เขียนทั้ง Web Development แล้วก็ Back End Development นะครับก็คือด้วย Go เนี่ยสามารถรองรับการรับ request จำนวนมากๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าเว็บหรือทำ API ก็จะช่วยในเรื่องประสิทธิภาพได้อย่างมากครับอย่างหน้าเว็บก็จะมี Standard Library พวก HTTP Package หรือ Framework เช่น Gintonic Martini Buffalo อะไรก็แล้วแต่เนาะหรือ Back End เองก็ตามยิ่งในยุคนี้ที่เป็น Microservice กันซะส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งนิยมมากเพราะว่า Go เนี่ยทำงานไวขนาดเล็กแล้วก็ไลท์เวทเพราะฉะนั้นมันสามารถทำเซอร์วิสได้อย่างดีครับแล้วก็ยังมีเฟรมเวิร์กยอดนิยมอย่างจีนที่ช่วยในการสร้าง RESTful API ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพจริงๆครับต่อมา DevOps Automation Go มี syntax ที่ง่ายและเบานะที่เราบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นมันถึงเหมาะกับการนำมาทำสคริปต์ในการทำทาร์กเล็กๆพวกแบบ Automation CI/CD Pipeline อะไรอย่างเงี้ยครับถัดมา Cloud Computing เนาะก็คือเอามาใช้ใน Cloud ยังไงก็คือเนื่องจาก Go เนี่ยมันเล็กและไลท์เวทเนาะเราสามารถ deploy บน Docker Kubernetes ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยสามารถเอามาสเกลบน Cloud ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายอย่าง Dropbox เองก็คือเป็นโปรแกรมเป็นซอฟต์แวร์ที่เขาให้เอาไฟล์ไปวางเนาะเหมือนคล้ายๆ Google Drive อะไรเงี้ยเขาก็เปลี่ยนจาก Python มาเป็น Golang ด้วยครับถัดมา Command Line Interface นะครับหรือพวก CLI อย่าง Docker CLI หรือ Kube CLI ของ Kube ของ Kubernetes เนี่ยก็ใช้ Go ในการพัฒนาขึ้นมาครับเนื่องจากความไลท์เวทแล้วก็ความง่ายของมันเนาะถัดมาก็คือไปใช้อย่างอื่นเช่นพวกโรบอทพวกโดรนพวก IoT ก็สามารถใช้ Go เขียนได้ครับreference เนาะเราสามารถ reference ได้ว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้ใช้ Go ในการเขียน Google ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่า Google เป็นผู้พัฒนาเนาะถัดมาคือ Line ก็ยังใช้ Go ครับ Twitter Grab Agoda Twitch Alibaba Medium หรือ Docker ก็ใช้ Go ในการพัฒนาอาจจะเป็นในบางส่วนหรืออาจจะเป็นทั้งหมดอันนี้แล้วแต่เลยนะครับโอเคสุดท้ายเรามาดูกันในเรื่อง benchmark นะครับ benchmark นี่ก็คือจะเห็นว่า Go ทำเวลาได้ดีตรงนี้นะครับก็คือเรื่องconcurrency แล้วมีประสิทธิภาพนะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือความเรียบง่ายของโค้ดแล้วก็การอ่านโค้ดสังเกตดูว่า Go อยู่ขวาสุดนี้เลยก็คืออ่านโค้ดง่ายด้วยแล้ว concurrent ก็ประสิทธิภาพดีด้วยในขณะที่ Java โค้ดอาจจะอ่านยากแต่ concurrent ได้ดีอย่าง Python อาจจะอ่านยากด้วยconcurrent ก็ไม่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจะเห็นว่ากราฟนี้จะชัดเจนที่มาก็ตามแบบนี้เลยนะครับโอเคผมคงจะเกินประวัติอยู่เท่านี้ก่อนครับถัดไปเราไปดูกันเลยการเริ่มทำ Go ทำอะไรบ้างเริ่มต้นมานะครับเราเซิร์ช Google ได้เลยด้วยคำว่า Go ก็ยังได้ครับ Go แบบนี้สังเกตดูว่า default
มันจะขึ้นมาแรกเลยว่าเป็น Go Programming Language เลยแบบนี้เลยซึ่งวิธีการเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเลยอันนี้ผมจะไล่ดูคร่าวๆให้ดูนะครับในเว็บมีอะไรบ้างซึ่งจริงๆในเว็บมีเนื้อหาให้เรียนรู้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเราเริ่มมาเนี่ยมันจะมี Get Start กับดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดโค้ดแล้ว Get Start เราก็จะมี reference บริษัทที่ใช้อันนี้เราช่างมันนะครับเราไปที่ Get Start เลย Get Start เนี่ยจะมาที่แท็บ Learn เนาะซึ่งแท็บ Learn ก็เริ่มมาก็ Install เลย Install ทำอะไร Install เราก็แค่กดเข้าไปมันก็จะมีให้ดาวน์โหลดแล้วก็ Install ซึ่งเขาทำไว้ง่ายมากๆเนาะถัดมาข้างล่างก็จะมีพวกท็อปิกให้เรียนต่างๆไม่ว่าจะเรียนด้วย Tour of Go Document Go by Example หรืออะไรก็แล้วแต่มีให้เราเรียนเยอะมากครับอันนี้โอเคผมเริ่มจากinstall ก่อนเนาะหรือจริงๆเข้ามาใน document เองก็ตามเนี่ยตั้งต้นหัวข้อแรกก็คือ install เหมือนกันครับบางอันมันอาจจะลิงก์กันไปมาเนาะอย่างgetting start เนี่ยอันสุดท้ายก็คือ Tour of Go เริ่มต้นเรามาที่ดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะครับดาวน์โหลดเนี่ยก็จะเปิดหน้าเว็บที่เป็นดาวน์โหลดเนาะก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างเนาะรีลีสอะไรบ้างซึ่งเราไม่ต้องดูเวอร์ชันเก่าๆก็ได้เราดูที่ข้างบนนี้เลยฟีเจอร์ดาวน์โหลดเลยนะครับก็ฟีเจอร์ดาวน์โหลดก็จะมีบอกว่าสำหรับ Windows สำหรับ Mac OS ที่เป็น Apple หรือ Mac OS ที่เป็น Intel นะครับเป็น ARM หรือเป็น Intel เนาะ Linux หรือ Source ก็คือเราสามารถเอาโค้ดเนี่ยดาวน์โหลดไปแล้วก็คอมไพล์เองได้เลยครับของผมเป็น Mac OS ที่เป็น ARM นะครับก็คลิกดาวน์โหลดเลยซึ่งจริงๆไม่ว่าจะเป็นOperating System ไหน OS ไหนนะครับวิธีการติดตั้งก็จะไม่ได้ยากครับก็จะคล้ายๆกันครับอันนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็ดูที่นี่เลยเห็นไหมครับมีแพ็กเกจโผล่มาจริงๆก็หรือจะดูในดาวน์โหลดโฟลเดอร์ก็ได้ครับนี่ครับมีที่นี่แต่ผมเซตไว้ที่นี่นะมันก็จะเห็นได้ง่ายโอเคติดตั้งเลยหรือเป็นคลิกโอเค Welcome to Go Install เนาะ Continue ไปอันนี้บอกว่าจะไว้ที่ไหนนะครับซึ่ง default มันจะอยู่ที่พาร์ทที่เป็น user เราอยู่แล้วก็สามารถ next ไปได้เลยเพราะว่าเราเปลี่ยนไม่ได้เนาะ install ใช้ไทยก็จะบอกว่าใช้ 220.4 เมกะไบต์นะครับการเช็คโลเคชันก็คือกลับมาหน้านี้นะครับก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้เนาะก็กลับไปครับผมไปดูในนี้ก่อนสมมติว่าเรา echo path ก่อนเนาะสังเกตดูว่าในนี้พาธจะยังไม่มี Go นะครับอันนี้เรา install ไปปึ๊บโอเคก็รอรันไปนะครับโอเคพอรันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือจะบอกว่าโปรแกรมลงเสร็จเรียบร้อยแล้วผมไม่ดูอีกทีโอเคเรียบร้อยแล้วครับลงเสร็จมันจะถามว่าจะลบไอตัว install เนี่ยทิ้งไปเลยไหมก็ทิ้งไปเลยก็ได้ครับโอเคหายไปแล้วเนาะจากดาวน์โหลดเอา echo ผ่านอีกทีสังเกตดูว่าเรามี user local go bin โผล่มาแล้วนะครับก็เราสามารถดู Go เวอร์ชันได้นี้ก็จะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน 1.23.1 เป็น Darwin ด้านนี้คือไปถึงเครื่อง Mac OS นะครับหรือ Wish Go ก็จะบอกว่าพาธอยู่ที่นี่ครับเรียบร้อยครับติดตั้งเรียบร้อยแล้วอันนี้เรามาดูกันต่อในนี้นะครับการติดตั้งเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะมีให้เรียนหลายๆอันนะครับว่าเราจะไปตรงไหนซึ่งโดยหลักๆคนชอบไปที่ Tour of Go นะครับตรงนี้โอเค Tour of Go ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับให้เรารัน
ก็คือจะบอกว่าอันนี้เป็นหน้าเว็บที่เหมือนเราสามารถเล่นได้เนาะก็คืออันนี้สมมุติเราเห็นไหมครับเป็นตัวอักษรเดียวกันเราเปิด Syntax on เข้าไปจะเห็นเลยว่า Syntax มันเป็นสีขึ้นมาหรือเรากด format มันก็จะช่วยจัดให้เนาะสมมติว่าเราบอกอย่างนี้กด format เห็นไหมมันจะสเปซให้เองเรารันดูครับก็สามารถรันได้เลยว่าโปรแกรมจะเป็นยังไง hello mt รันเห็นไหมครับชื่อเปลี่ยนเป็น mt แล้วอันนี้คือโปรแกรมพื้นฐานนะครับก็ hello world นะครับก็เริ่มจากใช้แพ็กเกจ main เนาะแพ็กเกจ main ก็เหมือนเป็นแพ็กเกจพื้นฐานที่เราใช้ในการรันโปรแกรมนะครับแล้วก็ฟังก์ชัน main ก็จะคล้ายๆกับ Java นะครับฟังก์ชัน main ก็คือเป็นฟังก์ชันแรกที่จะรันสำหรับโปรแกรมนั้นๆครับ import fmt ก็เหมือนเป็น standard input output เนาะก็มี print line print f print อะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ print ออกมาแค่นั้นเองนี้อันแรกแค่ hello ถัดไปเราไปดูอันที่2นะครับก็ทัวร์นี้มีหลายภาษานะครับเราสามารถบอกว่าจะรันด้วยภาษาไทยก็ได้เนาะผมเปิดให้ดูอีกแท็บจะได้เห็นนะครับก็สามารถดูเป็นภาษาไทยก็ได้ถ้าใครบอกว่าไม่ถนัดแบบนี้ผมขอไปเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกันครับไม่ต้องเปลี่ยนเนาะถัดมาเนี่ยโกบอกว่าไอตัวเว็บทัวร์โกเนี่ยมันต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนาะแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่อยากตอนเน็ตอยากให้รันในเครื่องแล้วเห็นเหมือนเว็บนี้เลยทำยังไงได้บ้างทำได้นะครับโดยการinstall Go เข้าไปเนาะซึ่งเรา install ไปแล้วนะครับในก่อนหน้านี้ที่เราโชว์ให้ดูถัดมาคือรันคำสั่งนี้ครับนี่ครับ Go install Golang ตัวนี้เปิดคอมมานด์ขึ้นมานะครับรันเข้าไปเลยปึ๊บมันก็จะดาวน์โหลดลงมาในเครื่องเรานะครับซึ่งอันนี้มันจะบอกว่าพอมันดาวน์โหลดลงมาแล้วเนี่ยมันจะเอาโปรแกรมทัวร์นี้ไปไว้ใน GoPath bin directory ครับแล้วเราก็สามารถเปิดรันแล้วก็ดูผ่านเว็บได้ซึ่งสเต็ปนี้เข้าใจว่ามีบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่อง Go เนาะอาจจะยังงงอยู่ว่าแล้วยังไงล่ะเพราะมันบอกแค่นี้เลยครับแล้วมันก็ผ่านไปเรื่องอื่นแล้วก็คือไปโกไปกาวแล้วครับนี่ผมย้อนมาให้ดูนะก็คือนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับตามนี้เลยคราวนี้เราไปที่โฟลเดอร์ที่มันรันที่มันลงมาเนาะก็ยกตัวอย่างที่นี่ก็ user ตรงนี้เห็นไหมครับมีโฟลเดอร์ Go โผล่ขึ้นมาตรงที่นี่นะครับก็คือใน user แล้วก็เป็นชื่อเราเนาะแล้วก็เป็น Go แบบนี้ Go เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์ package โผล่ขึ้นมาครับแล้วก็จะมี mod กับ sumdb เราไปที่ mod นะครับ mod เสร็จเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนที่ดาวน์โหลดมามันจะมี golang.org ตรงนี้แสดงว่าเราต้องไปดูที่พาธที่เป็น golang.org ครับแล้วก็ x เนาะตามผ่านนี้เลยครับ x แล้วก็จะมีเว็บไซต์ทัวร์อยู่แล้วก็มีอื่นๆเนาะแต่เราไม่สนเนาะเราไปที่ทัวร์เพราะว่าในนี้มันบอกว่าให้ไปที่ทัวร์เนาะที่ทัวร์ไปนารีครับโอเคเราไปที่ทัวร์อยู่ไหนทัวร์อยู่ในเว็บไซต์นี่ครับทัวร์โอเคซึ่งโปรแกรมทัวร์ก็จะมี go tour.go ตรงนี้นะครับตรงนี้คือโปรแกรมที่เราต้องรันมันเนาะฉะนั้นเราไปที่โฟลเดอร์นี้นะผม get info มาก่อนเพื่อดูผ่านมันเนาะโอเคผมก็ไปที่คอมมานด์ตอนนี้เราอยู่ที่ชื่อผมเนาะก็ cd go package mod อันนี้เราสามารถพิมพ์ตัวแรกหรือ 3-4 ตัวแรกที่ไม่ซ้ำกับคนอื่นก่อนนะครับแล้วก็กดแท็บเนาะมันก็จะเติมให้อีกครับ x เว็บไซต์โอเค cd ทัวร์แบบนี้
การรันก็ง่ายๆครับก็รันไม่โกรันก็จุดนะครับโอเคแค่นี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับในนี้จะขึ้นมาแล้ว 127.0.0.1 ก็คือเครื่องเราเนาะเหมือน localhost นั่นแหละครับแล้วก็เป็น welcome 1ซึ่งไม่ใช่เป็นเว็บ go.dev แล้วนะครับอันนี้คือรันในเครื่องนะครับซึ่งอันนี้พอรันในเครื่องเราก็สามารถเล่นได้ในเครื่องเราเลย local ส่วนตัวนี้มันก็คือรันค้างอยู่นะครับเห็นไหมครับ accept connection เนาะไม่ได้มีอะไรสามารถรันได้โอเคซึ่งถ้าเราบอกว่าเราจะ stop เว็บทำยังไงมันค้างอย่างนี้กด Ctrl C นะครับ Ctrl C เรียบร้อยคราวนี้เว็บนี้ก็จะไม่รู้จักแล้วครับโอเคนี่คราวนี้ผมมารันออนไลน์ให้ดูอีกทีต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือการรัน local เนาะซึ่งเราดูไปแล้วถัดมา next ไปนะครับ Go Playground คืออะไร Go Playground ก็คือเป็นเหมือนเป็นเว็บที่ให้เราเล่นได้นะครับโดยที่เหมือนเป็นแซนด์บ็อกซ์เนาะเราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ใน Go Playground เช่นแบบนี้ Go Playground ก็เหมือนเป็นที่หนึ่งที่เหมือนให้เราเอาโค้ดมาวางแล้วก็รันดูได้ว่าผลจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผลจะเป็นยังไงเนาะซึ่งแต่ถ้าเราดูใน Tour of Go เราไม่จำเป็นเนาะเรารันที่นี่ได้เลยจบนี้ผมรันให้ดูก็คือมันจะใช้แพ็กเกจเมนเหมือนกันมี import fmt เนาะที่เราเรียนไปแล้วแล้วก็มี time เนาะ time ก็คือเป็นการเอาเวลามาแสดงโดยที่ time.now ก็คือเวลาปัจจุบันก็คือวันนี้เนาะวันที่10เดือน11ปี2009อันนี้คือมันแค่จะบอกว่าในตัวเนี้ยมันเอาจากแซนด์บ็อกซ์มาเอาจากโกเพกาวที่เป็นแซนด์บ็อกซ์มาซึ่งมันจะเริ่มเวลาตอน5 ทุ่มวันที่10เดือน11เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไทม์ดันนาวก็จะแสดงเป็นวันเวลานี้เลยครับโอเคแต่ถ้ารันในเครื่องเราก็จะเป็นอีกแบบนะครับโอเคผมตัดไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้แค่เกริ่นเนาะทันมาเราเริ่มหัวข้อแรกก็คือหัวข้อเรื่องแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจอันนี้ก็คือจะบอกว่าของเดิมเนี่ยเราแพ็กเกจเมนเนาะเราบอกว่าเราเอาตัว fmt มาปริ้นอันนี้คือเป็นการ import standard library ที่ชื่อว่า random จากตัวแพ็กเกจหลักก็คือตัว mat นะครับ mat แล้วก็ /ind ก็คือ random ก็คือจะบอกว่าให้ปริ้นออกมาว่า random integer 10ก็คือหมายถึงว่าเอา random ตัวเลขจำนวนเต็ม1 ใน 10ก็คือตามนี้ก็รันไปได้8เนาะรันใหม่รันใหม่โอเคได้7รันใหม่นะครับได้6อะไรเงี้ยก็คือมันเรนดอมมาขึ้นมานะครับแล้วแต่ว่ามันจะเรนดอมได้อะไรอันนี้ง่ายๆผมข้ามไปเร็วๆนะครับถัดมาก็คือเอาแมทออกมาเลย แทนที่จะเอาแมทดอทแรนดอมเนาะเราบอกว่าเอาแมทออกมาเลยเพื่อมาใช้ฟังก์ชัน square root นะครับนี่ก็ปริ้นเหมือนกันคราวนี้ถ้าเราสังเกตดูอันนี้มันเป็นการเอาสตริงมาต่อด้วยตัวเลขเนาะแต่อันนี้เราบอกว่าเราต้องการจะ format มันด้วยการใส่%g เข้าไปที่ตัวนี้แล้วคอมมาโดยการใช้ printf แทนการ printf จะไม่ได้เอาสตริงมาต่อกับตัวเลขแต่จะเอาตัวเลขตัวนี้มาแทนในค่า g นี่นะครับลองรันดูก็คือได้เป็นอย่างนี้นะคือ square root 7เราเปลี่ยนค่าพวกนี้ได้นะครับเช่น square root 5รันไปนะครับได้ค่านี้ square root 9แล้วกันจะได้เห็นเลขชัดๆเลข3ออกมาแบบนี้อันนี้คือการใช้ standard library ง่ายๆนะครับโอเคถัดมาก็คืออันนี้เป็น export name เราบอกว่าอยากจะได้เป็นpy ก็คือเอา mat.py ออกมาเนาะแล้วก็ใช้ปริ้นไลน์เพื่อปริ้นค่าตัวนี้ออกมานะครับก็รันแบบไปเลย
สังเกตดูว่าเนี้ยมันไม่สามารถที่จะใช้ mat.py pi ตัวเล็กได้นะเพราะว่า pi จริงๆใน mat จะเป็นตัวใหญ่แบบนี้โอเคพอเราเปลี่ยนเป็น p ตัวใหญ่ก็เห็นเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเล็กตัวใหญ่ของชื่อตัวแปรในฟังก์ชันต่างๆมีผลนะครับโอเคถัดมาคือ argument นะครับเป็นการส่งตัวแปรผ่านเข้าไปหรือผ่านออกมาเนาะซึ่งอันนี้ก็ package main เหมือนเดิม import fmt เพื่อใช้ในการพิมพ์เนาะพิมพ์ลายแบบนี้คราวนี้เรามีฟังก์ชันที่ชื่อ add เนี่ยรับตัวแปร2ตัวการเขียนสังเกตดูว่าฟังก์ชันจะกลายเป็นตัวชื่อตัวแปรก่อนแล้วค่อยบอกว่าเป็นไทป์อะไรเพื่อให้ตรงกับภาษาพูดของมนุษย์เนาะมันก็เกิดความง่ายขึ้นเช่นเราจะบวกด้วยเลข x ที่เป็นจำนวนเต็มและ y ที่เป็นจำนวนเต็มได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มก็คือเป็น integer เนาะจำนวนตัวเลขจำนวนเต็มครับโดยที่คืนค่าเอา x บวก y ออกมาแบบนี้เลยเพราะนั้น42บวก13ได้55โอเคก็อยากเล่นก็เปลี่ยนได้นะครับเช่นบอกว่าเป็น7 49ออกมาครับอันนี้ก็ง่ายๆตรงไปตรงมานะคราวนี้เราไปดูกันเรื่อยๆจริงๆบทเรียนจะยาวมากนะครับเราค่อยๆเรียนไปเนาะหลังๆจะยากนะครับแรกๆจะง่ายหน่อยถัดมาต่อเนื่องมาการที่ทำอันนี้ก็สามารถลดรูปได้จากที่ x เป็น int y เป็น int สามารถลดรูปได้เหลือแค่ x, y เป็น int ก็คือเป็นตัวเลขทั้งคู่ครับเหมือนเดิมรันไปได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเดิมครับอันนี้ข้ามไปนะครับอันนี้ง่ายถัดมาสามารถรีเทิร์นเป็นค่าใดๆก็ได้นะครับหรือสามารถรีเทิร์นค่ามากกว่า1ค่าก็ยังได้ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าโปรแกรมหลายๆโปรแกรมมิ่งหลายๆภาษาไม่สามารถทำได้นะครับก็ทำให้เกิดความยากเนาะต้องไปประกาศเป็น global หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ทำให้ง่ายเช่น main อันนี้เอามาพิมพ์เหมือนเดิมนะครับเราทำฟังก์ชันอันหนึ่งเรียกว่า swap เนาะก็คือเป็นการเปลี่ยนค่า x กับ y สลับกันโดยที่ x กับ y เป็นสตริงก็มีการรีเทิร์น2ค่าเป็นสตริงทั้งคู่แล้วก็รีเทิร์นมาเป็น y กับ x แค่นี้เองง่ายมากครับตัวการประกาศก็ a กับ b เป็นตัวแปรอันนี้เดี๋ยวได้เรียนต่อนะครับก็คือจริงๆมันเป็นการบอกว่า a กับ b เป็นตัวอักษรเนาะหรือค่าใดๆก็ตามเป็นตัวอักษรแล้วก็ส่งค่าตัวอักษรเข้าไปก็คือเป็นสตริงส่งเข้ามาที่ x กับ y แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน swap ในการ return สลับกันแล้วก็พิมพ์ออกมาอันนี้ก็จะได้เป็น world hello เนาะหรือถ้าเขียนให้แบบเข้าใจง่ายสุดก็คือว่าอะไรดี j string เท่ากับ hello ว่า k string เท่ากับ world อันนี้คือเพื่อให้เห็นภาพเนาะแล้วก็ว่า j กับ k เข้าไปรันออกมานี่คือเหมือนกันก็คือแค่นี้ส่งสตริงเข้าไปโดยตรงเราประกาศตัวแปรซึ่งการประกาศตัวแปรตรงนี้มีการประกาศแบบเต็มแบบนี้เนาะหรือถ้าเราบอกว่าเอ้ยไม่เอาแบบสั้นก็ประกาศเหมือนที่ประกาศ A กับ B ครับตัวนี้ได้เหมือนกันนี่คือการประกาศตัวแปรแบบย่อครับโอเคเรียบร้อยไปดูบทถัดไปกันเลยครับโอเคถัดไปก็คือเป็น name return นะครับก็คือเราบอกว่าจะมีตัวฟังก์ชัน main เนาะจะพิมพ์ลายฟังก์ชัน split โดยที่ใส่17เข้าไป17เป็นค่า sum เนาะที่เป็น integer เนาะเป็นตัวเลขแล้วก็เราจะ split ออกมาโดยที่ return ค่าเป็น2ค่าเป็น x กับ y โดยที่ x กับ y เนี่ยเป็น integer เหมือนกันคราวนี้ x เราบอกว่า x เนี่ยเท่ากับ
ซัมคูณกับ4หาร9แล้วก็ y เนี่ยเป็นซัมลบ x แบบนี้ครับโอเคแล้วเราก็รีเทิร์นแบบนี้เลยเห็นไหมครับรีเทิร์นอย่างนี้เลยลองรันดูได้ค่าเห็นไหมครับถึงแม้รีเทิร์นเราจะไม่ระบุว่ารีเทิร์นx y ก็ตามนะแต่มันก็จะคิดมาให้แล้วก็บอกว่าอ๋อมี x กับ y อยู่ในนี้ไง x กับ y ก็รีเทิร์นไปอย่างนี้สิอันนี้คือความง่ายของมันเนาะก็คือบอกว่าเอาซัมเนี่ยซัมคือ17คูณ4หาร9 17เนี่ยคูณ4ได้68หาร9ได้ 7.5 กว่าแต่พอเป็นอินทิเจอร์มันก็เลยบังคับเป็น7เนาะเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้17ลบ7ก็เหลือ10เพราะฉะนั้นตอนรีเทิร์นออกมาพิมพ์ออกมาก็ได้เป็น7กับ10แบบนี้ครับถัดไปนะครับตัวแปรเนาะก็คือบอกว่าเป็นการประกาศโดยที่ตัวแปรเนี่ยต้องเริ่มจากการวาแล้วก็ตัวแปรถ้ามากกว่า1เราคอมมาได้เนาะประกาศว่าเป็นตัวแปรไทป์อะไรซึ่ง default มันคือ false อยู่แล้วเนาะของบูลีนตัว integer ก็คือ default เป็น0เนาะอันนี้แค่จะให้ดู default รันดูครับโอเคก็คือเป็น0 false เนาะสมมติว่าเราเท่ากับ true รันเข้าไปก็คือเป็นต้องมี3ค่าครับแบบนี้สมมติแบบนี้โอเคเป็น true false ตามนี้ครับหรือนี้เองเราบอกว่าเอาเท่ากับ20ก็ได้20แบบนี้อันนี้ก็ง่ายๆครับหรือเราจะมาเขียนในบรรทัดอันนี้น่าจะเป็นกันอยู่แล้วเนาะก็ได้20ปกติครับถัดมาครับก็คือบอกว่าอันนี้เป็นการประกาศเลยก็คือเหมือนที่เมื่อกี้บอกว่าเรากำหนดตัวแปรเข้าไปเลยอันนี้ประกาศเสร็จบอกเลยว่าอันนี้คือ1นี่คือ2อันนี้คือ true false เนื่องจากอันนี้ไม่ได้มีการบอกว่าเป็น integer boolean หรืออะไรเพราะฉะนั้นโปรแกรมมันจะคิดได้เองนะครับว่าตัวแรกคือบูลีนตัวที่2คือบูลีนตัวที่3คือสตริงแบบนี้ครับโอเคถัดไปครับอันนี้ก็คือช็อต declaration เนาะที่เราอาจจะเห็นไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือแทนที่เราจะประกาศเต็มๆแบบนี้เราสามารถตัดอินออกก็ได้เนาะเพื่อให้มันคิดให้แต่ว่าถ้าเราไม่เอาเราบอกว่าเราประกาศสั้นกว่านั้นอีกเราบอกแค่ k assign ค่า3เข้าไปอันนี้ก็จะกลายเป็น integer ทันทีครับส่วนอันนี้ก็บูลีนแล้วก็เป็นสตริงเนาะพิมพ์ดูเนาะนะครับก็1 2 k เป็น3 true false แล้วก็เป็น no เป็นสตริงแบบนี้ถัดไป basic type เนาะก็คือจะบอกว่าในตัวแปรของ go เนี่ยมี boolean string มี int เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะความยาวเท่าไหร่โดยที่เป็น int 8 int 16 int 32 int 64หรือ uint ก็คือบอกว่าเป็น unsigned เนาะไม่สนใจเครื่องหมายแต่ก็จะไม่มี long เพื่อให้ง่ายลงเนาะมันก็จะมีแค่ int อยากได้กี่บิตก็บอกไปเลยครับ byte ก็คือ byte เนี่ยจริงๆมีความหมายเทียบเท่ากับ uint 8 loon มีค่าเทียบเท่ากับ int 32ถามว่าตรงนี้ได้ใช้บ่อยไหมก็อาจจะไม่เยอะแต่ก็มีใช้บ้างนะครับถัดมาคือ float เนี่ยก็ไม่มี double เนาะมีแค่ float 32กับ float 64ไปเลย complex ก็เหมือนกันก็จะเป็น64กับ128ครับอันนี้ด้วยการใช้ complex ตัวนี้เราต้อง import math complex เข้ามานะครับไม่งั้นจะใช้ไม่ได้ซึ่งเราก็สามารถพิมพ์มาดูได้โดยที่การพิมพ์ f เนี่ยก็คือเหมือนที่เมื่อกี้บอกพิมพ์ f คือใส่พารามิเตอร์เนาะแล้วก็เอาตัวแปรมาใส่ถ้าพิมพ์ไลน์คือทุกอย่างจะกลายเป็นสตริง
printf คือเราอยากรู้ว่าไอ้ to b เนี่ยที่เป็นบูลีนเป็นไทป์อะไรก็เห็นไหมครับไทป์เป็นบูลีนแล้วก็ v คือ value ของมันเนาะก็คือ to b ออกมาเป็น value ก็คือค่า false แบบนี้ส่วน max int ที่เป็น u int 64เนี่ยพอ print t ออกมาก็คือไทป์เป็น u int 64ตามนี้ส่วน value ของมันก็คือเป็น18446อันนี้ครับก็คือเป็นการทำตรงนี้นะครับเป็นการทำการเลื่อนบิตเนาะไอ้เครื่องหมายนี้คือการเลื่อนบิตไปหนึ่งหลักครับเดี๋ยวเราน่าจะได้รู้กันในเรื่องคณิตศาสตร์ครับ z ก็คือเป็นตัวเลข complex เนาะ complex ก็คือเป็น complex square root -5 บวก 12i แล้วก็ print type ออกมาก็คือ complex value เป็นอะไร value คือ2บวก 3i ซึ่งก็คือเป็นการ square root -5 บวก 12i ตัวนี้ออกมานะครับซึ่งอันนี้ถ้ากลับมานิดนึงตัวเลข complex คืออะไรผมมีทำสไลด์ไว้คร่าวๆอันนี้โอเค complex number ในตัวเลขคณิตศาสตร์นะครับก็คือเป็นจำนวนเชิงซ้อนเนาะที่เกิดจาก a บวก bi ซึ่งจริงๆอันนี้น่าจะเคยเรียนกันมาแล้วสมัยเด็กๆนะครับ a บวก bi ก็คือเป็น bi เนี่ยก็คือเป็นจำนวนเป็นฝั่งจินตภาพนะครับซึ่งถ้า bi ไม่เท่ากับ0ก็จะได้เป็นจำนวนจินตภาพแต่ถ้า bi เป็น0ก็ได้เป็นเลขจำนวนจริงเนาะก็คือมีเลขตัวเดียวๆครับแล้วก็จะแตกมาเป็นตรรกะจำนวนเต็มเศษส่วนหรือเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกอันนี้แล้วแต่จะอธิบายให้ฟังว่า complex number คือ a บวก bi แบบนี้ครับอันนี้คณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับโอเคถัดมาเนี่ยเราไปต่อเลยอันนี้ playground เนาะเราปิดไปก็ได้โอเคบทถัดไปนะครับ zero value ก็คือจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องประกาศตัว initial เนาะอย่างที่เห็น integer float boolean string ค่า default ของมันเราไม่ต้องประกาศเลยเพราะว่าอันนี้เข้าใจว่าภาษาต่างๆก็มักจะเป็นแบบนี้เนาะรันดูได้เลย int ก็คือ0เนาะ float ก็คือ0 boolean เป็น false string ก็คือเป็นค่าว่างแบบนี้ครับอันนี้คือค่า default มันเนาะแล้วก็ print ออกมาดูครับอันนี้คือ print value แล้วก็ตรงนี้เป็น q นะครับเพราะว่าตัว string เนี่ยถ้าเราใช้เป็น v เนี่ยมันจะมองไม่เห็นเนาะแบบนี้นี่เพราะมันคือค่าว่างการเอา print q คือให้เห็นตัว double quote ของ string อย่างนี้นี่ครับจะเห็นเป็น double quote แต่ถ้าเราเป็น print v นะครับจะไม่เห็นจะชื่อเห็นไหมครับไม่มี double quote นะครับถัดมานะครับเราไปที่บทต่อไป type conversion สังเกตดูว่า t แล้ววงเล็บ v เป็นการ convert value จาก v มาเป็น t นะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยการเปลี่ยน integer เป็น float ก็ใส่ float ไว้ข้างหน้าแล้วก็ใส่เลขเข้าไปหรือเปลี่ยนจาก float มาเป็น u int ก็ใส่แบบนี้ครับแบบนี้ง่ายๆอันนี้แค่จะบอกว่ามันไม่เหมือนในภาษา C เพราะว่าGo เนี่ยพยายามที่จะปรับให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทำเป็น explicit conversion เนาะเพราะว่าถ้าเกิดให้มันออโต้เองเดี๋ยวจะยิ่งยากแล้วก็จะอ่านโปรแกรมยากเข้าไปอีกครับง่ายๆก็คือ package main เหมือนเดิม import ฟังก์ชัน standard ที่ print เนาะแล้วก็ match เข้ามาฟังก์ชัน main เนาะประกาศเข้ามาเลยx กับ y เป็นตัวเลขจำนวนเต็ม3 4 float ก็เอา square root ของ float x คูณ x กับบวกด้วย y คูณ y 339บวกด้วย4คูณ4คือ16เนาะบวกกันได้25 square root มาก็คือเป็น5นะครับเนาะซึ่งเราต้องมาใส่ float ตรงนี้ก่อนเพื่อมาใส่ square root เพราะว่า square root เนี่ยrequire ตัวเลขที่เป็น float นะครับเราไม่สามารถเอา integer มา
ใส่สแควร์รูทได้นี่ลองรันดูนะครับโอเคก็คือได้3 4แล้วก็ได้ z เป็น5ก็คือเอา5เนี่ยมายูอินอีกทีหนึ่งได้5ตรงนี้นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันสมมุติว่าลบโฟลตออกไปรันดูมันจะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ float 64เนาะมาเข้าฟังก์ชัน square root ไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็ตามนี้นะครับใส่ float เข้าไปครับก็จะได้เป็น square root ได้มาเป็น5ถามว่าเราจะต้องมา u จะต้องมา u in ไหมไม่จำเป็นนะครับสมมุติเราพิมพ์ f เลยพิมพ์ลาย f ตัวนี้ออกมาโอเคอันนี้คือจะบอกว่าประกาศตัวแปร z ทำไมนะในเมื่อไม่ใช้เราคอมเมนต์ออกไปครับคอมเมนต์จะเหมือน Java นะครับก็คือslash 2 ทีแบบนี้หรือถ้าหลายบรรทัดก็เป็น slash ดอกจันจบด้วยดอกจัน slash ครับโอเค3 4 5เรียบร้อยครับง่ายๆถัดไปนะครับโอเคอันนี้คือ type reference นะครับอันนี้คือจะบอกว่าเป็นการประกาศเนาะโดยที่ไม่ว่าจะใช้ทั้งเป็นการ assign ค่าหรือเป็นการ var แล้วเท่ากับเนี่ยตัวแปรก็จะอ้างอิงถึงค่าในทางด้านขวาอย่างนี้อันนี้ปุ๊บ y i เป็น int เนาะแล้วก็ j มาใส่เข้าไปเนี่ย j ก็จะเป็น int เหมือนกันเพราะว่าเรา int มาประกาศตรงนี้เนาะครับหรือถ้าเราบอกว่าประกาศโดยตรงเข้าไปอันนี้คือ int อยู่แล้วชัดๆอันนี้มีจุดก็คือเป็น float อันนี้มีการใส่บวก bi เข้าไปเนาะก็คือเป็น complex ตามที่สอนไปแล้วก่อนหน้านี้ครับโอเคคราวนี้มาดูในตัวอย่างบ้างตัวอย่างบอกว่าพิมพ์ออกมาอย่างเดียวบอกว่าเป็นตัวเลขเนาะแล้วก็พิมพ์ไทป์ของตัว v ออกมาอันนี้ได้เป็น integer อยู่แล้วเนาะคือ int เนาะถัดมาเราบอกว่าเอา v เป็นอย่างอื่นเช่นเราบอกตรงนี้เป็น 3.142 ก็จะเป็น float 64แบบนี้อันนี้ก็ง่ายๆนะครับแบบนี้โอเคก็จะได้เป็น complex หรือเราบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เราประกาศเป็นสตริงไปเลย t ก็จะได้เป็นสตริงแบบนี้นะครับจริงๆถ้าใช้แบบง่ายสุดก็คือแบบนี้นะครับไม่ต้องประกาศอะไรทั้งนั้นแค่โคลอนเท่ากับได้เลยครับโอเคถัดไปตัวแปรคงที่นะครับตัวแปรคงที่เนี่ยก็เหมือนกับตัว var ที่ใช้ประกาศเนาะแต่แค่เปลี่ยนตัว var เป็น constant ก็คือลดความซับซ้อนของ Java ลงมา Java จะต้อง constant แล้วบอก type อีกทีหนึ่งว่า string หรืออันนี้ไม่ต้องอันนี้ con แล้วก็กำหนดนี้เลยจบครับก็อันนี้ import เข้ามานะครับพายเป็น 3.14 เนาะอันนี้เป็นประกาศตัวแปรคงที่อันนี้ก็ประกาศตัวแปรคงที่ที่เป็นสตริงแล้วก็มาโชว์ตรงนี้นะครับอันนี้คือตัวแปรบูลีนเรารันดูครับนี่คือ hello แล้วก็ชื่อเนาะเราไม่เวอร์เราบอกว่า hello bt พายเป็น 3.141แบบนี้ตรงนี้คือ print go ru tooth เราบอกว่าไม่เอาเราบอกว่าเป็น false แบบนี้ครับแค่นี้ครับต่อไปนะครับ numeric constant ครับ numeric constant ก็คือจะบอกว่ามีความเที่ยงตรงสูงเนาะโดยที่มันไม่สามารถที่จะมาพิมพ์อะไรแปลกๆได้อันนี้คือเขาไม่พิมพ์เนาะแต่เขาให้เราลองเนาะซึ่งง่ายๆคือพิมพ์แล้วบอกว่าเป็น Huge number เนาะโดยที่เราจะชิปเล็บไป100ดิจิตเนาะนี่คือ big เนี่ยก็คือเลข1เนาะชิปเล็บไป100ดิจิต small คือเอา big เนี่ยที่ชิปเล็บไป100ดิจิตมาชิปไลท์99ดิจิตครับหรือก็คืออันเนี้ยชิปเล็บไป100ดิจิตแล้วพอชิปไลท์กลับมา99จาก1ก็จะกลายเป็น2นะครับแค่นั้นเองแต่ประเด็นคือไอ้ตอนที่มันบิ๊กเนี่ยมันจะมาพิมพ์เป็นอินไม่ได้แค่นี้จริงๆที่ต้องการจะโชว์นะครับคราวนี้เราก็เลยบอกว่า
การที่จะปริ้นตัวเลขที่เป็นตัวนี้ที่เราชิปเป็นไบนารีแบบนี้มันไม่สามารถที่จะปริ้นออกมาตรงๆได้เพราะฉะนั้นก็เอาตัวเลขมาคูณกับ10 บวก 1แล้วค่อยรีเทิร์นกลับมาเป็นอินทิเจอร์แล้วปริ้นออกมาแบบนี้เนาะนี้ตัวแปรเป็นอินเข้ามาเนาะแล้วก็รีเทิร์นเป็นอินออกไปในขณะที่ need float ก็คือเอาตัวเลข float เข้ามาแล้วก็เอามาคูณ 0.1 แล้ว return float ออกไปถ้าเรารันแบบนี้มันจะได้ success หมดเนาะนี่ครับก็คือsmall มันคือ2เนาะเมื่อกี้ที่เราบอก2คูณ10ได้20บวก1ได้21เนาะเอามาเป็น need float ก็คือ2แบบนี้เนาะ2คูณ 0.1 ได้ 0.2 แบบนี้ในขณะที่เรา big มา need float เข้ามาตรงนี้มันจะได้เป็นตัวเลขแบบนี้เนาะอาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าเราบอกว่าเอา need in big เข้ามาformat ได้โอเครันเลยนี่นะครับพอรันเสร็จมันจะบอกว่า error เนาะบอกว่าเฮ้ยตัว big เนี่ยที่ใส่เข้ามาใน float 64เนี่ยมันเป็นตัวแปรนี้นะซึ่งใส่ไม่ได้ overflow ครับใส่เข้ามาในนี้ไม่ได้เพราะว่านี้ไม่ใช่ตัวเลข integer แต่ว่า integer เนี่ยสามารถ auto conversion เป็น float ได้แบบนี้ครับแค่นี้เองอันนี้บทนี้แค่บอกอย่างนี้ครับโอเคถัดไปนะครับจบบทนี้แล้วครับถัดมานะครับก็เป็นการ loop เนาะ for loop เริ่มมานะครับก็เรามา for loop เนาะเริ่มต้นก็คือบอกว่า for loop จะแบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็คือบอกว่าเป็น init statement condition แล้วก็ post statement ซึ่งอันนี้ก็ตรงกับหลายๆภาษานะครับซึ่งเราก็สามารถ package main แล้วก็อันนี้ print นะครับฟังก์ชัน main ปกติ sum เนี่ยใส่ค่า0เข้าไปข้างนอกเนาะแล้วก็ for ตรงนี้คือ init statement เราจะใส่เป็น i ใส่ค่า0เข้าไปเนาะอันนี้เป็นวิธีประกาศแบบสั้นเราอยู่แล้วแล้วก็ i น้อยกว่า10ก็คือถ้า i ยังน้อยกว่า10ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าแล้วก็หลังจากนั้นก็เอา i บวกมันก็จะมาเข้า condition check พอมันเท่ากับ10ปุ๊บก็จะหยุดทำฉะนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับการบวกเลข1ถึง9เนาะครับลองรันดู1ถึง9ก็ได้45แบบนี้โอเคอันนี้ง่ายๆนะครับฟังก์ชัน for continue นะครับอันนี้จะเป็นการลดรูปเข้ามาเนาะเพื่อให้มันง่ายขึ้นแต่ถามว่าดีไหมก็แล้วแต่การใช้เลยครับถ้าเราใช้แล้วเราเข้าใจก็ง่ายขึ้นนะครับ package main เนาะ import fmd ฟังก์ชัน main เริ่มมาประกาศ sum เท่ากับ1นะครับแล้วก็ for ไม่มีตัวแปร init มีแค่ตัวแปร condition ว่า sum เนี่ยยังน้อยกว่า 1,000 เนี่ยก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีด้วยว่าหลังจากจบรอบ1รอบจะทำอะไรเพิ่มโดยในแต่ละรอบเอาซ้ำนี่แหละมาบวกเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็ปริ้นออกมาสุดท้ายครับก็ดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับแบบนี้1024ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 1,000 ถ้าเราอยากเห็นว่าในแต่ละรอบเนี่ยซ้ำเท่าไหร่เนาะก็ปริ้นข้างในด้วยแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นเอา2เนาะเสร็จแล้วก็เอา2บวกเข้าไปบวกกับ2ได้4บวก4ได้8บวก8ได้16แบบนี้ไปเรื่อยๆจนมากกว่า 1,000 ครับแล้วก็ถ้าเรากด format เห็นไหมครับจากเซมิโคลอนทั้งหลายหายไปแล้วจริงๆมัน for condition อย่างเดียวแค่นี้ก็รันได้เลยครับแบบนี้เนาะโอเคถัดมา for ใน Go สำหรับ y ใน Go ไม่มีฟังก์ชัน y นะครับเพื่อความง่ายเนาะมันก็คือฟังก์ชัน for อย่างเดียวนี่แหละซึ่งก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ผมกด format ให้ดูเนาะก็คือแทนที่จะ for แล้วมีเซมิโคลอนไม่ต้องมีก็อันนี้เสมือนว่า y นั่นแหละทำไว้จนกว่า sum จะมากกว่า 1,000 เนาะต้องบอกว่าไงดี
ซัมน้อยกว่า 1,000 ยังทำงานไปเรื่อยๆพอมันหลุดคอนดิชันคือมากกว่า 1,000 ก็หยุดโอเครันดูนะครับก็คือเท่าเดิมเนาะโอเคถัดมา forever เนาะ forever นะครับก็คือทำไปเรื่อยๆเนาะไม่มีการสิ้นสุดเนาะแล้วก็ต้องเป็น import fmt แล้วก็นี่ก็เป็น fmt print line นะครับเราฟอร์แมตดูนะครับโอเครันดูนะครับสังเกตดูว่าทำเอาจริงๆมันก็คือรันปริ้นเทสไปเรื่อยๆนั่นแหละครับจนทำเอาเนาะครับแค่นั้นเองถัดมาif statement เนาะโดยที่การ if เนี่ยเขาก็บอกว่า if เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ loop for นั่นแหละแต่ว่า if มันเป็นทีเดียวแค่นั้นเองโดยที่เขายกตัวอย่างว่า import fmt กับ match เข้ามาเนาะแล้วก็จะทำ square root เนาะฟังก์ชัน main ก็เป็นการปริ้นไลน์เอา square root ใส่2กับ-4เข้าไป2รอบโดยที่อันนี้ก็คือ input เป็นตัวเลข float return ออกมาเป็น string ครับก็ในเราก็ if ไปนะครับ if คือถ้า x น้อยกว่า0เนาะก็คือทำการ return ซึ่งอันนี้สังเกตดูเราไม่ต้องวงเล็บนะครับ statement ตรงนี้no need to surround it with วงเล็บเนาะแต่ว่าอันนี้ require ต้องมีปิกาครับโดยที่การ return นี้ก็คือ return ตัว square root ของลบ x เข้าไปแบบนี้เอา x เนี่ยมันลบแล้วก็ใส่ square root แล้วเติม i เข้าไปตรงท้ายเนาะแบบนี้ครับแต่ถ้า x มากกว่า0จะใช้วิธีการเอา match ฟังก์ชันของ match เนาะ match square root return ออกไปให้ครับ sprint คือการปริ้นออกมาเป็นค่าเนาะโดยที่ไม่ได้ปริ้นออกหน้าจอเพราะนั้นก็จะปริ้นออกมาเป็นค่าเป็นสตริงแล้วก็จะ return กลับมาที่นี่แล้วค่อยปริ้นออกตัวหน้าจอแบบนี้ครับแต่ถ้าน้อยกว่า0ก็คือเข้าฟังก์ชันนี้เนาะทำลบก่อนกลายเป็นบวกแล้วเติม i เข้าไปแบบนี้เพราะฉะนั้น-4จะได้เป็น2i เนาะส่วน2เนี่ยก็จะได้เป็น 1.414 อันนี้สแควร์รูทปกติครับโอเคถัดมานะครับถ้าช็อตสเตทเมนต์ของ if แบบนี้เราสามารถ decay ค่าเข้าไปได้ อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างก็คือเป็น match กับ fmt เหมือนเดิมเนาะฟังก์ชัน main ทำการปริ้นตัว power ใส่ตัวแปร3ตัวเข้าไปเป็น float หมดเลยก็คือเป็น x เป็น n แล้วก็เป็น lim น่าจะเป็น limit นะครับแล้วก็ return เป็น float ออกมาเนาะเพื่อปริ้นก็มา if ก่อนเลย v เนี่ยคือค่าที่เราจะ return เนาะแล้วก็บอกว่าmatch.pow ก็คือใช้ฟังก์ชัน power เนาะของ x กับ n ก็คือ3 ยกกำลัง 2ก็คือ9เนาะแล้วก็บอกว่าตัวนี้ถ้าอันนี้ออกมาแล้วได้เป็นค่า v เห็นไหมครับแล้วเช็คต่อว่าถ้า v เนี่ยน้อยกว่าลิมิตก็คือ v น้อยกว่าลิมิตก็คือน้อยกว่าค่านี้ก็คือน้อยกว่า10ซึ่ง9น้อยกว่า10มาให้น้อยกว่าก็จะ return 9ออกไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้า condition ก็คือมากกว่าลิมิตก็ return ลิมิตออกไปซึ่ง3 ยกกำลัง3เนี่ยได้27มากกว่า20เพราะฉะนั้นจะได้20เนาะเพราะฉะนั้นเราจะได้9กับ20แบบนี้ครับฟังก์ชันต่อมาคือ if else นะครับ if else ก็ง่ายๆเนาะเหมือนภาษาอื่นๆก็คือจบปุ๊บก็ else แล้วก็ปิกาแค่นั้นเองอันนี้ง่ายๆไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับถัดมาก็คือ loop นะครับ loop กับฟังก์ชันเนาะก็คือเนี้ยเราบอกว่าจะให้เล่นเรื่องการ loop กับฟังก์ชันโดยที่ให้หาตัวเลขที่2ตัวที่มายกกำลัง2แล้วใกล้กับ x มากที่สุดสังเกตดูคือส่งเข้ามาว่า square root ของ2โดยไม่ใช้ฟังก์ชัน match เนี่ยจะได้ตัวเลขอะไรออกไปก็เป็นการทำโดยการทายค่าเข้าไปว่าตัวเลขไหน
ซึ่งฟังก์ชันในการหา square root จะเริ่มจากการเดาแล้วก็จะเป็นค่าแบบนี้เนาะแล้วก็วนซ้ำเรื่อยๆจนกว่าจะได้ค่าออกไปซึ่งอันนี้สังเกตดูว่าเป็นว่างๆเนาะไม่เติมให้เราเนาะว่าลูปกลเป็นอะไรแต่จริงๆอันนี้เขาก็บอกอยู่ว่าจริงๆถ้าง่ายๆคุณก็ใช้ math.square root ใน standard library ก็ได้นะแต่อันนี้มันเป็นการเรียนรู้เนาะเราก็ต้องคิดว่าเราจะทำยังไงดีครับโอเคครับให้เวลาประมาณ10 วิในการคิดนะครับว่าจะทำยังไงเริ่มกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับเราประกาศz เนาะเป็น float 64แล้วก็เราก็ for เข้าไป z เนี่ยเป็น 0 z คูณ z ยังน้อยกว่า x ก็ทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็เอา z เนี่ยมาบวก 0.1 ฉะนั้นมันก็จะทำงานจนได้เลขเนาะคราวนี้เราก็ต้องเอา z เนี่ยมาลบ 0.1 ก่อนแล้วก็รีเทิร์น z ออกไปโอเคนี้จริงๆน่าจะมีวิธีอื่นนะครับแต่นี้เขียนแบบง่ายๆเร็วๆเนาะอันนี้คือเรา 0.1 มันก็เลยได้เป็น 1.4 นะคราวนี้เราบอกว่าถ้าให้ใกล้กว่านี้ก็แค่บวกหลักเข้าไปครับสมมุติเป็น 01 แบบนี้เนาะรันมาก็ 1.41 เนาะอันนี้น่าจะพอเดาได้แล้วใส่เข้าไปเป็นอะไรครับ 0.414 เนาะโอเค 39เราใส่ไปอีกหลักหนึ่งโอเค 1.414 นี่ครับก็คือ square root ยิ่งเราใส่การบวกนี้ไปละเอียดเท่าไหร่ก็จะยิ่งความละเอียดก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นเนาะโปรแกรมก็จะคำนวณออกมาครับโอเคอันนี้เราผ่านบทลูปแล้วนะครับถัดมาเป็นการใช้สวิตช์นะครับสวิตช์เนี่ยก็คือสวิตช์เคสเนาะซึ่งในภาษาต่างๆ Java อะไรๆก็มีอยู่แล้วแต่ว่าจะมีความต่างอยู่นิดนึงอันนี้มี FMT มีการ import FMT กับ runtime นะครับโอเคซึ่ง runtime เนี่ยก็คือมาเช็ค OS นะว่าเป็นoperating system อะไรเป็น Darwin เป็น Linux เป็นอะไรก็แล้วแต่เขาจะปริ้นออกมาคราวนี้ในภาษาของ Golang เรารันดูก่อนนะครับโอเคนี้ก็บอกว่าเราปริ้น Golang on แล้วก็สวิตช์ด้วย OS เนาะเอา OS ออกมารันไทม์ Go OS แบบนี้นะครับ OS เป็นเคส Darwin หรือเป็นอะไรก็คือสวิตช์แล้วก็เป็นการเปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นเคสนะครับก็ได้เป็นปริ้นออกมาครับซึ่งสังเกตดูไม่มีเบรกนะครับแต่ละอันก็จะทำแค่ในเคสของตัวเองโดยไม่ต้องเข้าเบรกครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมมี default มีเคสแค่นั้นเองครับถัดมาก็คือ switch invariant order ก็คือเราสามารถอย่างนี้มันจะสามารถทำจากข้างบนลงไปข้างล่างเนาะโดยแล้วก็หยุดที่เคสที่ success เลยสังเกตดูเพราะฉะนั้นเนี่ยสวิตช์ I เป็นเคส0แล้วก็เคส F เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจอเคส0ปุ๊บเคส F นี้ก็จะไม่ทำงานทันทีเลยครับจะทำแค่เคส0เลยครับซึ่งอันนี้เขาใช้ฟังก์ชัน time เนาะซึ่งอันนี้ก็บอกแล้วว่า go playground เนี่ยจะเป็นวันเวลานี้เนาะ10 เดือน 11 2009 เวลานี้เพราะฉะนั้นถ้าเรากดรันปุ๊บจะเห็นว่าเมื่อไหร่จะวันเสาร์มันก็จะคำนวณมาว่าปัจจุบันเอา weekday ออกมาเป็นวันปัจจุบันเนาะก็จะได้เป็น today ออกมาครับเสร็จแล้วก็มาเช็คเทียบกับวันเสาร์ switch time Saturday ก็บอกว่า today บวก0เป็น Saturday ไหมไม่ใช่ today บวก1เป็น Saturday ไหมไม่ใช่ใน2 วันไหมไม่ใช่มันจะมาถึงอันนี้เลย
คือ too far away เพราะว่ามันไกลมาก ถ้าเราลดลงมาล่ะเราบอกว่าเป็นวันอะไรดี วันอังคารtoday คือวันอังคารก็คือวันที่10 เดือน 11นี่นะคือวันอังคารโอเคครับเราไปบทต่อไปกันดีกว่าครับโอเคสวิตช์โดยไม่มีคอนดิชันทำยังไงความหมายคือเราสวิตช์โดยไม่ใส่นะว่าคอนดิชันคืออะไรข้างบนนี้แต่เรามาเทียบในเคสเลยสังเกตไหมอันนี้สวิตช์โดยที่บอกว่ามาเทียบกับค่านี้เอาอันนี้มาเทียบกับข้างบนนี้นะเทียบกับค่าเดียวกันแต่เราสามารถสวิตช์แล้วเทียบกับค่าในของตัวเองได้ซึ่งจริงๆก็คล้ายๆกับ if else นั่นแหละครับแต่ว่าเขียนเป็นสวิตช์เคสออกมาก็คือถ้า tr น้อยกว่า12 tr น้อยกว่า17แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับแบบนี้จริงๆก็คล้ายๆกับการใช้ if else นั่นแหละครับแต่ว่าไม่ต้องเขียนเนาะไม่ต้องเขียน if else เขียนสวิตช์เคสจะสั้นกว่าโอเค defer คืออะไร defer ก็คือจะยังไม่ทำงานจนกว่าฟังก์ชันอื่นๆจะ return ค่าเรียบร้อยหรือ run เรียบร้อยแล้วฟังก์ชันนี้ถึงจะทำงานเนาะเช่นอันนี้ฟังก์ชัน print world กับ print hello อยู่ใน main เหมือนกันแต่ว่าฟังก์ชัน world จะ defer ไว้ถึงแม้จะเขียนก่อนก็ตามมันก็จะ defer รออันล่างได้ทำงานเสร็จมันถึงจะ print ออกมาเพราะฉะนั้นการทำแบบนี้จะได้คำว่า hello world เนาะโอเครันดูครับ hello world เห็นไหมครับ defer ไปข้างหลังได้ถัดไปนะครับโอเคถัดมา stack defer การ stack เป็นยังไงเรามาดูกันนะครับอันนี้ก็คือบอกว่าฟังก์ชันเนี่ยเริ่มมาเนาะแล้วก็เรา print counting อันนี้ print ก่อนอยู่แล้วคราวนี้ counting มันก็จะมีตั้งแต่เลข0ถึงเลข9เนาะแล้วก็ค่อยดันคราวนี้อันนี้มัน defer ไว้รันดูเลยครับทึบ counting เห็นไหมครับ counting print ก่อนดัน print ต่อมาแต่ defer มันถูกdefer ไว้มันก็เลยมาทำสุดท้ายแถมการ defer มีหลายค่ามัน defer เป็น stack แสดงว่า defer อันแรกคือ0เนาะถัดมาคือ1 2 3 4 5 6 7 8 9การพิมพ์การทำงานตัวนี้ก็จะทำงานจากตัวสุดท้ายก่อนก็คือ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แบบนี้นี่คือการเรียกว่า defer จะ stack เนาะอะไรก็ตามที่อยู่ข้างหน้าก็จะไปอยู่ข้างหลังเช่นเราบอกว่าอันนี้ defer แสดงว่า counting จะไปอยู่ท้ายสุดนะครับรันดูดัน9 8 7 6 5 4 3 2 0 1 0แล้วก็ counting ของล่างสุดแบบนี้ครับโอเคต่อไปนะครับจบแล้วครับโมดูลนี้ครับไปบทเรียนต่อไปบทเรียนนี้คือ pointer นะครับ pointer ก็คือจะเก็บ memory ของค่านั้นๆหมายความว่า value เนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวแปรนี้นะครับตัวแปรนี้จะเก็บเป็น pointer address ใน memory ของเราเท่านั้นเข้าใจว่านี้จะมีอยู่แล้วทุกคนอาจจะพอเข้าใจโอเคผมอธิบายต่อนะ t ดอกจันหมายถึง pointer ของ t value เนาะคืออันนี้คือ pointer เนาะแล้วถ้าค่า zero value pointer จะเป็น null นะครับ null ก็คือถ้าเทียบในภาษาอื่นอาจจะบอกว่า null ก็คือค่าว่างอย่างนี้ p เป็น int แล้วก็บอกว่า and เนี่ย ampersand เนี่ยเป็น operator ที่ generate pointer ออกมาคราวนี้เรามาดูในตัวอย่างเลยก็ได้ครับอันนี้เราบอกว่าประกาศ fmt เพื่อ print ออกมาเนาะแล้วเราบอกว่า i กับ j เป็นเลข42กับ2701เอา i เนี่ยนี่ครับเอา pointer generate ออกมาเนาะให้ p เสร็จแล้วก็ print i เนี่ยอ่านค่าก็คือ print ค่า i ผ่าน pointer ตัว p ออกมาครับ
เสร็จแล้วก็เอา21เนี่ยไปเซตลงที่ pointer แล้วปริ้น i ออกมาอีกทีหนึ่งจริงๆมันเทียบเท่ากันเนาะหรืออันนี้เราเอา pointer j ออกมาแล้วก็เอาค่าใน pointer ที่เราชี้เนี่ยอันนี้ไปหาร37เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในนี้แล้วก็ปริ้น j รันดูเลยครับเห็นไหมครับจริงๆค่ามันเหมือนกันปริ้นแรกคือ p เนาะคือค่าใน pointer ตัว p ก็คือค่า42เนาะเหมือนกับตัว i เลยแต่อันนี้มันจะไม่ได้มีการจองเมมโมรี2ตัวนะก็คือ42เนี่ยอยู่ที่ตัว i เท่านั้นอยู่ที่เมมโมรี1แล้ว i เนี่ย pointer ไป p ก็ pointer ไปที่ค่าเดียวกันนี้เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ pointer นี้เอา21มาแทนเนี่ยแล้วปริ้น i ออกมา i ก็ได้21นะมันไม่ได้เป็นการประกาศตัวแปรใหม่นะครับถัดมา p เนี่ยเอามาเก็บ pointer ของ j แทนคือ2701เอามาหาร37แล้วเก็บเข้าไปที่ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้73พอปริ้น j ออกมาก็จะได้ตัวนี้สังเกตดูว่า pointer มันถูกเปลี่ยนที่มาชี้ตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราปริ้น p อีกรอบหนึ่งปริ้น p ตัวนี้เนาะมันจะเป็นค่าเท่ากับ j จะไม่ใช่ i แล้วนี่เป็น73ครับเพราะ pointer มันเปลี่ยนค่าไปแล้วครับนี้แค่บอกว่าเป็นเอา pointer ของ i มาใส่ p เนาะแล้วก็การใส่ดอกจันคือเอา value ของ p ออกมาปริ้นอย่างนี้แค่นั้นเองครับต่อมา struct คือการประกาศตัวแปรใหม่ใน Go ซึ่งจริงๆใน VB ตัว Excel ที่เป็น VB Script มาโครอะไรเงี้ยก็มีการใช้แบบนี้เนาะเราก็อาจจะเคยรู้จักกันโดยที่การประกาศก็คือเริ่มด้วย type แล้วก็ลงด้วย struct อันนี้คือชื่อที่เราประกาศขึ้นมาเนาะโดยที่อันนี้ก็คือบอกว่าเป็น struct เนี่ยเป็น x แล้ว y โดยที่ x แล้ว y เนี่ยเป็น integer ทั้งคู่เพราะฉะนั้นเราสามารถปริ้นเอา vertex มาปริ้นออกมาเป็น1 2นี้ปริ้นออกมาก็จะเป็นตัว struct ออกมาเป็นตัวปีกาคุมแล้วก็1 2แบบนี้ครับโอเคอันนี้เอาง่ายๆก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะมีซับซ้อนกว่านี้นิดนึงโอเคถัดมา struct field เราบอกว่าประกาศแบบเดิมเลยแล้วก็เอา vertex 1 2มาเก็บที่ตัวแปร v เพราะฉะนั้น v เนี่ยมีค่าเท่ากับปีกา1,2ปีกาปิดเนาะแล้วก็เราบอกว่าเอา v.x ก็คือ v.x ก็คือ vertex.x ตัวนี้ใส่ค่า4เข้าไปเพราะฉะนั้นปริ้น v.x ต้องได้4เนาะปริ้นออกมาครับคราวนี้เราบอกว่าเราปริ้นอีกทีหนึ่งปริ้น v เลยปริ้น v ก็จะได้ปีกาเปิด4,2แล้วก็ปีกาปิดเนาะอย่างนี้ครับแค่นี้เองง่ายๆครับถัดไป pointer to struct ก็หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้ที่มี pointer เนาะแต่ว่า pointer สามารถชี้ไปได้การเอาค่า value ก็เป็นโดยปกติก็คือเราควรจะเขียนอย่างนี้ดอกจัน pointer แล้วดอทด้วยอย่างนี้แต่ว่าการทำอย่างเงี้ยมันซับซ้อนเกินไปเพราะฉะนั้นภาษา Go ก็เลยบอกว่าลดรูปสิเป็น p.x ไปเลยง่ายกว่าครับซึ่งอันนี้ก็เริ่มต้นเหมือนเดิมประกาศ struct v เป็น vertex 1 2 p เนี่ยเป็นการเอา pointer ของ v มาเก็บไว้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ pointer แล้วเนาะ pointer ของ x เอาใส่1 e 9เข้าไปเนาะแล้วก็ปริ้น v ของ v คือ vertex ตรงนี้นะซึ่งก็คือตัวนี้คือ10 ยกกำลัง 9นะครับก็คือเป็นเลขนี้กับปริ้น v ออกมาก็เลยได้ค่านี้เพราะว่าจริงๆเราเอา pointer มาเก็บแล้วเราก็เก็บค่าเข้าไปโดยตรงที่นี่ฉะนั้นก็ได้เลขนี้ออกมาครับถัดไปนะครับ
struct literal เราบอกว่าประกาศเหมือนเดิมเลยว่า1 v1 เป็น vertex 1 2 v2 เนี่ยเป็น vertex นะแต่บอกว่าประกาศแค่ตัวแปร x เป็น1แบบนี้เพราะฉะนั้น y default integer คือ0อยู่แล้วก็จะเป็นประกาศโดย implicit หรือเราบอกว่า v3 เป็น vertex โดยไม่ประกาศตัวเลขเข้าไปเพราะฉะนั้นมันจะเป็น0กับ0เนาะคราวนี้เราเอา pointer มาเก็บของ vertex ตัว1 2เข้าไปพิมพ์ออกมา v1 ได้1 2เนาะp ก็คือเป็น pointer ตัวนี้เห็นไหมครับจะเป็น and ก็คือเป็น assign คือเป็น pointer ของ1 2เนาะ v2 ก็คือค่า vertex นี้เลยก็ได้เป็น1 0แล้วก็ v3 ก็คือ0 0แค่นี้ตรงไปตรงมาครับถัดมา array ก็เป็นการบอกว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ของไทป์อะไรแบบนี้เป็นการประกาศตัวแปรยกตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นinteger 10 ตัวเป็น array 10 ตัวเนาะที่เป็น integer เนาะก็เป็นแบบนี้คราวนี้เราก็มาดูกันประกาศ fmt แล้วก็บอกว่า var a เป็น string 2 ตัวเนาะ a0 เนี่ยก็คือเป็น hello a1 เป็น world ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันรีไซส์ไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นสตริงที่เรากำหนดขนาดไว้เรียบร้อยมันจะฟิกค่าเลยว่า2หลักอันนี้เรียก array เนาะเราก็พิมพ์ออกมาว่าเป็น a0 กับ a1 ก็คือ hello world หรือพิมพ์ a ออกมาได้เลยแบบนี้ส่วนอันนี้คือจำนวนเฉพาะเป็น6หลักก็พิมพ์ออกมาลองดูกันครับเห็นไหมครับ hello world อันนี้คือพิมพ์ a กับ a0 กับ a1 แต่ถ้าเราพิมพ์ a ออกมาเลยเนี่ยมันจะบอกว่ามันคือนี่นะเป็นตัวแปร array คุมด้วยตัวแบงเก็ตตัวนี้เราก็เก็บ hello กับ world ไว้ในขณะที่เป็นพรามเป็นเลขจำนวนเฉพาะเนี่ยก็เป็น array เหมือนกันเก็บตัวเลขเหล่านี้ไว้แบบนี้ครับซึ่งสมมติว่าถ้าเราต้องการเลข5มาแสดงนะครับก็คือเป็น2เนาะ0 1 2โอเครันดูครับโอเคเลข5มาแสดงแล้วแค่นี้เองครับอะไรถัดมาเราเรียกว่าสไลด์เนาะสไลด์เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่มขึ้นมาจาก array ก็คือเพิ่มความ flexible ขึ้นมาจากที่ array มันฟิกค่าเนาะเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากได้ข้อมูลที่มันflexible ก็คือไม่รู้แหละเท่าไหร่แต่ว่าเป็นไทป์นี้เราเลยเกิดสไลด์ขึ้นมาซึ่งสไลด์เนี่ยก็จะมีบาวเป็นตัวโลกับไงแบบนี้ได้เนาะโดยที่ตอนประกาศก็ไม่จำเป็นต้องประกาศตัวแปรเข้าไปเช่นอย่างนี้แพ็กเกจ main fmt แล้วก็ฟังก์ชัน main ขึ้นมาพรามก็คือเหมือนเมื่อกี้เลยครับเลขจำนวนเฉพาะเนาะ6 จำนวนแล้วเราบอกว่า s มาประกาศเป็น integer ขึ้นมาใหม่โดยที่เป็นสไลด์แล้วก็เอาตัวเลขจากพรามหลักที่1ถึง4เนี่ยมาเก็บเนาะแล้วก็พิมพ์ s ออกมาก็จะได้ว่า357 1 ถึง 4คือหมายถึงว่าเอา1 2 3เท่านั้นนะ4ไม่นับครับโอเคเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น357มาเก็บจริงๆมีการให้ไซน์แบบอื่นอีกนะครับเดี๋ยวเราดูกันอันนี้สไลด์ก็คือเหมือนเป็นการ reference to array เนาะไม่ได้เก็บ data จริงเนี่ยอันนี้คือบอกสไลด์ไม่ได้เก็บ any data เนาะแค่อธิบายส่วนของ array คราวนี้เรามาดูกัน fmt เราบอกว่า name เป็น string จำนวน4ค่าแบบนี้แล้วก็พิมพ์ name ออกมาก็ง่ายๆก็คือพิมพ์4ค่านี้แหละ a เนี่ยเป็นสไลด์a เนี่ย assign เป็นสไลด์อันนี้คือออโต้เนาะเพราะว่าเราการประกาศออกแล้วก็บอกว่า assign เท่ากับ name 0 2ก็คือจอห์นพอลเนาะ0 ถึง 1นั่นแหละว่าง่ายๆ b เก็บค่า1 3พอลจอร์จ
แล้วก็ปริ้น A กับ B B0 เป็น AX แล้วปริ้นอีกทีหนึ่งมาดูกันครับอันนี้จอห์นพอลจอร์จลิงโกเนาะแล้วก็ถัดมาคือปริ้นจอห์นพอลถัดมาคือพอลจอร์จเนาะ1 3ถัดมาคือเอา B เนี่ย B0 เนี่ย B0 ตรงนี้ B0 ก็คือ B ตัวแรกใส่ค่า AX เข้าไปเพราะฉะนั้นด้วยความที่มันไม่ได้เก็บเป็นตัวสไลด์ไม่ได้เก็บ Data จริงการ assign ตรงนี้มันเลย assign กลับมาที่ array ตัวจริงตัวนี้ก็คือ assign มาที่ตัว B0 คือเลข1ก็คือพอจะกลายเป็น xx ทันทีเพราะฉะนั้นพอปริ้นออกมาใหม่ AB ก็จะได้เป็นจอร์จ xx แล้วก็ได้เป็น xx จอร์จแบบนี้นะครับคราวนี้พอปริ้น name เห็นไหมครับตัวพอกลายเป็น xx ไปแล้วแบบนี้ครับโอเคสไลด์ literal เนาะเราบอกว่าสไลด์เนี่ยเป็น array ที่ไม่มี length เนาะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราสามารถสร้าง array โดยเหมือนใช้เป็นสไลด์ reference ได้เลยก็คือไม่ต้องมี array มาประกาศล่วงหน้าแต่เราบอกว่าเราประกาศเหมือนเป็นสไลด์เลยเพื่อชี้ไปที่ตัวเลขเหล่านี้หรือตัวแปรเหล่านี้โดยไม่ต้องมี array จริงๆครับโดยที่ประกาศมาเป็นตัว Q พอปริ้น Q ออกมาจริงๆหลักการก็จะเหมือนกับ array ปกติก็คือปริ้น2 ถึง 13เนาะมีแบงเก็ตกลุ่มอันนี้ก็เหมือนกันเป็นบูลีนอันนี้เป็น struct เนาะโดยที่ struct เนี่ยเราเป็นการเอาสไลด์มาชี้ struct ที่เราประกาศแบบลดรูปว่าเป็น i เป็น integer แล้วก็ b เป็น boolean โดยที่กำหนดค่า default เข้าไปตามนี้แล้วก็ปริ้นออกมาครับโอเค integer นี้ง่ายๆเนาะตรงไปตรงมาboolean ก็ง่ายๆคราวนี้ struct ก็คือเอาบอกว่าเนี่ย struct เก็บเป็นเครื่องหมายปีกาเปิดกับปิดเนาะนี้แต่ละตัวแปรแล้วก็เป็นการทำ struct โดยที่เอาสไลด์มาชี้ struct นี้อีกทีนึงก็เลยได้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราบอก print s 1ก็จะได้3กับ false ออกมานะครับแบบนี้นี่ครับแค่นั้นเองโอเคถัดไปนะครับ slide default array เนี่ยเป็นแบบนี้แต่ slide elevation จะเป็นแบบ0 10 คอมมาอันนี้ก็คือบอกว่าเราไม่ประกาศตั้งต้นแต่มีถึง10ไม่ประกาศข้างหน้าอันนี้คือไม่ประกาศเลยซึ่งจริงๆเราบอกว่าถ้าเราบอกว่ามีแบบนี้ตัวแปร array แบบนี้เราบอกว่าเฮ้ยเอา s เนี่ยมาเก็บ1 ถึง 4นะแล้วปริ้นออกมา s เนี่ยก็จะได้เป็น3 5 7เนาะก็คือได้ค่านี้เราปริ้นดูก่อนก็ได้ครับจะได้ดูง่ายๆ3 5 7พอ3 5 7เสร็จเอาไอ้ตัว3 5 7เนี่ยมาเอาไม่สนข้างหน้าเนาะแต่ว่าจบที่ตัวที่2ก็คือ0 1 2ไม่เอาเนาะเพราะว่าเหมือนที่บอกพอ1 ถึง 4มันคือเอา1 2 3อันนี้ก็เหมือนกันคอมมา2ก็คือเอา0 ถึง 1คือได้3 กับ 5สุดท้ายบอกว่าเริ่มต้นเอา1เลยถ้ามียาวกว่านี้ก็จะเริ่มจาก5แล้วก็ต่อไปข้างหลังเนาะคราวนี้เรามาเปลี่ยนกันสมมุติว่ามี array อยู่ตัวเดียวแล้วเราก็บอกว่าเอา s1 มา assign เข้าไปเนาะก็เป็น s1 s2 assign เข้าไปแล้วเป็น s2 s3 assign เข้าไปแล้วเป็น s3 สังเกตดูว่าอันนี้s1 จะได้เป็น357เหมือนเดิม s2 จะได้เป็น0ก็คือได้2 3นะครับได้เป็น2 3ส่วนตัวนี้ก็ได้ตั้งแต่3จนถึง13ตรงนี้เป็นดูครับรันดู3 ถึง 13นะอันนี้2 3 5 7ตามนี้เลยครับต่อไปนะครับ slide length and capacity สไลด์มีทั้ง length และ capacity เนาะซึ่ง length ของสไลด์เนี่ยก็คือจำนวน element ที่อยู่ข้างใน capacity คือจำนวน element
ของarray รวมถึงelement แรกของสไลด์ด้วยซึ่ง length กับ capacity ก็คือเกียร์นี้ len len กับ crp ลองมาดูกันครับโอเคอันนี้ print สไลด์ก็คือเป็นการเอาสไลด์เนี่ยส่งเป็นตัวแปรเข้ามาเนาะแล้วก็ print ออกไปโดยที่โชว์เป็น length กับ capacity นะครับก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ดีก็คือเป็นตัวเลขจำนวนเต็มเนาะเป็น decimal ว่าง่ายๆแล้วก็จบด้วย s ก็คือเอา value มาพิมพ์ตรงนี้ครับเริ่มต้นมันก็คือบอกว่าเอา s มาเลยเพราะฉะนั้น s เนี่ย length ก็0 capacity ก็คือlength คือ6 capacity ก็คือ6นะครับคือพิมพ์ออกมาแล้วก็ได้ตัวเลขทั้งหมดเนาะถัดมาบอกว่าเอาสไลด์ที่เป็น zero length ก็คือเท่าไหร่ไม่รู้ถึง0เพราะนั้นไม่นับตัวแรกอยู่แล้วก็กลายเป็น null เนาะมันก็จะได้ length เป็น0เนาะส่วน capacity เนี่ยยังเป็น6อยู่เพราะว่ามันจำนวนทั้งหมดก็คือ6ก็เลยได้เป็นตัวนี้กับถัดมาเอา length มาขยายเนาะก็คือเอา s เนี่ยมาขยายเป็น4 0 ถึง 4ก็คือ2 3 5เนาะ2 3 5 7เพราะว่า0 1 2 3 4ไม่นับอันนั้นก็จะได้เป็น0 2 3 5 7ครับ2 3 5 7จะได้เล้งเป็น4เนาะแต่ capacity ก็ยังเป็น6อยู่เหมือนเดิมคราวนี้เรามาดรอป first 2ออกไปพอดรอป first 2ออกไปเนี่ยความหมายคือได้เป็น2 3 5 7ไปเอาตัวที่2เป็นต้นไปเพราะนั้นมันจะเริ่มจาก5กับ7เนาะคราวนี้มันจะเหลือแค่2ตัวแล้วทันทีมันก็จะได้ว่า length เนี่ยเป็น5กับ7แต่ประเด็นคือใน capacity มันยังมี11 13อยู่เพราะนั้น capacity จะยังเป็น4เห็นไหมครับ2กับ3คือตัดทิ้งไปเลยนะเพราะมันออกข้างหน้าแต่ข้างหลังมันยังชี้ยาวต่อไป capacity ก็เลยยังครบอยู่ครับประมาณนี้ถัดมา new slide ก็คือ null นั่นแหละก็คือไม่มีค่าเนาะซึ่งสังเกตดูว่าเป็นค่านี้เลยพอพิมพ์ออกมาก็คือได้0เนาะlength ก็0 capacity ก็0ค่าก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรียกว่า new ครับคราวนี้เรามาเขียนสไลด์ด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า make นะครับ make เนี่ยก็จะทำให้เกิด zero array แล้วก็ return slide refer ถึง array นั้นนะครับตามนี้เลยก็คือถ้าเรา a ได้ assign ด้วย make integer 5 หลักก็จะได้ length ของ a เป็น5เนาะถ้ากำหนด capacity หรือส่งพารามิเตอร์ที่3เข้าไปเนาะก็จะได้เป็นว่าเอา capacity เข้าไปด้วยเพราะฉะนั้น length เนี่ยเป็น0ก็จริงแต่ capacity เป็น5แบบนี้หรือถ้าเราใส่55ก็ได้เป็น55นะครับแบบนี้หรือ default length มันเป็นค่าเดียวกัน capacity อยู่แล้วก็คือเราใส่ว่าb เป็น capacity ของ b เข้ามาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะเอาตัว capacity 5เนี่ยมากำหนดเป็นตัวแปรของอันนี้เข้าไปเพราะฉะนั้น length ของ b ก็จะได้เป็น5 length ก็จะกลายเป็น5ตามส่วนอันนี้ b มันเป็น5ไปแล้วเราบอกว่าเอาตัวแรกออกก็จะเหลือ4อันนี้เหมือนบทที่แล้วนะครับที่เราพูดกันอันนี้ก็เป็นการพิมพ์ธรรมดามาดูกันครับโอเคการพิมพ์นี้ก็ตรงไปตรงมานะครับตามนี้เลย a เป็นอะไรก็คือ make int 5ก็คือ length เป็น5 capacity 5ครับเป็น0ทั้งหมดเนาะเพราะว่าเป็น default ถัดมาคือประกาศ0 5ค่าก็จะไม่มีแต่ว่า cap จะเป็น5ถัดมาเอา c เนี่ยมาเก็บค่า b ออกมาโดยที่เอาแค่2ตัวแรกเพราะฉะนั้น c ก็ได้เป็น0 0 2ตัวแรกเนาะของ b ถัดมาบอกว่าเอาตัวนี้เอาตัวที่2
ถึง5ก็คือได้2 3 4เนาะได้0 0 0นั่นแหละนั่นเป็น3แล้วก็จะเหลือแค่3เพราะว่า2ตัวแรกถูกตัดทิ้งออกไปครับต่อไปนะครับสไลด์ออฟสไลด์หรือก็คือมัลติอาเรย์นั่นแหละง่ายๆก็คือเขายกตัวอย่างว่าอันนี้ import ตัว FMT นะครับแล้วก็ import ตัว string เข้ามาครับก็อันนี้ง่ายๆเป็นการสร้างเกมทิกแท็กโตนะครับก็คือบอกว่าประกาศตัวแปรที่เป็นอาเรย์2ชั้นเนาะโดยที่สตริงเป็นไทป์สตริงแล้วก็ในแต่ละชั้นก็เก็บสตริงที่เป็นสไลด์3ค่าที่เป็นขีดเหมือนกันครับทั้งหมดนี้รวมเป็นบอร์ดของทิกแท็กโตเนาะ3x3แล้วก็เริ่มต้นก็คือเหมือนเพลเยอร์เล่นเนาะก็คือเล่นบอกว่าตำแหน่ง00 x เข้าไปตำแหน่ง22ใส่ o เข้าไปตำแหน่งนี้ใส่ x เข้าไปอันนี้ใส่ o เข้าไปคราวนี้ตอนพิมพ์เราพิมพ์บอร์ดเราก็เลยบอกว่าโอเคเราใช้เมื่อกี้ที่เรา import มาสตริงเนี่ยเราใช้ string.join เข้าไปเพื่อให้มันกระชับขึ้นในการพิมพ์นะครับจริงๆเราสามารถ loop for พิมพ์ก็ได้เนาะ for ของตัวแรกกับตัว2แต่มันจะดูยุ่งยากก็เลยเอาลิงก์เลยลิงก์เนี่ยก็คือเอาทุกหลักเลยแล้วก็มาพิมพ์ได้ .join เอาง่ายกว่าครับก็จะได้เป็นแบบนี้เหมือนเป็นตารางที่โตเห็นไหมครับไปบทตัดไปกันเลยครับ Append to Slide นะครับอันนี้คือเราสามารถใช้ Append เนาะเพื่อเติมเข้าไปตรงท้ายได้สังเกตดูว่าอันนี้ก็เล้ง0แคป0นะครับอันแรกแล้วก็มาบอกว่าเติม0เข้าไปก็ได้เล้ง1แคป1เป็น0นะครับอันนี้เติม1เป็น2เนาะอันนี้เติมอีก3ค่าสังเกตดูว่านี้มันแทนที่จะเป็น5นะครับมันกลายเป็น6แต่ว่าจริงๆมันเป็นที่โปรแกรมมันคำนวณให้เองนะครับสมมุติเราลดเหลือแค่2เนาะมันก็จะเป็น4ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเราเพิ่มเป็นแบบนี้4กับ5สังเกตดูแคปก็ยังเป็น6เหมือนเดิมเห็นไหมครับแต่ถามว่าทำไมมันถึงเป็น6เข้าใจว่ามันเป็นเกี่ยวกับการจอง allocate ที่โกมันคำนวณให้นะครับซึ่งอันนี้เป็น internal เนาะเราอาจจะไม่รู้แต่หลักๆเราไม่ค่อยได้ใช้แคปอยู่แล้วเราใช้ตัวเล้งเป็นหลักนะครับก็ตามนี้ครับโอเคถัดมาเล้งนะครับเล้งเนี่ยก็คือใช้ในการ for loop เนาะในสไลด์โดยที่เราอาจจะไม่รู้ว่าจำนวนจริงๆเท่าไหร่หรือเราไม่อยากระบุเพราะว่าตัวสไลด์มันสามารถเพิ่มลดได้เพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าเริ่มมาเราเป็น for iv เนาะ iv แบบนี้แล้วก็ assign ตัว range เข้าไปจากตัวแปร power ตัวนี้ครับแล้วก็พิมพ์ออกมาพิมพ์ i กับ v มาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น2ยกกำลัง i เท่ากับ v แบบนี้ครับรันดูนะ2ยกกำลัง0คือหลักที่เนาะหลักที่0และนี่คือ value มันถัดมาคือหลักที่1หลักที่2 3 4 5นะครับอันนี้คือ index ที่ชี้ตัวแปรแต่ละตัวแล้วก็อันนี้คือค่าของมันในแต่ละช่องเนาะประมาณนี้ครับอันนี้คือ range จริงๆค่าพวกนี้เราอาจจะไม่ได้ระบุได้เดี๋ยวน่าจะมีตัวอย่างให้ดูครับอันนี้ต่อเนาะสมมุติว่าเราเอา range ของค่า power ออกมาแต่เราไม่สนใจ value เราสนใจแค่ index มัน0 1 2 3 4 5เนี่ยก็ใส่เป็น underscore ไว้ได้หรือเราบอกว่าเราสนใจแต่ value ไม่สนใจ index ว่า0 1 2 3 4 5ก็ใส่ underscore แทนได้อันนี้หรือถ้าต้องการเฉพาะ index สามารถเอาตัวแปรที่2ออกไปได้เลยก็คือ for i โคลอนเท่ากับ length pow ก็คือเป็น index นะครับแบบนี้เ
เป็นการลดรูปเพื่อให้เขียนง่ายขึ้นครับอย่างอันนี้บอกว่า make integer 10 หลักก็คือ0ทั้งหมดเนาะเสร็จแล้วบอกว่าอันเนี้ยจาก0ถึงสุดท้ายเนี่ยโดยไม่สนใจ value เป็นอะไรนะเอามากำหนดค่าเข้าไปในสไลด์ตัวนี้นะครับมันก็คือเอาค่า1มาเลื่อนบิตซึ่งมันจริงๆมีค่าเท่ากับ2ยกกำลังอะไรสักอย่างเก็บเข้าไปเนาะเสร็จแล้วก็อันนี้ index ไม่สนใจเอา value ออกมาพิมพ์เพราะฉะนั้นก็ได้เป็นว่า1 2 3 4 5 6 7หรือเราจะเอา i ออกมาพิมพ์ด้วยเมื่อกี้นี่นะครับก็คือยกกำลัง0ได้1 2ยกกำลัง1ได้2นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างว่าเราไม่สนใจอินเด็กซ์เนาะก็แทนด้วย underscore พิมพ์ออกมาได้ครับแค่นั้นเองครับโอเคต่อไปนะครับเป็น exercise แล้วอันนี้เราบอกว่าให้ implement ตัว pick เนาะโดยที่ควรจะ return slide length ที่เป็น dy แต่ element เนี่ยของสไลด์เป็น dx 8 bit unsigned integer ตอนรันโปรแกรมจะแสดงรูปของคุณโดยที่เป็นตัวเลขใน grayscale จะเลือกเป็นรูปไหนก็แล้วแต่เลยโดยที่ฟังก์ชันที่น่าสนใจคือ x บวก y หาร 2 x คูณ y แล้วก็ x ยกกำลัง y อันนี้เขาบอกเป็นฮินไว้นะครับว่าคุณต้องใช้ลูปเนาะเพื่อ allocate แต่ละ user in ข้างในตัวนี้แล้วก็บอกว่าจะ user in value to convert ระหว่างไทยเนาะโอเคเดี๋ยวให้เวลาประมาณ10 วินาทีนะครับในการคิดอันนี้นะครับก็แป๊บหนึ่งนะครับโอเคเรามาเริ่มดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับก็จากอันนี้นะครับฟังก์ชันการวาดรูปอันนี้นะครับ uint 8นะครับก็เริ่มมาเลยเราเอา p make เนาะด้วย uint 8 dy ก่อนครับอันนี้อย่างแรกเนาะกำหนด p ไปก่อนเสร็จแล้วก็ for y range p เป็นเนาะในฟังก์ชันตรงนี้ก็คือใน range p นะครับเราก็เริ่มเลยนะเอา py เท่ากับ make uint 8 dx นะครับโอเคนี้ก็กำหนด dy dx เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ for x range py เสร็จแล้วก็อย่างกรณีนี้นะครับเราก็ใช้เป็น py x เท่ากับ uint 8ด้วย x ยกกำลัง y แบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยลองรันดูครับโอเคนี่นะครับก็ได้เป็นรูปแบบนี้เนาะสมมติเราบอกว่าเราไม่เอาฟังก์ชันนี้เราอยากได้เป็น x คูณ y ก็ x คูณ y นะครับได้เป็นรูปแบบนี้ครับหรือเราจะเอา x บวก y หาร 2ก็ต้องมีวงเล็บซ้อนอีกทีคือได้เป็นกรอบธรรมดาแบบนี้ครับ
นี้เรียบร้อยแล้วครับโค้ดของเราโอเคเรามาต่อกันเลยนะครับโอเคต่อไปเป็นแมปนะครับแมปเป็นการแมประหว่าง key กับ value ครับก็ zero value เราจะเรียกว่า new นะครับ new หรือ null ที่เราบอกไปแล้วนะแต่ใช้คำว่า new นะครับใน Go Programming โอเคฟังก์ชัน make ก็คือ return map ประมาณนี้โอเคเราก็เริ่มกันเลยครับในแมปนะครับเรา import fmt มาใช้เนาะ type struct โดยที่ประกาศชื่อ vertex นะครับเป็น lat long นะครับ latitude longitude เนาะเป็น float 64ทั้งคู่ครับแล้วเราก็ประกาศตัวแปร m ขึ้นมาตัวหนึ่งเนาะที่เป็นการใช้แมป string ที่เป็น struct vertex นะครับแบบนี้คราวนี้ก็เริ่ม main มาเนาะเราก็เอา m เนี่ยมาใส่ make เข้าไปนะครับก็คือตั้งเข้าไปเนาะโดยที่ให้เป็นแบบ string vertex ครับเท่ากับตรงนี้ไปหลังจากนั้นเราก็บอกว่า m bell lab ก็คือพารามิเตอร์ที่เป็นแมปเนาะคำว่า bell lab เนี่ยคือ vertex ตัวนี้ที่เป็น lat long นี้แสดงว่าเราจะได้การแมประหว่าง bell lab อยู่ latitude longitude นี้นะครับประมาณนี้พอเราพิมพ์ปุ๊บก็จะบอกว่ามันคือเอา latitude longitude มาพิมพ์เนาะก็คือเอา struct ตัวนี้มาพิมพ์ครับเพราะว่าเราประกาศไปว่าเป็นแมประหว่างค่านี้กับค่านี้แค่นั้นเองครับมันคือแมปก็คือเป็น key value เนาะก็ key นี้ value เป็นlat long แต่ถ้าเราง่ายๆเช่นเราบอกว่าเราไม่เอา vertex เนาะเราบอกว่าเป็นแมปเป็น integer ก็คือ int ตรงนี้เราบอกว่าแบบเป็น int เราบอกว่าตรงนี้คือค่าเช่นบอกว่าเป็นค่า20ตรงนี้ก็น่าจะเดาได้ก็คือค่า20นั่นแหละครับแค่นั้นเองง่ายๆครับแบบ literal เนาะบอกว่าคล้ายๆมันจะเหมือนกับ struct literal แต่ key เนี่ยเป็นค่าที่ require เนาะไม่สามารถที่จะเป็นว่างได้ครับอันนี้ก็ตัวอย่างก็ vertex struct lat long เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ym เท่ากับ map ไปเลยอันนี้คือประกาศให้มันสั้นขึ้นแทนที่จะประกาศตัวแปรแล้วค่อยเอามา make เข้าไปนะครับแล้วก็ map ไปเลยแล้วก็เป็น vertex แล้วก็ใส่ไปเลยตั้งแต่แรกว่า key value bell lab และลองนี้ Google และลองนี้แบบนี้พอพิมพ์ m ออกมาคือจะพิมพ์ออกมาทั้งหมดเลยว่าเป็นตัวแปร map นะโดยที่ประกอบด้วย key นี้ value นี้แล้วก็ key นี้ value นี้2ค่าแบบนี้ครับตัดไปนะครับก็ถ้า top level เป็นแค่ name นะครับเราสามารถละเว้นได้นะครับก็คือเหมือนจริงๆตอนนี้เหมือนเดิมเลยครับแค่เราบอกว่าเอาตรงนี้เอาเป็นแมป vertex แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปแบบนี้เลยพิมพ์ name ออกมาคือได้เหมือนกันนะครับลองเทียบกันดูระหว่าง2อันนะครับเห็นไหมอันนี้คือเป็นแบบนี้เห็นความต่างไหมครับเห็นไหมครับก็คืออันนี้มีคำว่า vertex ก่อนเนาะอันนี้ไม่มีอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นแมป string กับ vertex แล้วก็ใส่ string กับ vertex เข้าไปเลยโดยไม่ใส่คำว่า vertex เข้าไปครับถัดมา mutating map นะครับก็คือบอกว่า insert ระหว่างก็คือ insert update ก็คือ m ด้วย key ใส่ค่า element ก็คือ value เข้าไปเนาะการดึงเข้าออกมาก็คือ m key จะได้ value ออกมาการ delete element ก็คือบอกว่า delete จากตัว map แล้วก็ใส่ key เข้าไปก็จะ delete ออกนะครับหรือการ test เนาะ test ก็คือเราบอกว่าเอา element เนี่ยโอเคเท่ากับ m key
เป็นการเทสว่าโอเคหรือเปล่าซึ่งอันนี้ก็จะบอกว่าถ้าคีย์ใน m เนี่ยโอเคเป็นค่า true ถ้าไม่โอเคเป็นค่า false ถ้าคีย์ไม่อยู่ในแมปเนาะ element ตรงเนี้ยจะได้ค่าเป็น zero value ก็จะมีหลายค่าเนาะถ้าเป็นสตริงก็จะเป็นสตริงว่างถ้าเป็น integer ก็จะได้เลข0อะไรแบบนี้ครับโอเคคราวนี้เรามาลดรูปได้ก็คือการทำเป็น assign แบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่ประกาศตัวแปรการทำแบบเท่ากับเฉยๆจะ error นะครับคราวนี้เราก็มาดูกันในตัวอย่างอันนี้ก็เป็นการ assign เนาะบอกว่า make แบบ string integer ตัวหนึ่งเป็นตัว m แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปว่า answer เนี่ยเท่ากับ42แล้วพิมพ์ออกมาอันนี้คือ42นะครับถัดมาเขาบอกว่า answer เปลี่ยนเป็น48แล้วพิมพ์ออกมาใหม่นี่คือ48คราวนี้เรามา delete ออกแสดงว่าตรงนี้จะไม่ได้ค่า42หรือ48แล้วเสร็จแล้วอันนี้ก็มาเช็คอีกทีหนึ่งว่าตัวแปร m ที่เป็น answer โอเคไหมซึ่งอันนี้ต้องได้ false นะ v ก็จะได้ค่า default ซึ่ง default ของตัวนี้เรามาดูกันเลยครับโอเคนี่ครับ default ก็คือเป็น0แล้วก็โอเคเป็น false นะเพราะมันไม่มีแล้วเราลบkey answer ไปแล้วครับประมาณนี้ครับถัดไปนะ exercise map แล้วครับก็บอกว่า implement word count นะคือ word count ตัวนี้โดยที่จะ return map ของการนับคำใน string s ที่ส่งเข้ามาเนาะแล้วก็ wc.test function เนี่ยรันเทสสูตรเพื่อเทียบกับฟังก์ชันที่ปริ้นออกมาว่า success หรือ fail เนาะแล้วก็อันนี้บอกว่าใช้ string.fill ครับในการทำโอเคครับเราให้เวลา10 วินาทีนะครับในการคิดไม่แน่ใจว่าพอจะคิดกันออกไหมแต่ว่าหลักๆลองดูตรงนี้ครับเขาบอกว่าให้ลองใช้อันนี้เนาะ string.fill นะครับ fill เนี่ยก็คือมันบอกว่าจากสตริงตัวรวมเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสตริงที่เป็นสไลด์นะครับแบบนี้จะแบ่งออกมาให้โอเคครับงั้นเรามาดูกันเลยครับแล้วกันครับก่อนอื่นเนาะเราจะทำงานแสดงว่าเราต้อง import นะครับตัวสตริงเข้ามาแบบนี้เสร็จแล้วพอเรา import เข้ามาก่อนจะ return นะครับก็ต้องเริ่มมาจากเอาstring slide เนาะมา assign เข้าไปด้วย make map string int อย่างนี้เนาะคือ make key เป็น string แล้วก็ value เป็น integer นะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็เอาตัวแปรอีกตัวหนึ่งเช่นบอกว่าเป็นตัวแปรชื่อ word เนาะมาเท่ากับตัว string dot ด้วย fill จาก s ถูกไหมครับโอเคเก็บมาแล้วเนาะคราวนี้เราได้ word แล้วเขาบอกว่าให้เขา each word นะครับแสดงว่าเราต้องมา for เราไม่สนใจ key เนาะเราสนใจแค่ value ของมันเท่ากับ range word แบบนี้นะครับก็เริ่มทำรายการเลยครับโดยที่พอเราได้มาแต่ละอันเนี่ยเราก็เอามาใส่เข้าไปใน string slide เอา word แต่ละคำนะครับมาเก็บไว้โอเคคราวนี้เราเก็บเสร็จปุ๊บในแต่ละรอบแล้วก็บวกเข้าไปเรา return เป็นแบบสตริงอินอยู่แล้วนั้นสตริงอินชัดเจนเนาะ return string slide ไปเลยแบบนี้ลองรันดูนะครับ
ปรับฟอร์แมตสักนิดนึงให้มันสวยงามรันดูเรียบร้อยครับพาสเรียบร้อยก็คือได้am going go เนาะก็จะได้แมปเป็นสตริงที่เป็น go จำนวนตัวเลขเป็น1ก็เสร็จแล้วก็คำที่2คือ I ก็เป็น1 am ก็เป็น1 learning ก็เป็น1เนาะก็ในการเทสมันก็คือจะเอา word แต่ละคำมาเทสให้นะครับคราวนี้เราก็มาดูไม่ว่าจะเป็นคำไหนก็จะได้เหมือนกันว่ามันเป็น1ยกเว้นว่า I อันนี้เนื่องจากมันบอกว่าเป็นคีย์เดียวกันเช่นคำว่า I ate a donut then I ate another donut คำว่า I มี2รอบเป็นครับแสดงว่าเราบวกเข้าไปก็คือมี2รอบก็จะได้2เนาะ ate ก็จะได้2โดนัทได้2เนาะนอกนั้นก็จะได้1ประมาณนี้นี่คือตามที่เราทำนะครับโค้ดเป็นตันประมาณนี้ครับโอเคต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชัน value นะครับก็ฟังก์ชันเป็น value เหมือนกันนะครับโดยที่เรา start ไปที่แต่ละ value ได้ใช้ฟังก์ชันเป็น argument ก็ได้นะครับตัวอย่างก็คือฟังก์ชัน main เนาะเราใช้ fmt กับ math อีกแล้วฟังก์ชันใช้คำนวณโดยที่ฟังก์ชัน compute เนี่ยเราพาสฟังก์ชันที่เป็น float input 2 ตัวนะครับแล้วก็return value เป็น float เหมือนกันแบบนี้แล้วก็ได้เป็นตัวนี้นะครับเป็น fn ฟังก์ชันนะครับเสร็จแล้วในนี้เราก็ return fn อีกทีหนึ่งครับใน main เกิดอะไรขึ้นใน main เราบอกว่าเอา hypod เนาะทำงานฟังก์ชันโดยเอา x y ส่งมาเป็น input แล้วก็ return มาเป็น float เสร็จแล้วก็เอามาเป็น square root ของ x กับ y นะครับ return มา assign ให้ hypod คราวนี้เราก็เริ่มเลยอันนี้คือเป็นการประกาศตัวแปรเนาะซึ่งการประกาศตัวแปรง่ายๆเราก็มองว่าตัวนี้เป็นการทำ square root โดยเอาตัวนี้ pass เข้ามานะครับเราเริ่มจาก print hypod 5 กับ 12นะครับก็จะมาทดแทนด้วย5 กับ 12ในนี้144กับ25 169เนาะ169แล้วก็ทำสแควร์รูทออกมาก็จะได้13เนาะเพราะฉะนั้นจะตอนนี้จะได้13รีเทิร์นกลับมานะครับอันนี้อันแรกเนาะคราวนี้เรามาดูต่อว่าไอตัว hypod เนี่ยคอมพิวออกมาได้อะไรคอมพิวของ hypod เนาะก็คือคอมพิวเกิดจากการรีเทิร์น fn 34เนาะเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น3กับ4ออกมานะครับพอ3กับ4ออกมาเราเอามาเข้า fn ตัวนี้3กับ4ถูกไหมครับก็อันนี้339 446เนาะบวกกันได้25สแควร์รูทได้5ก็จะได้ตัวนี้ออกมาคือการคอมพิวตัวนี้คราวนี้เรามาบอกว่าคอมพิวเหมือนกันแต่คอมพิว math.pow นะครับนี่นะครับ math.pow เนาะ math.pow ก็ require input 2 ตัวเนาะตัวแรกเป็นตัว base ฐานนะครับแล้วก็ตัวยกกำลังเนาะคราวนี้เราบอกว่าคอมพิวได้อะไรคอมพิวจะได้เป็น fn 34นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เป็น34เอามาทดแทนในนี้ก็คือเป็น3ยกกำลัง4เนาะ3ยกกำลัง4 339นะครับ9981ก็ได้เป็น81ออกมาต่อไปนะครับฟังก์ชันkosher นะครับ go ฟังก์ชันเนี่ยอาจจะ kosher หรือ kosher เป็นฟังก์ชัน value reference จากข้างนอก body ของมันนะครับฟังก์ชัน exit แล้วก็ reference
ตัวแปรได้ในที่นี้เราเรียกว่า bound variable จากตัวก็คือตัวอย่างนะครับเป็น addr นะ adder เนาะฟังก์ชัน return closure ออกมาแต่ละ closure bound ฟังก์ชันที่เป็นตัวแปร sum ของมันนะครับก็ยกตัวอย่างแบบนี้ประกาศตัวแปรมาใน adder เนี่ยเป็นฟังก์ชันเนาะแล้วก็ฟังก์ชันนี้รับตัวแปร integer แล้วก็ return เป็น integer ออกมาโดยที่ในฟังก์ชัน adder คือเอา sum เท่ากับ0แล้วก็ return ฟังก์ชันของ x นี่นะครับโดยเอา x บวกเข้าไปใน sum เพื่อให้ return ออกมาครับคราวนี้เรามีตัวแปร2ตัวเนาะ positive กับ negative เป็นฟังก์ชัน adder ทั้งคู่นะครับคราวนี้เรามา for ดูนะครับ i เป็น0เนาะแล้วก็i น้อยกว่า10ก็จะยังทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็การจบฟังก์ชันก็เป็น i บวกเนาะอันนี้ก็พิมพ์ออกมาหมายความว่า i เนี้ยจะเป็นการบวกเข้าไปเนาะใน positive ส่วน negative ก็คือเอาลบ2คูณ i เข้าไปในแต่ละรอบครับซึ่งฟังก์ชันนี้ก็จะบวกเข้าไปใน sum แล้วสุดท้ายก็จะพิมพ์ออกมาสังเกตง่ายๆก็คือเราลองกดดูก็ได้ครับ i เนี่ยก็จะบวกไปก็เหมือนเอา0บวกไปถึง9เนาะเพราะฉะนั้นรอบแรกที่เข้ามา0กับ0ลบ2คูณ0ก็ได้0นะครับถัดมา1บวกเข้าไปในซัมก็จะได้1เนาะลบ2คูณ1ลบ2คูณ1ได้ลบ2ครับก็ได้ลบ2ถัดมารอบที่3เนาะก็คือเลข2บวกเข้าไปอันนี้ง่ายๆก็คือบวกไปเรื่อยๆนั่นแหละบวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7ไปจนจบครับอันนี้ตรงไปตรงมาคราวนี้เรามาดูลบบ้างอันนี้ลบ2แล้วถัดมาเป็นเลข2คูณ2เป็น4นะครับเป็นลบ4แสดงว่าบวกกันลบ2กับลบ4บวกกันก็ได้ลบ6ถัดมา3 2 6ลบ6บวกด้วยลบ6ก็ได้ลบ12นะครับก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆจนจบครับอันนี้คือฟังก์ชันที่ประกาศมาแล้วก็เป็นการแทนค่าเข้าไปด้วยลูปนะครับโอเคถัดมาครับอันนี้เป็นตัวอย่าง Fibonacci นะครับเราก็จะใช้ฟังก์ชัน closure เหมือนกันในการคิด Fibonacci นะครับโอเคครับเราให้เวลาประมาณ10วินาทีนะครับลองคิดดูครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฟังก์ชัน main นะครับ fmt อันนี้ปกติเนาะคราวนี้ Fibonacci เขาบอกว่าให้ return ฟังก์ชันที่ return เป็น integer เนาะแบบนี้ครับแล้วก็เริ่มเลยประกาศเลยนะครับ n เท่ากับ0ไว้ก่อนนะครับโอเคจริงเราประกาศหลายตัวแปรพร้อมกันเลยดีกว่าa b n a เป็น0 b เป็น1 n เป็น0เนาะเสร็จแล้วเราก็ประกาศเป็น c เท่ากับ a บวก b แบบนี้นะครับคราวนี้การรีเทิร์นของเรารีเทิร์นฟังก์ชันนะครับโดยที่รีเทิร์นเป็น int เนาะแล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดเข้าไปเสร็จแล้วตรงนี้เราก็วางตัวแปรตัวหนึ่งเนาะเป็น result ดีกว่าเป็น int เนาะแล้วก็เริ่มด้วยสวิตช์อันนี้ก็ง่ายๆจริงๆมันคือ hebel นะครับเราที่เขียน hebel เนาะเราก็ใช้สวิตช์เอาก็เป็น case n เท่ากับ0อันนี้ตาม Fibonacci นะครับถ้าเป็น n เท่ากับ0นะครับเราก็เป็นresult เท่ากับ0เลยครับแล้วก็เราก็ทำเป็น n บวกไว้ครับเคสต่อมาเคสที่เป็น n เท่ากับ1อันนี้ result จะเท่ากับ1เลยนะครับแล้วก็
n บวกต่อมาเคสอื่นนะครับก็result จะเท่ากับ c นะครับก็คือค่าบวกนั่นแหละครับโอเคค่าที่ LA บวก b เนาะเสร็จแล้วเราก็บอกว่าหลังจากเสร็จตัวนี้เราก็ a เท่ากับ b เท่ากับ c ไว้แล้วก็ c เท่ากับ a บวก b เพื่อเตรียมรอบต่อไปนะครับเสร็จแล้วก็หลังจากนี้พอมันสวิตช์ครบก็คือ eval ครบแล้วเราก็มา return result ออกไปแบบนี้ครับ Fibonacci เราก็จะสมบูรณ์นะครับตรงนี้มันก็จะวนลูปเนาะในการปริ้นออกมาครับรันดูครับโอเคเรียบร้อยก็คือ0เนาะก็1 บวก 1ได้2เนาะ1บวก2ได้3 2บวก3ได้5 3บวก5ได้8อันนี้ฟิโบนัชชีนะครับไม่แน่ใจว่าพอจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือเปล่าแต่รู้จักกันอยู่แล้วก็ตามนี้เลยครับโอเคต่อไปเลยดีกว่าครับโอเคจบโมดูลนี้แล้วนะครับแล้วก็ไปที่บทเรียนถัดไปกันได้เลยนะครับตั้งแต่บทนี้จะขออนุญาตปิดกล้องนะครับต่อไปเป็นเมธอดนะครับ Go เนี่ยไม่มีคลาสนะครับอันนี้ตามที่เขาเขียนเลยเนาะ Go ไม่มีคลาสแต่ว่าเราสามารถที่จะกำหนดเมธอดให้ไทป์ได้นะครับซึ่งก็คล้ายๆกับการทำคลาสนั่นแหละครับแต่ว่าใช้ในไทป์ร่วมกับเมธอดนะครับโดยที่เมธอดเนี่ยก็คือฟังก์ชันที่มี receiver argument นะครับเป็น special เนาะแล้วก็ receiver จะเป็น own argument list ระหว่างฟังก์ชัน keyword และ method name อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวอย่างจะเข้าใจมากขึ้นนะครับตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็น ABS method เนาะหรือจริงๆมันคือ absolute นั่นแหละครับง่ายๆก็จะมี receiver เป็น type vertex ชื่อว่า v นะครับโอเคก็ตามตัวอย่างก็คือเริ่มมาก็ประกาศตัว FMT กับ match นะครับแล้วก็มีการทำ type เป็น struct ชื่อ vertex นะครับแล้วก็ใน vertex ก็จะมี x กับ y เนาะเป็น float 64ครับต่อมาอันนี้เป็นการประกาศตัว method ของ struct นี้ของ type นี้นะครับไม่ใช่ของ struct เนาะของ type นี้ซึ่งวิธีการประกาศตัวฟังก์ชันปุ๊บแล้วก็ตรงนี้จะเป็น vertex ตรงนี้นะครับก็คือของ type เนาะแล้วก็มีการประกาศตัวแปรตัวหนึ่งมารับไว้เสร็จแล้วตรงข้างหลังนี้ก็คือ method นะครับแล้วก็บอกว่า return ออกมาเป็น float 64นะครับเสร็จแล้วก็บอกว่าในฟังก์ชันก็บอกว่า return อะไร return square root ของvx ยกกำลัง2เนาะคือคูณกันแล้วก็ vy คูณกันแล้วก็บวกกันแล้วก็ส่ง square root ออกมาซึ่งพอเราประกาศฟังก์ชัน main เราบอกว่า v เนี่ยให้ assign ค่า vertex 34อันนี้จะเกิดอะไรขึ้น vertex 34ก็คือ3กับ4เนี่ยจะถูก assign เข้าไปที่ x กับ y ตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้ v ก็คือเป็นtype เขาเรียกอะไรจะเป็น struct vertex ที่เป็น3-4อยู่ข้างในเนาะพอเรามาพิมพ์เราบอกว่า v ก็คือเอา vertex มาเรียก method ที่ชื่อ abs เห็นไหมครับเราไม่ต้องส่งพารามิเตอร์เนาะเพราะว่า x กับ y อยู่ในนี้อยู่แล้วมันก็คือการเอา v x ในนี้ก็คือ3เนาะมาคูณกันก็คือได้9บวกด้วย vy v.y นะคูณกันก็คือได้16บวกกันได้25เนาะสแควร์รูทมาคือได้5เรารันดูผลลัพธ์กันนี่ครับได้5ออกมาที่นี่ครับอันนี้คือเมธอดก็คือการสร้างเมธอดเนาะหลักๆก็คือฟังก์ชันแล้วก็ประกาศตัวแปรที่เป็นชนิดเดียวกันกับไทป์ตัวนี้รับกลับมาแล้วก็เว้นวรรคเนาะแล้วก็เป็นชื่อเมธอดเสร็จแล้วจะรีเทิร์นไม่รีเทิร์นก็อันนี้ก็แล้วแต่ฟังก์ชันนั้นนะครับแล้วแต่เมธอดนั้นเนาะคราวนี้เรามาถัดมานะครับอันที่2เขาบอกว่าเมธอดคือฟังก์ชันเนาะความหมายคือ
เมธอดเนี่ยก็คือฟังก์ชันหนึ่งที่มี argument เป็น receiver เนาะแค่นั้นเองคราวนี้เขาก็เขียนให้ดูว่าถ้าเขียนเป็นเขียนเป็นฟังก์ชันปกติที่ไม่ใช่เมธอดเขียนยังไงสังเกตดูเมื่อกี้นะครับก็คืออันเนี้ยของเดิมเราเป็น vertex เนาะแล้วก็เป็น abs วงเล็บเปิดวงเล็บปิดข้างหลังเนาะก็เปลี่ยนมาเป็นฟังก์ชันธรรมดาที่เป็น abs แล้วก็รับพารามิเตอร์ตัวหนึ่งคือเป็น vertex แบบนี้ครับแล้วก็ฟังก์ชัน return square root เหมือนกันเรากำหนด v vertex อย่างนี้เหมือนกันเลยแต่ว่าการเรียกตรงนี้เราต้องเป็น abs วงเล็บ v เนาะก็คือส่งพารามิเตอร์เข้าไปเพื่อให้มันคำนวณออกมาให้พอรันดูโอเคเห็นไหมครับผลลัพธ์เท่ากัน 5ฟังก์ชันรับพารามิเตอร์เข้าไปเนาะเป็น v ตัวนี้ก็คือเป็น vertex หรือเมื่อกี้นี้ที่เราผ่านมาแล้วก็คือเป็นเมธอดของ type vertex นี้เป็น abs เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องใส่แต่เป็น v.abs เห็นไหมครับความต่างอันนี้เป็น abs ใส่ v เข้าไปครับโอเคถัดมานะครับก็เป็นเรื่องเมธอดต่อเนาะเขาบอกว่าเมธอดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น struct เท่านั้นเนาะเป็น non struct type ก็ได้เมื่อกี้นี้ที่เราจะเป็น vertex เป็น struct จริงๆ my float เป็นfloat 64ก็ได้นะครับไม่ต้องเป็น struct ตัวอย่างก็คือ my float แล้วก็ฟังก์ชันabsolute เนาะ abs เหมือนกับเมื่อกี้เลยแต่ว่าใช้เป็น float แทนคราวนี้เรามาดูกันก็คือประกาศ fmt กับ match เหมือนเดิมนะครับตัวนี้แทนที่จะเป็น struct แล้วมีตัวแปรข้างในแล้วเราประกาศเป็น float 64ครับเป็น my float เสร็จแล้วใน my float เองเนี่ยสังเกตดูฟังก์ชันก็มีตัวแปรตัวหนึ่งมารับ type ที่เป็น my float เนาะแล้วก็เป็นชื่อ method เนาะชื่อ method แล้วก็ return ค่าอะไรคราวนี้ในนี้เช็คอะไรบ้างก็คือเช็คว่าถ้ามันน้อยกว่า0จะ return float 64ที่เป็นลบความหมายคือถ้าเป็นลบเรามาติดลบอีกทีก็จะได้ค่าบวกเข้าไปเนาะเป็นการทำ absolute นั่นแหละครับส่วนตัวนี้ก็คือ return ออกไปปกติครับคราวนี้เรามาดูตรงนี้ในเมนเริ่มมาเราประกาศ my float เป็นลบ match square root 2เนาะก็คือ 1.414 พอมาติดลบเข้าไปเข้ามาฟังก์ชันนี้ก็จะน้อยกว่า0ได้ติดลบออกไปเพราะนั้นพอเข้าฟังก์ชัน abs ก็จะได้เป็น 1.414 ที่เป็นเลขบวกธรรมดาเรารันดูนะครับโอเคนี่ครับเห็นไหมคราวนี้เรามาดูถ้าสมมุติเราเอาน้อยกว่า0แล้วติดลบออกไปเนาะรันดูเห็นไหมครับจะได้ติดลบเนาะเพราะว่าเราติดลบเข้าไปตรงนี้ติดลบเข้าไปก็เลยได้ค่าลบถ้าเราไม่ติดลบก็ได้ค่าบวกปกติแค่นั้นเองครับอันนี้คือแค่บอกว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น struct นะครับแต่ว่าเป็นค่า float 64หรือเป็น int เป็นอะไรได้เหมือนกันครับโอเคถัดมานะครับ pointer receiver เนาะซึ่งอันนี้เขาก็อธิบายว่าในการประกาศ method ก็คือตรงนี้เนาะ method มี2 method นี้รับเป็น vertex ธรรมดา method นี้รับเป็นpointer เนาะซึ่งอันนี้เขาก็จะบอกว่าอันนี้มันสามารถรับเป็น pointer แบบนี้ได้เพราะการแก้ไขค่าใดๆตรงนี้ที่เป็น vx vy เนี่ยตรงนี้พอออกมานอกนี้แล้วนอกตัวเมธอดแล้วค่าจะเป็นค่าใหม่นะครับแต่ถ้ารับไปตรงๆแบบนี้โดยไม่ใส่pointer เข้าไปมันคือใช้ในนี้แล้วจบค่าพอออกมาข้างนอกที่เมนฟังก์ชันค่าจะไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันอีกทีโอเคคราวนี้อันนี้ไม่มีอะไรครับเขาก็ประกาศตัวแปรimport 2 ตัว fmt กับ match มี vertex เป็น struct เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มี x กับ y เป็น float 64คราวนี้ฟังก์ชันแรก abs อันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับอันถัดมาบอกเป็น vertex ที่รับเป็น pointer เนาะรับเป็นดอกจันอย่างนี้แล้วแต่นี้เป็นฟังก์ชันชื่อ scale แล้วก็รับตัวแปรเป็น float 64เข้ามาครับเป็นตัวเลขเข้ามาเนาะแล้วก็เอา vx มาคูณกับ scale ก็คือคูณ f
ได้เซตแล้วก็เซตค่าเข้าไปที่ vx vy ก็เหมือนกัน v.y ก็คือคูณ f เหมือนกันคราวนี้เรามาดูที่ตัวอย่างเขาประกาศตอนแรกก็ประกาศ vertex 3 4อันนี้ปกตินะครับประกาศมาธรรมดาเนาะคราวนี้ v มา dot scale เข้าไปด้วย10แสดงว่าหลังจากทำฟังก์ชันนี้แล้ว v ตัว v ตัวนี้จะมีค่า x เป็น30กับ40นะครับเสร็จแล้วมา absolute เนาะโอเค absolute ได้เท่าไหร่ได้50ครับตามนั้นคราวนี้เรามาดูกันว่าฟังก์ชันมันรันไปได้อย่างไรโอเคเห็นไหมครับได้50เนาะโอเคคราวนี้เรามาดูเขาบอกว่าลองลบดอกจันออกจากตัว method scale เนาะสมมุติเราเอาดอกจันออกไปจะเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าค่านี้จะเป็น5เหมือนเดิมนะครับโอเคตามนี้เพราะว่าตรงนี้มีการเอา3กับ4เข้ามาทำตรงนี้เนาะคูณกับ10เข้าไปก็ตามเป็น30กับ40แต่พอออกมานอกฟังก์ชันแล้วค่า vx vy ที่เปลี่ยนแปลงในนี้จะไม่กระทบกับข้างนอกเพราะมันไม่ใช่ pointer นะมันเป็นการ copy ค่า vertex อันนี้เข้ามาทำฟังก์ชันเพราะฉะนั้นเราใส่ดอกจันเข้าไปเป็นการรับค่าเข้ามาแบบนี้แล้วก็เป็น pointer นะว่ามันจะยังชี้ตัวแปรเดิมที่อยู่ข้างนอกนี้อยู่ครับแค่นั้นเองถัดมานะครับ pointer และฟังก์ชันเนาะอันนี้เขาก็จะบอกว่าทั้ง2ตัวเนี่ยสมมุติว่าเราเขียนใหม่ด้วยฟังก์ชันเนาะไม่ใช้เป็น method เนาะก็คือตรงนี้ type struct อันนี้เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าตัวนี้แทนที่จะเป็น method เราบอกว่าเป็นฟังก์ชันธรรมดาที่เป็น abs แล้วก็รับตัวแปรชื่อ vertex return ค่า float 64อันเนี้ยเหมือนเดิมเราเรียนไปแล้วเนาะซึ่งมันได้ค่าเท่ากันคราวนี้มาดูในสเกลบ้างสเกลก็รับเป็น pointer เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเป็นดอกจันเนาะแล้วก็เป็นfloat 64ตรงนี้ก็คูณเหมือนกันฟังการประกาศตรงนี้สังเกตดูจะคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับต่างกันแค่ตรงนี้สเกลต้องรับ2พารามิเตอร์เนาะเพราะว่าตัวนี้เรารับทำเป็นฟังก์ชันเนาะก็ต้องรับทั้ง vertex แล้วก็รับตัวเลข float ตัวนี้เข้ามาแถมตัว vertex ตรงนี้ที่รับเป็น pointer ต้องส่ง ampersand เข้ามานะครับเพื่อส่งค่าaddress ของ pointer ตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้ค่าเดิมคือ50แบบนี้คราวนี้เรามาดูว่าเขาบอกว่าให้ลองลบดอกจันออกไปสิลบดอกจันออกไปได้เหมือนกันนะครับเลอเลยเพราะว่าบอกว่าเราส่ง address นะแต่รับเป็นค่าคงที่ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราลบดอกจันตรงนี้เราต้องลบ ampersand ตรงนี้ด้วยแต่พอลบ ampersand ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นค่าไม่กระทบกับข้างนอกนะครับเพราะว่าเราส่งแค่ value เข้าไปเนาะมันเหมือนการ copy ค่า vertex อันนี้เข้ามาที่นี่ทำอะไรก็ตามในนี้ v ข้างนอกนี้ก็ยังเป็น3 4อยู่พอมา absolute ก็เลยได้5ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นการเขียนเป็นฟังก์ชันต้อง ampersand ที่นี่และต้องเป็นดอกจันที่นี่ด้วยถึงจะ success นะครับเป็นนี้ครับสังเกตดูมันง่ายกว่าไหมถ้าเราเขียนเป็น method หัวข้อที่6นะ method และ pointer indirect นะครับอันนี้คือเขาจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าการประกาศ v เป็น vertex แล้วเนี่ยสเกลฟังก์ชันถ้าเราส่งเป็น v แบบนี้เห็นไหมครับอันเนี้ยerror ต้องส่งเป็น ampersand เนาะเพื่อเอา address ไปทำแล้วให้ส่งผลกระทบกับข้างนอกในขณะเดียวกันถ้าเราบอกว่าถ้าเป็น method เนี่ยเราประกาศ v เป็น vertex เหมือนกัน v scale 5ก็ไม่ได้พังนะครับหรือเอา address ของ v เนี่ยมาเก็บที่ p เห็นไหมครับเอา address มาที่ p แล้ว p scale ก็ได้เหมือนกันนะครับแทนที่จะต้องเป็น v เราเอาเป็น pointer ก็ได้เนาะก็ได้เหมือนกันแบบนี้ครับ
อันนี้เรามาดูในตัวอย่างเนาะอันนี้ vertex ธรรมดาเนาะเป็น float method นะครับ scale รับตัวแปร float OFC เข้ามาข้างหน้าผมไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว receiver ที่เราต้องกำหนดอยู่แล้วเนาะโอเคนี้เอามาคูณ scale เข้าไปเนาะส่วน scale function รับเป็น pointer เหมือนกันนะครับแล้วก็รับ float เข้ามาเนาะทำหน้าที่เหมือนกันแบบนี้เราต้องการจะให้ดูว่าเราพิมพ์มันเลยเนาะประกาศ vertex 3-4 พอพิมพ์ออกมาเนี่ยเห็นไหมครับได้ 3-4 เนาะ scale 2 dot scale 2 ตรงนี้ก็คือเป็นการเรียก method นี้เนาะก็พิมพ์ออกมาก็ได้ 68 เรียก scale function โดยส่ง address เข้าไปเนาะแล้วก็ 10 ก็เป็น 60 80 เห็นไหมครับมันใช้งานได้เหมือนกันเนาะในขณะที่ถ้าเป็นการส่งใส่ address เข้ามาที่ตัวแปร p เราพิมพ์ p ออกมาเห็นไหมครับได้เป็น ampersand เนาะแล้วก็ 43 ถ้าเราสเกล3เข้าไปได้ 12.9 นะครับใช้สเกลฟังก์ชันโดยส่ง p สังเกตดูนะครับไม่มี ampersand เนาะส่ง p ธรรมดาเนาะ8เข้าไปก็ได้ค่านี้ออกมาเนาะคราวนี้เรามาพิมพ์ทั้ง v ทั้ง p ก็ได้แบบนี้ครับโอเคสังเกตดูว่าทำเป็นเมธอดเนี่ยไม่ต้องสนใจมากนะครับก็ใส่แบบนี้ก็ได้ใส่แบบนี้ก็ได้หรือใส่ ampersand ก็ได้คราวนี้เราต้องการให้ดูว่าถ้าไม่ส่ง ampersand เข้าไปในสเกลฟังก์ชันเนาะแบบนี้ถ้าเป็น v ส่งไปแบบนี้เห็นไหมครับจะบอกว่าตัวนี้ส่งแบบนี้ไม่ได้นะต้องมี ampersand เท่านั้นครับทำให้จริงๆถ้าเราทำเป็นmethod สะดวกกว่าเราดอทได้เลยโดยไม่ต้องสนใจเรื่อง pointer ไม่ pointer แบบนี้ครับถัดมา indirect ต่อจากเมื่อกี้นะครับอันนี้คือบอกว่าเป็นreverse direction เนาะนี้บอกว่าเป็นฟังก์ชันที่เราจะเอามาพิมพ์เนี่ยเรา absolute function เราส่ง v เข้าไปอันนี้โอเคนะครับเห็นไหมครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราส่งเป็น ampersand error ในขณะที่ method ไม่ว่าจะเป็นตัว vertex เองหรือแม้แต่จะเป็นตัว pointer ของ vertex ก็สามารถ dot absolute ได้โอเคทั้งคู่ครับโอเคเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอันนี้ vertex เป็น float OFC เหมือนเดิมเนาะมี method กับฟังก์ชันแยกกันคราวนี้เขามายกตัวอย่างว่าถ้าเราพิมพ์เป็น v dot absolute ก็คือเรียก method ข้างบนนี้กับใช้เป็น v แบบนี้เนาะในการเรียก absolute function เนาะส่วนตรงนี้ใช้เป็นดอกจัน p จะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมันก็พิมพ์ absolute ธรรมดาเนาะอันนี้ก็เป็นพิมพ์ absolute function ในขณะที่ข้างล่างเก็บมาด้วย address แล้วแต่ข้างล่างต้องเป็นดอกจันกลับมาเนาะเพราะถ้าไม่ดอกจัน error แต่ถ้าใช้ method ก็เป็น dot absolute ปกติได้เหมือนกันเราใส่ ampersand ที่นี่ก็พังเห็นไหมครับพังเนาะหรือเราส่งเป็น p ธรรมดาอันนี้ก็พังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็นฟังก์ชันก็ต้องดูให้ดีว่าเราต้องส่งแบบไหนครับโอเคถัดไปนะครับการเลือก value หรือ pointer receiver นะครับอันนี้บอกว่ามี2เหตุผลที่จะใช้ pointer receiver เนาะอย่างแรกเลยคือ method เนี่ยสามารถแก้ไขค่าของ receiver ที่ point ไปได้หมายถึงค่าที่ receiver point ไปหาได้นะเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาค่านั้นมาใช้ต่อได้เนาะด้วยค่าใหม่ที่มันimpact
ที่มันเชงเหตุผลที่2คือด้วยเราจะได้ไม่ต้อง copy ค่าเข้าไปในแต่ละเมธอดเนาะเพราะว่าการ copy ค่าถ้าเป็นค่าที่ใหญ่ๆเนี่ยหรือ struct ที่ใหญ่ๆเนี่ยมันต้อง copy ค่าเข้าไปเสมอทำให้เปลือง memory เปลืองอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำเป็นmethod มันส่งไปแต่ address เนาะก็จะสั้นลงแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นด้วยตัวอย่างนะครับอันนี้คือทั้งscale และ absolute นะเป็น method เนาะที่รับค่าดอกจัน vertex เนาะก็คือรับaddress vertex มาใช้ทำงานนั่นแหละครับถึงแม้ว่าไอตัว ABS เนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้จบในฟังก์ชันไม่ได้แก้ไขอะไรของvx หรือ vy เลยแล้วก็ออกมาข้างนอกก็ไม่ต้องมาใช้ต่อด้วยแต่เราก็พยายามจะรับเป็น pointer เข้ามาใช้เนาะเพราะว่ามันไม่ต้อง copy ค่าเข้ามามันส่งแค่ตัว address มาตัวเดียวแล้วก็ทำงานได้เลยครับโอเคซึ่งในแต่ละmethod เนี่ยถ้าเราสังเกตดูก็คือรับเป็นค่าคงที่ก็คือ copy เข้ามาเนาะหรือรับเป็น pointer ได้แค่นั้นไม่สามารถที่จะรับเป็นทั้งค่าคงที่และ pointer ได้ในเมธอดเดียวกันเนาะโอเคซึ่งอันนี้ยกตัวอย่างมาก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่จะบอกว่า v เนี่ยครับเก็บ address ของ vertex เนาะ address นะครับเสร็จแล้วเป็น v abs เป็นคู่กับ v เนาะก็คือบอกว่า v เป็นอะไร v ก็คือเป็นvertex ที่ x เท่ากับ3 y เท่ากับ4เนาะแล้วก็ absolute ของตัวนี้เป็น5เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็มาสเกลด้วย5เข้าไปพอสเกลด้วย5เข้าไปพิมพ์ออกมาอีกรอบหนึ่งก็คือมา absolute อีกรอบก็จะได้เป็น15กับ20เนาะเพราะเราส่ง address ที่เราเรียนมาแล้วครับซึ่งอันนี้ถามว่าต้องเป็น address ไหมสมมุติผมบอกว่าไม่เอาเราจะเป็นค่าปกติรันดูได้เหมือนกันเห็นไหมครับแค่ค่าที่พิมพ์มาว่า v เนี่ยมันจะไม่ใช่ address แล้วนะมันจะเป็นตัว vertex จริงๆแล้วก็ v abs ก็ได้5เหมือนเดิมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทำได้เหมือนกันนะครับโอเคถัดมาอินเทอร์เฟซคืออะไรอินเทอร์เฟซเนี่ยจริงๆเป็นการเก็บset of method เนาะก็คือเอา method มารวมกลุ่มกันเพื่อใช้ในงานต่างๆที่เราทำเข้าใจว่าอินเทอร์เฟซถ้าเราเขียน Java มาก็อาจจะพอรู้จักแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนใน Java เนาะอันนี้เขาบอกว่าค่าของอินเทอร์เฟซไทป์เนาะก็คือไทป์แล้วก็ลงท้ายด้วยอินเทอร์เฟซเนี่ยสามารถเก็บค่าใดๆที่ implement method เหล่านั้นได้เนาะซึ่งอันนี้เราก็บอกว่าเป็นabsor เนาะอันนี้ absor เป็นอินเทอร์เฟซตัวหนึ่งที่มีmethod abs ที่ return float 64เนาะแบบนี้เลยครับเห็นไหมอันนี้คือชื่อ method แล้วก็ return ค่าอะไรเนาะคราวนี้เราประกาศฟังก์ชัน main มาเราบอกว่า a เนี่ยเป็น absor เนาะก็คือเป็นอินเทอร์เฟซนี้นะครับเสร็จแล้วf มา assign my float เข้าไป my float คืออะไร my float อยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหม my float เป็น type 6 float 64นะครับอันนี้เราที่เรียนบทก่อนหน้านี้เนาะก็จะมีตัวอย่างตัวนี้ไปแล้วก็คือ my float เป็น type float 64ที่มี method abs นะครับแล้วก็ vertex เป็น struct type เนาะที่มี xy แล้วก็มี abs ในการ return square root ตัวนี้ออกไปนะครับโอเคคราวนี้อันนี้เราน่าจะจำกันได้เนาะ f assign my float เนาะที่เป็น square root ลบ square root 2เราน่าจะเรียนไปแล้วก็คือ1.414 เนาะลบ 1.414 vertex เป็นประกาศตัวแปร34เข้าไปตรงนี้เสร็จแล้วเราบอกว่าเอา a ตัว absor เนี่ยที่เป็น interface type ตัวเนี้ย
ประกาศตัว f เข้าไปเท่ากับ f นะครับเพราะฉะนั้น my first implement absurd คือ absolute มี method absolute เนาะซึ่งก็มีการเขียนตรงนี้แล้วว่า method absolute ทำอะไรเสร็จแล้วก็เอา address ของ v เนาะใส่เข้ามาที่ a ก็คือบอกว่าตัว vertex ตัวนี้ก็ implement absurd ถัดมา v เนี่ยเป็น vertex เนาะไม่ใช่ดอกจัน vertex แล้วก็ไม่ได้ implement absurd เพราะฉะนั้นเอา v มา assign ตรงนี้ก็จะ error นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันเห็นไหมครับ v เนี่ยไม่ได้ implement เนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้ผมลองพิมพ์ให้ดูทั้งหมดดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆสมมติอันนี้เป็น a.abs เนาะเพราะเราเอา if มาใส่ a แล้วเราก็เป็น a อันนี้ก็เหมือนกันสมมติว่าเราเอา address v มาใส่แล้วแต่นี้ error เนาะเพราะฉะนั้นทำไปก็ไม่ได้เราคอมเมนต์ออกเห็นไหมครับครั้งแรกเป็น a เท่ากับ f เนาะ a เนี่ยก็มี method abs เหมือนกันก็เรียกใช้ฟังก์ชัน abs ตัวนี้ต่อมาเอา address ของ v ก็คือ vertex มาใส่ที่นี่เนาะซึ่ง a.abs ก็ได้เป็นฟังก์ชันนี้ออกมานะครับเพราะว่ามันมีการประกาศไปแล้วนะว่า v เนี่ยเป็น vertex 3 4แบบนี้ครับinterface เนี่ยถูก implement implicitly นะครับมันไม่ต้องมี keyword implement ขึ้นมาเนาะในการทำอันนี้ช่วยให้interface ที่มัน implicit เนี่ย implement เนี่ยมันดีตรงไหนดีตรงที่ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าจะทำผิดพลาดหรือลืมทำ implement แบบนี้นะครับนี้เขายกตัวอย่างมาว่าinterface interface type ตัวนี้ชื่อ i เนาะใน i เนี่ยมี method ชื่อ m แล้วก็เขาก็ประกาศตัว struct ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น t ที่ใน struct นี้มีตัวแปร s ที่เป็น string อยู่ตัวหนึ่งครับคราวนี้เขาประกาศmethod ของตัว struct ตัวนี้เนาะโดยที่ m ตัวนี้แล้วบอกว่า print ออกมา t.s ก็คือ print ไอ้นี่ออกมาเนาะ string ครับคราวนี้มาถึงก็ฟังก์ชัน main ก็บอกเลยว่า i เป็น interface เนาะเป็น interface ตัวนี้เนาะที่เอา t ก็คือเอา struct ตัวนี้แล้วใส่ค่า hello มาเก็บไว้คราวนี้พอมาทำเป็น m มันคือมาเรียกใช้ m นี้ทันทีเลย interface นี้มี method m แต่เรียกใช้ m ตัวนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นการ implement แบบ implicit นะครับลองรันดูครับจะได้คำว่า hello นะเพราะนี้ประกาศ hello เก็บเข้ามาที่นี่อย่างที่เห็นนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีการ implement ตัว interface ตัว i นี้แต่ว่ามันก็จะ auto implement ด้วยตัว method ในฟังก์ชันที่เป็น struct type t ตัวนี้นะครับให้อัตโนมัติครับบทต่อไปนะครับ interface value อันนี้ก็คือจะบอกว่า interface เนี่ยสามารถเก็บเป็น tuple ของ value กับ type ไว้ด้วยกันได้นะครับอันนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยครับตัวอย่างประกาศตัว fmt กับ match ไว้นะครับแล้วก็มี interface i type interface type เป็น i ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มี method เป็น m เหมือนเดิมเนาะตัวนี้ก็เป็น type struct ที่เป็น t แล้วมี string 1ตัวเสร็จแล้วมีการทำตัวmethod m ของ struct t ตัวนี้นะครับโดยที่ตัวนี้ก็เก็บมาเป็น pointer เข้ามาเนาะแล้วก็เอาค่า t.s ก็คือเอา string ตัวนี้พิมพ์ออกมานะครับโอเคคราวนี้มี type อีกตัวหนึ่งเป็น float 64นะครับเราตั้งชื่อว่า f เนาะแล้วก็ทำ method ของตัว
type float ตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็น m แล้วก็บอกว่า print ตัว f ก็คือ print float ออกมาสังเกตดูนะครับเป็น float ไม่ต้องมีตัวแปรข้างในเนาะเพราะว่าตัวนี้จะทำหน้าที่เก็บค่าอยู่แล้วแต่ถ้าเป็น struct ต้องมีตัวแปรข้างในเนาะโอเคคราวนี้ใน main ทำอะไรบ้างใน main เนี่ยมีการวาง i ตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น interface นะครับตัวนี้เสร็จแล้วเอาค่าt ของ hello เอา address ของ t ที่เป็น hello นะครับมาเก็บใน i แล้วก็มีการเรียกฟังก์ชัน describe ขึ้นมานะครับdescribe เราเขียนฟังก์ชันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนาะว่า describe เพื่อเอา i มาพิมพ์2 t เป็น v กับ t เนาะ t คือ type v คือ value ครับ describe ออกมาโดยที่ตอนแรกเอา t มาใส่อันนี้รับพิมพ์รอบหนึ่งเสร็จแล้วก็เรียก method ของ i ซึ่งก็คือเป็นของ t ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นการเอา t มาใส่เนาะเสร็จแล้วก็ f ที่เป็น float เอา match .pi ก็คือตัว pi 3จุดเท่าไหร่เอามาใส่เราดูนะครับนี่ 3.141 เนาะมาใส่ซึ่งจริงๆเราดูตามผลเลยครับอันแรกเนี่ย describe i เนาะเพราะว่ามันเป็นการเอา address ของ t ที่เป็น hello มาใส่เนาะเพราะฉะนั้นตอนพิมพ์ครั้งแรก v value จะได้เป็น address ของ hello ตัวนี้ส่วน i คือ type ของตัว i ตัวนี้จะเป็นอะไรเป็นดอกจัน main.t นะครับเห็นไหมครับ main.t เนาะก็คือจริงๆเป็นตัว t ตัวนี้ type เป็นตัว t แต่ว่าเป็นอยู่ใน main มันก็เลยเป็น main.t ครับคราวนี้ก็เป็น i. ด้วย method คือการเอา s string มาพิมพ์เนาะซึ่งเรากำหนดเป็น hello ก็เลยพิมพ์ว่า hello ถัดมาเป็นการทำ f เมื่อกี้ที่บอกเอา pi ใส่เข้าไปแล้วก็ไม่ได้เป็น address นะเป็น f ตรงๆเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการเก็บตัวเลขเข้าไปตรงๆที่ i เพราะฉะนั้นการพิมพ์ value ของ i ก็คือ 3.414 ตรงนี้นะครับแล้วก็ t เป็นอะไร t เป็น main.f เพราะว่าเป็นตัวนี้เป็น type f ตัวนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วก็เอา i ตัวที่เป็นตัวฟังก์ชัน f match pi เนี่ยมาเรียก method พิมพ์ออกมาก็จะพิมพ์ค่าข้างในก็คือค่านี้อันนี้แค่นี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือในบทนี้แค่จะบอกว่ามันมี value กับ type นะซึ่งเราสามารถพิมพ์ออกมาดูได้โดยการใช้ %v ตัวเล็กเนาะกับ %t ตัวใหญ่แบบนี้เพื่อดูว่ามันคือ type อะไรแล้วก็ value อะไรครับโอเคถัดไปนะครับถัดไปก็คือเป็นบอกว่า interface value with new underlying value เนาะก็คือบอกว่าให้ประกาศเป็นค่าว่าง value เป็นค่าว่างนะครับซึ่งอันนี้ก็บอกว่า value ใน interface นะ value มันเป็น new อยู่แล้วเพราะว่าใน interface ส่วนโดยปกติเราจะมีแค่ method เนาะเราจะไม่มี value ครับโอเคคราวนี้อันนี้จะบอกว่าในบางภาษาเนี่ยภาษาอื่นมันอาจจะ error ขึ้นมาว่าเป็น null point exception เนาะแต่ใน Go เนี่ยมันยินยอมให้เป็น new receiver ได้ครับดูในตัวอย่างกันเลยครับโอเครันดูเลยเนาะอันนี้ก็คือประกาศตัว i เหมือนเดิม struct t เหมือนเดิมแล้วก็ตัวmethod ของ t เนี่ยมีการปรับนิดหน่อยก็คือบอกว่าถ้า t เริ่มต้นมานะ t เป็น new เนาะเป็น new ก็ให้พิมพ์คำว่า new แล้วก็ return ออกไปเลยแต่ถ้าไม่งั้นก็ค่อยพิมพ์ตัว t.s ตัวนี้ออกมาครับแล้วก็มีฟังก์ชัน describe เหมือนเดิมเนาะเมื่อกี้ที่เราเขียนรอบที่แล้วคราวนี้เรามาประกาศใน main เปลี่ยนไปคือประกาศ i เป็น interface แล้วก็ว่า t เป็นดอกจัน t ตัวนี้เห็นไหมครับกำหนด i เท่ากับ t สังเกตดู t เนี่ยไม่ได้มีการกำหนดสตริงเข้ามาในตอนประกาศ
ห็นไหมครับแสดงว่ามันจะยังเป็น new อยู่เพราะมันไม่มี value ยังไม่มีค่า t ก็เลยเป็น new แต่ type มันก็คือดอกจัน main t อันนี้เหมือนเดิมเนาะคราวนี้พอเราเรียก method ของตัว t method m ของตัว t เนาะตัวนี้มันก็เลยได้เป็นว่า t เนี่ยมันเป็น new อยู่มันก็เลยพิมพ์คำว่า new ออกมาครับถัดมาก็เป็นการประกาศ struct t ใหม่อีกรอบนะครับโดยที่ใส่ค่าเข้าไปด้วยมันคือ hello เข้าไปที่ s เพราะฉะนั้น t ตรงนี้ไม่ใช่ new แล้วเนาะมีค่าเพราะนั้นถ้า describe i ออกมาจะได้ค่าเป็น address ของ hello แล้วก็ดอกจัน main t แบบนี้ส่วน i.m ก็จะได้ hello ออกมาตามปกติครับอันนี้เรายกตัวอย่างให้ดูตัว new นะครับโอเคถัดไปนะครับ new interface value คืออะไร new interface value เนี่ยเก็บทั้ง value แล้วก็ concrete type นะครับการ call method ของ new interface เนี่ยจะทำให้เกิด runtime error เนาะเพราะว่ามันยังไม่มี type ข้างใน interface เรามาดูกันเลยแล้วกันผมกดรันดูเลยเนาะจะได้เห็นผลกันนี่ครับเริ่มต้นมาประกาศ interface i ที่มี method m เหมือนเดิมแล้วก็มี describe function เหมือนเดิมนะครับแต่อันนี้เราไม่มีตัวimplement ที่เป็นตัว t struct หรือfloat type อะไรขึ้นมาเลยนะครับเราแค่มี interface ตัวเดียวแล้วเรา i เลยเสร็จแล้วเรา describe i เลยทันที describe i ตัว value ก็เป็น new เนาะ type ของ i ก็เป็น new เหมือนกันเห็นไหมครับเป็น new กับ new interface เป็น new ทั้งหมดแต่เพราะฉะนั้นการที่ไปเรียก method ตัว m เนี่ยมันไม่ถูก implement เนาะเพราะ interface มันมีแค่ชื่อ method แต่มันยังไม่มีการสร้างว่า method นี้ทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นจะเป็น runtime error ขึ้นมาว่าไม่สามารถเรียกได้ครับอันนี้คือ new interface คือ interface ที่ไม่ได้มีการเอาไป implement หรือไปทำตัวอื่นเข้ามาครับโอเคต่อไปนะครับ empty interface empty interface เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเป็นinterface ที่ไม่มี method เลยก็คือ zero method เนาะแบบนี้เราจะเรียกว่า empty interface หรือใช้คำว่า interface แล้วก็ปีกาเปิดปีกาปิดแบบนี้เลยนะครับในตัวอย่างนะครับตัวอย่างบอกว่าเราประกาศ fmt เพื่อพิมพ์เนาะแล้วก็ main ประกาศตัว i เป็น empty interface สังเกตดูว่าเราไม่ต้องมีการประกาศ interface อะไรข้างนอกเนาะเพราะว่า interface ปกติเราประกาศมันจะมี method อยู่ข้างในแต่อันนี้เป็น empty เลยเพราะฉะนั้นเราแทนด้วยตัวนี้ไปเลยพอเรา describe i ออกมา i ได้เป็น new กับ new ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่ไม่มีการ implement อะไรก็จะได้เป็น new กับ new ปกติแต่ว่า interface ที่เป็น empty interface เนี่ยมันสามารถถูกเรียกไงดี implement แบบปกติเหมือนอย่างนี้ integer เนี่ยก็เป็นการ implement จาก interface สักตัวหนึ่งที่เป็น type integer เหมือนการ float ที่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราดูก็คือ type f เป็น float 64ถูกไหมครับอันนี้ก็หลักการคล้ายๆกันก็เหมือน type i เป็น integer อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นการกำหนดตัวเลข integer เข้าไปให้ empty interface ตัวนี้จะเสมือนว่าเป็นการassign type integer เข้าไปให้ตัวแปร interface ตัวหนึ่งซึ่งมันจะ auto implement ตัวtype ตัวนั้นหรือ method ของ interface นั้นให้เพราะว่าเป็น empty interface เนาะก็เลยพอเรา describe ออกมาจะเห็นว่า value คือได้42ตามนี้แล้ว type ก็จะเป็น int เพราะว่ามันเป็น integer เนาะถัดมาเราบอกว่า
กำหนดตัวแปรสตริงเข้าไปให้อินเทอร์เฟซที่เป็น empty interface ตัวนี้ก็จะหลักการเหมือนกัน value จะได้เป็น hello แล้วก็ type คือ string แค่นั้นเองครับ empty interface ซึ่งจริงๆ empty interface ถ้าเราสังเกตดูมันก็เหมือนกับเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่เราสามารถกำหนดค่าอะไรก็ได้ type ไหนก็ได้ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวนี้ในภาษาอื่นเช่น Python ที่ผมบอกว่าไม่ต้องกำหนด type ของตัวแปรแล้วสามารถใส่ค่าอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็น string integer boolean ก็ได้เหมือนกันแต่ตรงนั้นมันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดตอนรันไทม์นะที่ผมเคยพูดไว้อันนี้ก็หลักการ empty interface จริงๆก็สามารถใช้ได้ในหลักการนั้นเหมือนกันก็คือกำหนดเป็น integer ก็ได้เป็น string ก็ได้เป็น boolean ก็ได้หลักการเหมือนกันแต่แค่เราใช้ในบางโอกาสเท่านั้นโดยปกติเราจะพยายามใช้เป็นการกำหนดไทป์ที่ชัดเจนเพื่อไม่ให้เกิดรันไทม์เออร์เลอร์มากนักต่อไปนะครับ type assertion นะครับ type assertion คือเป็นการบอกว่าเอาt เนี่ยมาเก็บตัวแปรเข้ามาเพราะว่าอันนี้มันบอกว่า interface i เนี่ยเก็บ type t อยู่ในตัวเนาะแล้วก็ assign value ไปให้ตัวแปร t ตัวเล็กตัวนี้ซึ่งอันนี้จะบอกว่าถ้าเกิดตัวแปร i ไม่ได้เก็บข้อมูล type ที่เป็น t จริงๆครับ statement มันจะเด้ง error เนาะที่เป็น panic error ครับซึ่งการทำแบบนี้การได้ assign ค่าแบบนี้เราก็สามารถมาเช็คได้โดยการใช้คอมมาโอเคออกมาเนาะหลังง่ายๆก็คือ true false เนาะเรามาดูตัวอย่างกันเลยตัวอย่างผมรันให้ดูเลยนะนี่ครับสังเกตดูเห็นไหมเริ่มต้นมาเนี่ยมันเป็นการกำหนด interface ที่เป็น empty interface เนาะแล้วก็ใส่ค่า hello เข้าไป hello เป็นอะไรครับเป็น string ครับคราวนี้เราบอกว่าเอา s มาเก็บค่า interface ของ string เข้าไปแล้ว print s ออกมาเพราะนั้น s ตัวนี้ก็ได้ค่าเป็น hello เป็น string เนาะเป็น string ครับถัดมาเป็นการบอกที่เมื่อกี้บอกว่ามีคอมมาโอเคเพื่อเช็คว่ามันโอเคจริงไหมก็คือเอา i string เนี่ยมาใส่ที่ s คอมมาโอเคพิมพ์ออกมาก็จะได้เป็น hello โอเคเป็น true เนาะถัดมาสมมุติเราบอกว่าเอาเป็นตัวแปร i เนี่ยที่เป็น interface ที่เก็บค่า hello เนี่ยบอกว่าเอาเป็น float ออกมาสิแล้วพิมพ์ออกมามันจะได้เป็น0นะครับเพราะว่า hello ไม่สามารถแปลงเป็น float ได้แล้วก็โอเคเป็น false เพราะว่ามันแปลง error เนาะอันนี้ก็เลยได้เป็น false แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเรา assign ค่าเข้าไปตรงๆเท่ากับแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ใส่คอมมาโอเคนะและเราก็บอกว่าเป็น float of c เอาใส่เลยสิตัว f ตัวนี้จะทำไม่ได้นะครับมันเจอ error เพราะว่ามันเป็นการแปลงตัวสตริงเนาะมาให้เป็น float ซึ่งทำไม่ได้อยู่แล้วครับก็เลย error ครับสังเกตเห็นไหมถ้าใช้คอมมาโอเคจะแปลงได้แต่ว่าตัวโอเคจะได้เป็น false เพื่อเราจะได้ไปเช็คต่อได้ว่าถ้า false ค่านี้ไม่มีหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะหรือแปลงไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็น true แสดงว่าแปลงได้ success ครับถ้าใส่แค่นี้จะ error ออกมาตามนี้ครับซึ่งก็บอกว่า interface นี้เป็น string นะไม่ใช่ float OFC ครับโอเคถัดไปครับ type switch ครับอันนี้ก็คือจะบอกว่าเราสามารถเอาตัว type ข้างหลังเนี่ยมาใส่เป็นใน switch case ได้เนาะโดยที่การเอาสวิตช์แล้วเป็น dot type แบบนี้มันจะเป็นการเช็ค type ตัวนี้นะครับว่าเป็นค่าอะไรไม่ใช่เป็นการเช็ค value ของมันเนาะของ interface ซึ่งมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าอันนี้ก็บอกว่าดูเป็นฟังก์ชันปกตินะครับรับตัวแปรมาตัวหนึ่งเป็นตัวแปรที่เป็นตัวนี้เรารับเป็น empty interface เนาะซึ่งแสดงว่าค่า i เนี้ยรับค่าอะไรก็ได้
ตัวเลขตัวอักษรบูลีนอะไรได้หมดเนาะแล้วเราก็สวิตช์ v ด้วยการเอา v เนี่ยแม้ไซน์ค่า i type ออกมาเห็นไหมครับ assign i type เนาะเสร็จแล้วมันก็จะเทียบกับตัวนี้พอเทียบกับตัวนี้บอกว่า i type เนี่ยมีค่าเป็น int หรือเปล่านะถ้าเป็น int จะพิมพ์ว่า twice เอา v พิมพ์ออกมาเนาะก็คือค่าที่รับมานั่นแหละครับเสร็จแล้วก็เอามาคูณ2ว่า is แล้วก็คูณ2เข้าไปครับถ้าเป็นสตริงก็จะพิมพ์ว่าตัว v ที่รับมาสตริงตัวเนี้ยมีกี่ไบต์รองนะครับก็คือความยาวของสตริงมาพิมพ์ครับ default ก็คือค่าอื่น boolean หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะขึ้นว่า I don't know that type เนาะแล้วก็ type นั้นมาพิมพ์สังเกตนี้ก็คือดู 21 ก็ได้2เท่าของ21คือ42นี่ครับพอถัดมาเราเป็นสตริงก็บอก hello มี5ไบต์ก็คือ5ตัวอักษรเนาะสุดท้ายคือพอเป็นบูลีนบอกว่าไม่รู้จักบูลีนเพราะว่าเราไม่ได้เขียนดักไว้เนาะมันก็เลยเข้า default แค่นั้นเองครับอันนี้เป็นตัวอย่างการมาสวิตช์ว่าตัวแปรนี้เป็นตัวแปรอะไรเราสามารถมาใช้ต่อได้ครับถัดมา Stinger เนี่ยเป็นแพ็กเกจที่มีชื่อเสียงหรือใช้กันมากมายเนาะในแพ็กเกจ FMT โดยที่ในStinger เนี่ยมันมีการกำหนดไว้ว่า type Stinger interface ข้างในเนี่ยมีอะไรในนี้มีมีmethod string โดยที่ return string ออกมาเนาะซึ่ง Stinger เนี่ย type จะอธิบายตัวเองว่าเป็น string อยู่แล้วในแพ็กเกจ FMT ก็ใช้เยอะเรามาดูในตัวอย่างกันเลยผมรันเลยนะอันนี้คือจะบอกว่าเราประกาศ struct type นะที่เป็นชื่อ person ในนี้มี name กับ age ครับเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนี้ยสังเกตไหมครับเราไม่ต้องประกาศตัว interface เนาะแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็น apply แบบ imply ว่าเรา implement ตัว interface stinger ตัวนี้โดยการกำหนดเลยว่า method ของ person ก็คือตัว p ตัวนี้ person เนี่ยคือ method string เนาะแล้วก็ return string เสร็จแล้วก็บอกว่าในเนี้ยทำอะไรทำการ return ออกมาว่าเอา name กับอายุออกมาอย่างนี้อยู่ในวงเล็บเนาะอายุอยู่ในวงเล็บ main บอกเลยว่า Arthur Dent อายุ42เนี่ยเป็น struct person กำหนดมาในตัวแปร A C ก็คือเป็น person เหมือนกันชื่อนี้แล้วก็อายุ 9,001 ปีเนาะเก็บมาในตัวแปร C แล้วก็พิมพ์ออกมาเห็นไหมครับมันก็จะพิมพ์ออกมาแบบนี้ก็ง่ายๆมันก็คือการพิมพ์ตัวนี้ออกมาแหละแต่แค่จะบอกว่าเราไม่ต้องประกาศ interface Stinger เลยเพราะว่ามันออโต้ implement ถ้าเรา import ตัว FMT เข้ามาอยู่แล้วครับถัดมานะครับตัวอย่างของ Stinger เนาะก็คือบอกว่าให้ทำ IP address implement ด้วยฟังก์ชันตัว fmt.stinger ตัวนี้เพื่อ print address ออกมาเหมือนเป็น dot quad นะครับก็คือ4จุดเนาะตัวอย่างก็คือถ้าเป็น IP address 1 2 3 4ก็จะได้เป็น 1.2.3.4 แบบนี้ครับเราให้เวลาคิด10วินาทีนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า IP address นะครับเป็นเราบอกว่าเราประกาศ FMT เนาะในนี้บอกว่าโฮสต์เนี่ยมีการระบุไว้ว่าเป็น map string แล้วก็IP address โดยที่ IP address เนี่ยเป็น type เนาะที่เป็น4ไบต์แบบนี้แล้วก็เก็บค่าเป็นตัวแรกเป็น loopback
127.0.0.1 แล้วก็ Google DNS เป็น 8888 นะครับเก็บเข้ามาที่ตัวแปรโฮสต์เสร็จแล้วก็เอาโฮสต์เนี่ยมาลูปเนาะโดยการใช้ range เอาเก็บค่าทั้ง name และ IP ออกมาแล้วก็จะพิมพ์ออกมาว่า name เป็นอะไร IP เป็นอะไรซึ่ง name เนี่ยมันตรงไปตรงมาอยู่แล้วแต่ IP เนี่ยการพิมพ์ออกมาเราจะอยากได้เป็นตัวเลขเนาะ4ตัวครับคราวนี้เราก็ประกาศเลยซึ่งอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องอินเทอร์เฟซนะครับเพราะอินเทอร์เฟซมันออโต้อยู่แล้วเนาะเราเริ่มเลยว่าเป็นฟังก์ชันIP addr แบบนี้เนาะอันนี้คือเป็นการทำเมธอดของ IP addr ตัวนี้นะครับซึ่งเรา implement interface stringer เราก็เลยกำหนดตัวนี้เป็น string แล้วก็ return เป็น string เปิด return fmt.sprintf send d 4 ตัวนะครับแล้วเราก็เอา IP address มาใส่เนาะตัวที่0ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แค่นี้เองครับก็จบแล้วเพราะว่าเราเป็นการเอาค่าตัวเลขแต่ละตัวนะครับมาใส่ในตัวนี้เพราะเราอยากให้ return เป็นตัวเลขแต่ละตัวขั้นด้วยดอทนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาพิมพ์ที่ข้างล่างนี้นะครับโอเคเราก็รันดูเลยเรียบร้อยครับเห็นไหมครับก็ได้เป็น IP address ตามที่ต้องการครับโอเคถัดไปเลยนะครับถัดไปคือ error ความหมายคือ Go โปรแกรมเนี่ยมี state ที่เรียกว่า error เนาะซึ่งใน error type เนี่ยก็มี built-in interface อยู่แล้วเหมือนกับ fmt.stringer เมื่อกี้เลยโดยที่ interface ที่มีอยู่ก็คือเป็น type interface type error แล้วก็เป็น error return string แบบนี้นะครับอันนี้คือฟังก์ชันพื้นฐานที่มีอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะใช้ในการ return error เราสามารถใช้เมธอดนี้ได้ครับคราวนี้ฟังก์ชันเนี่ยปกติจะ return error value เนาะเขายกตัวอย่างว่าในการเรียกเนี่ยเราจะ handle error ด้วยสำหรับ test เนาะโดยที่ถ้า error เป็น new หรือไม่มีค่าเนี่ยก็แสดงว่าฟังก์ชันนั้น success แค่นั้นเองครับซึ่งอันนี้เขายกตัวอย่างว่าเอาเป็น string con artoy 42เข้าไปเนาะแล้วก็เป็น i error แล้วเขาก็บอกว่าถ้า error ไม่เท่ากับ new ก็คืออันเนี้ย error เราก็จะพิมพ์ออกมาว่าอันนี้ไม่สามารถ convert ตัวเลขนี้ที่เป็น42เนี่ยได้นะแล้วก็โชว์ error ออกมาว่ามัน error อะไรแล้วก็ return ออกไปจากฟังก์ชันแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น new ก็คือเป็นค่าว่างแสดงว่าไม่ error แสดงว่า convert ได้เรียบร้อยเราก็จะบอกว่า convert integer ได้ค่าอะไรแบบนี้ในตัวอย่างกันเลยนะครับผมรันให้ดูเลยปึ๊บนี่จริงๆอันนี้ก็คือแค่บอกว่าเรา import fmt กับ time เข้ามาแล้วก็สร้าง struct ขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อ myError โดยที่ใส่ตัวแปรตัวแรกชื่อ when ตัวแปรที่2ชื่อ what นะครับแล้วก็ when เนี่ยกำหนดตัวแปรเป็นชนิดที่เป็น time.time สังเกตดูว่าตัวแรกตัวเล็กตัวหลังตัวใหญ่นะครับเพราะอันนี้เป็นการเอาฟังก์ชัน time ใน time ตัวนี้กำหนดให้ส่วนอันนี้ก็เป็น string ธรรมดาครับคราวนี้อันนี้มันคือ implement ตัว method error ขึ้นมาเนาะเมื่อกี้ที่เราบอกจาก interface error เห็นไหมครับ return เป็น string method error แล้วก็ e ก็เป็นตัวแปรตัวหนึ่งมารับ my error ตัวนี้ใส่ดอกจันเข้าไปซะให้เป็น address แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ fmt sprint เอาตัว add %v แล้วก็ %s %s เนี่ยก็คือเอาสตริงมาพิมพ์เนาะเป็น what e.what ส่วน when ก็คือพิมพ์ value ของ when ออกมาว่าเวลาเมื่อไหร่ครับคราวนี้ข้างล่างนี้มีฟังก์ชัน run แล้วก็มี error แบบนี้เห็นไหมครับ
run แล้วก็ error เนาะซึ่งอันนี้เราก็จะบอกว่าให้ฟังก์ชัน run error เนี่ย return ตัวใส่ address เข้าไปเนาะของ my error ก็คือให้มาเรียกไม่ตอดนี้นั่นแหละของ my error แล้วก็ส่งค่า time.now กับ it didn't work ออกมาข้างล่างก็คือบอกว่าในเมนบอกเริ่มมาให้เอา error เนี่ย assign ค่า run เข้ามาเนาะก็เริ่มมาถึงก็ run เนี่ย assign ค่า run เข้ามาเนาะค่า run ก็คือพอมันทำปุ๊บมันจะได้ตัวแปร error กลับมาว่าเป็น stuck my error ที่บอกว่าเวลาเป็นปัจจุบันแล้วก็ what ก็คือ it didn't work เนาะกลับมาที่นี่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็จะไม่เท่ากับ new พอไม่เท่ากับ new ก็จะปริ้นออกมาเพราะเราบังคับอยู่แล้วว่าให้มัน return error ตัวนี้ก็ปริ้นออกมาเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น add อันนี้ตามเวลาของโกไปกาวเนาะซึ่งมันเป็นเวลานี้เสมออยู่แล้วแต่ถ้ารันในเครื่องเราก็จะได้เป็นเวลาตามในเครื่องเนาะแล้วก็เข้ามาด้วย it didn't work ประมาณนี้แค่นี้ครับอันนี้คือ interface error ครับถัดมาเขาให้ exercise อีกแล้ว exercise error นะครับเขาบอกว่าให้ copy ฟังก์ชันจาก exercise ก่อนหน้าเนาะเราก็ไปดูก่อนเลย exercise ก่อนหน้าที่เขียนไว้คืนนี้หรือใครอยากจะเขียนไม่ใช่แบบนี้นะครับก็ใช้ฟังก์ชันนั้นเลยไม่ต้องมาเขียนเหมือนกันก็ได้นะครับแค่ให้ดูตัวอย่างที่เป็นตัว error ตัวนี้เฉยๆนะครับอันนี้คือของเดิมเขามีแบบนี้เนาะเราก็บอกว่าโอเคงั้นเราก็แปะเข้าไปแล้วแทนที่จะเป็น return 0ก็เป็น return z ตัวนี้ครับกับตัว new เนาะโอเคนี่คือกรณีที่ไม่ errorโอเคได้นะครับคราวนี้ถัดมาเราบอกว่าเราทำตาม exercise นี้เขาบอกว่า create type ใหม่นะครับเราก็เริ่มเลย create type เราทำ type ใหม่นะครับแล้วก็ใส่ type เข้าไปตามนี้เนาะแล้วเขาบอกว่าให้ implement method นี้ implement method error เนาะก็ใส่เลยฟังก์ชัน e ตัวนี้ปุ๊บ error string ประกาศมาเราบอกว่าอย่ามาเก็บค่า fmt.sprintf เนาะแล้วก็เราบอกว่าโอเคมันจะ error เป็นค่านี้ออกมานะกรณีที่น้อยกว่า0แล้วก็มาใส่เลยครับแต่แทนที่จะเป็น-2ฟิกมาก็เป็น %v ซะเนาะแล้วก็เอา float 64แบบนี้แล้วก็ e ที่จะเป็น error พิมพ์ออกมาเสร็จแล้วก็ return อย่าปิดวงเล็บนะครับนี่ก็ฟังก์ชันนี้เนาะส่วนใน square root เราบอกว่าโอเคก่อนหน้านี้ถ้าเราบอกว่า if ก่อนแล้วก็ x น้อยกว่า0 return 0แล้วก็ error ตัวนี้แล้วก็ใส่ลบ x เข้าไปแบบนี้อันนี้ก็จะ return กรณีที่น้อยกว่า0ก็จะ return error ตัวนี้ออกมาแต่ถ้าไม่งั้นก็ return set โอเครันนะครับนี้เรียบร้อยอันนี้จริงๆเราไม่ต้องใส่ลบก็ได้นะครับเพราะว่าเราอยากให้แสดงเป็น-2เนาะเราไม่ได้แสดงว่า2โอเคฉะนั้นเราก็ปริ้นมาเลยก็จะได้เป็นว่าถ้ากรณีเป็นตัวเลขบวกมันก็จะทำการ return ตัว square root ให้เนาะแล้วก็ error ตัวนี้เป็น new ในขณะที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นค่าน้อยกว่า0ก็คือ-2นี้ก็จะเข้าข้างบนนี้บอกว่าให้ return 0ออกมาแล้วก็ error ว่า cannot square root negative number เรียบร้อยแล้วครับบทนี้ต่อไปนะครับต่อไปเป็น reader เนี่ยเป็นการใช้ IO package เนาะ IO package ก็ง่ายๆเราใช้อ่านเขียนนะครับโอเค IO reader interface ก็คือแสดงถึงการอ่าน end of stream of data เนาะคืออ่าน data ไปจนจบ
นั่นแหละใน Go Standard Library เนี่ยมีการ implement interface นี้หลายๆแบบอยู่แล้วนะครับทั้งการ include file network connection การบีบัตไฟล์การเข้ารหัสเนาะ cipher แล้วก็อื่นๆเนาะโดยที่ io.reader interface เนี่ยก็มี read method แบบนี้read เป็น method ที่ใช้กันเยอะในการอ่าน data ที่เป็นสไลด์เนาะสไลด์ไบต์สไลด์ครับซึ่งก็จะคืนค่าจำนวนไบต์ออกมารวมถึงมี error ด้วยถ้าเกิดมี error เนาะโดยที่ถ้าเป็นการสิ้นสุดไฟล์ก็จะออกมาเป็น end of file ก็คือจบไฟล์แล้วประมาณนี้ตัวอย่างในการสร้าง string.reader นะครับเพื่อจะดึงข้อมูลทีละ8ไบต์ออกมาแต่ละครั้งนะครับก็เริ่มมาเลยเราต้องประกาศเราต้อง import เนาะ fmt io แล้วก็ strings ครับเสร็จแล้วเราประกาศ string ตัวหนึ่งเป็น new reader แบบนี้เป็นคำว่า hello reader นะครับใส่ตัวแปร r ไว้ถัดมาเราบอกว่า b ก็คือเป็นการ make ตัวไบต์สไลด์นะครับ8ค่าเนาะก็คือ8ไบต์ครับเสร็จแล้วก็เราก็มา for อันนี้สังเกตดูเห็นไหมครับ for แบบ infinity นะครับ for แล้วไม่มีเงื่อนไขอะไรเนาะโอเคซึ่งการ for แบบนี้ก็มาถึงปุ๊บก็อ่านเลยก็เอา r เนี่ย r string new reader เนี่ยมา read โดยที่read 8ไบต์อันนี้เป็นการกำหนดจำนวนไบต์เนาะก็อ่าน8ไบต์โดยที่ผลออกมาจะออกมาที่ n กับ error แบบนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ออกมาดูเราดูกันเลยก็ได้ครับสังเกตดู n เนี่ยได้ว่าอ่านมาทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่นะก็บอกว่าอ่านทีละ8อ่านครั้งแรกได้8เนาะได้8ตัวอักษรว่าง่ายๆแล้วก็ error เป็น new ก็คือไม่ error ตรงนี้เสร็จแล้วบอกว่า b เป็นอะไร b ก็คือค่าที่อ่านออกมาได้จริงเนาะก็ได้เป็น72 101 108แบบนี้8ตัวเนาะเสร็จแล้วก็คือบอกตรงนี้บอกว่า printf ออกมาโดยที่เป็นการ print b ตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัว n ก็คือถึงตัวที่8ตัวนี้นะเนาะ print ออกมาก็คือมันจะได้เป็นคำว่า hello, r อันนี้คือ8ตัวอักษรนะครับข้างหน้านี่1 3 4 5 6เนาะแล้วก็เว้นวรรค1แล้วก็ r ก็คือเป็น8ตัวอักษรเสร็จแล้วก็พอมาถึงตรงนี้ error เป็น end of file ยังไม่ใช่นะครับก็วนอีกรอบนึงพอวนอีกรอบก็อ่านมาอีก8มันจะอ่านจากเคอร์เซอร์ล่าสุดที่จบอยู่ที่ r นะครับก็คือได้ eadr แล้วก็เครื่องหมายตกใจเพราะฉะนั้นก็จะได้6ตัวเนาะ6ตัวแล้วก็ error ไม่มี b ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับก็คือมันจะเก็บมาแค่6ตัวนี้ส่วนอีก2ตัวเนี่ยมันไม่ได้ไปแทนนะครับเพราะว่าค่าเดิมที่มันอ่านอยู่ในarray ตัวนี้มันก็ยังคงอยู่เนาะไม่ได้ไปยุ่งแต่ว่าในการพิมพ์เนี่ยเราบอกว่าพิมพ์แค่ตัวแรกจนถึงตัวที่ n เท่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยพิมพ์มาแค่ eadr แล้วก็ดอกจันมันจะไม่พิมพ์2ตัวท้ายคือเว้นวรรคกับ r ออกมาด้วยแค่นั้นเองพอวนรอบที่3เนื่องจาก n เป็น0แล้วเพราะว่ามันไม่เหลืออะไรให้อ่านแล้วมันจะได้ error end of file ออกมาแบบนี้ b เนี่ยก็ยังคงเดิมนะครับคงเท่าอันนี้อยู่เพราะมันไม่ได้ยุ่งอะไรเนาะแล้วเราบอกว่าโอเคกรณีที่ n พิมพ์จากตัว0ถึงตัว0มันก็เลยไม่พิมพ์เนาะเป็นค่าว่างมาแต่ว่าอันนี้มันบอกว่า error ที่ได้ออกมามันได้เท่ากับ end of file แล้วมันก็เลยเบรกหลุดลูปออกไปอันนี้ง่ายๆนะครับแค่การอ่านตัวนี้เห็นไหมครับก็แค่การอ่านมาแล้วพิมพ์ออกมาคราวนี้บางคนอาจจะงงว่าเอ้ยแล้ว h 72คือ h เหรอแล้ว101คืออะไรเราไปดูรหัส ASCII นะครับจริงๆดูจาก https asciicode.com ได้นะครับอย่างเช่น101อย่างนี้ก็คือตัว e เห็นไหมครับเห็นไหมตัว e อันนี้101คือตัว e เราบอกว่า72คืออะไร
จริงๆเราไปดู table เลยก็ได้ตัวนี้นี่ครับเห็นไหมครับ72คือตัว S ตัวใหญ่เนาะก็คือเริ่ม hello ก็คือ S ตัวใหญ่คราวนี้เรามาดูกันจริงๆมันคือแล้วแต่ว่าจะดูคอลัมน์ไหนเนาะซึ่งในตอนนี้เราดูเป็นอันแรกสุดก็คือตัวนี้ตัว decimal เนาะเป็นเลขฐาน10ซึ่งหลักๆตัวอักษรตัว A เริ่มจาก65ถึง Z นะครับก็คือ90แล้วก็เริ่มตัวอักษรพิมพ์เล็กตั้งแต่97เป็นต้นไปอันนี้คือ ASCII เนาะซึ่งก็แปลงมาเป็นตัวแบบนี้ได้จากไบต์มาเป็นตัวอักษรครับถัดไปนะครับ Exercise Reader นะครับตัวแรกตัวนี้ก็คือบอกว่าจะทำการ implement reader type ที่จะส่งค่าASCII A ที่ไม่จำกัดออกมานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยที่อันนี้มันเป็นแพ็กเกจเมนเนาะเรา import ตัว reader ตัวนี้เข้ามานะครับแล้วก็ type reader เป็น struct เนาะคราวนี้ก็บอกว่าto do เนี่ยให้ add read byte inner method ของ my reader เข้ามานะครับโดยที่ฟังก์ชัน main เนี่ยก็คือ reader validate my reader แบบนี้เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เราก็ทำเลยก็เป็นฟังก์ชันเป็น r แล้วกันก็เป็น my reader แบบนี้นะครับก็ไม่ตอบเป็น read เนาะก็เป็น b byte แบบนี้ return เป็น int กับ error โอเคเริ่มเลยครับแล้วก็ for I assign ค่า range b เข้าไปเนาะเพราะว่าเรา read b ก็คือจำนวน b เนาะแล้วก็ range ก็ for loop I ที่อยู่ใน b ว่ากี่ไบต์โอเคเสร็จแล้วในนี้เราก็บอกว่า b I เท่ากับ a แบบนี้ซึ่ง a ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเลข65เนาะแต่ไม่เป็นไรเราเก็บเป็นตัว a เข้าไปเลยครับเราก็ปิดเสร็จแล้วก็บอกว่า return length ของ b error ไม่มีนะครับเป็น new ประมาณนี้นี่คือจะได้ไม่ว่าจะอ่านเข้ามากี่ตัวเนาะก็จะได้ a ออกไปแล้วก็ได้เลนส์ของ b ที่ส่งเข้ามาว่าอยากได้กี่ตัวแล้วก็ได้error เป็น new ครับรันเลยโอเคนี้ผลคือ validate นี้บอกว่าถูกต้องแล้วเพราะนี้เป็นการเช็คเนาะว่ามันถูกหรือเปล่าต่อไปเลยนะครับต่อไปก็ exercise แล้วครับ row 13 reader นะครับอันนี้ก็คือบอกว่า common pattern ของ IO reader เนี่ยใช้สามารถที่ wrap IO reader อันอื่นได้ก็สามารถแก้ไขสตรีมในทางอื่นได้บางส่วนนะครับตัวอย่างก็คือ gzip new reader เนาะก็คือบอกว่าใช้ IO reader เนี่ยเพื่อcompress ก็คือย่อมันเนาะย่อข้อมูลแล้วก็คืนเป็นดอกจัน gzip reader ออกมาเนาะโดยที่ implement ตัว io.reader ตัวนี้ถัดมาก็คือ implement ตัว load 13 reader นี้ implement io reader เหมือนกันโดยที่แก้ไข stream โดย apply rotation เนาะออกเป็นการเข้ารหัสของตัวอักษรทุกตัวอันนี้คือเราจะ implement read io reader เหมือนกันนะครับโดยที่ทำการ rotate ตัวอักษร13ตัวเนาะซึ่งเขาก็ตั้งต้นมาให้ว่า type เป็น rotate 13 reader ตัวนี้เป็น struct โดยที่มี r เป็น io reader แบบนี้แล้วก็ import ตัว os ตัว string ออกมา main บอกว่าให้เป็น string ตอนนี้เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ r เนี่ยเป็นผลของการเอาตัว s เนี่ยมาเข้า rotate string reader ที่เป็นตัวฟังก์ชันเนาะแล้วก็ io copy เอาตัว r ออกมาเพื่อพิมพ์ออกมานะครับโอเคอันนี้คือสิ่งที่เราทำคืออะไรถ้าเราดูจาก
ตัว ASCII เนาะเมื่อกี้เทเบิลที่บอกตัว A จนถึงตัว C เนี่ยมีทั้งหมด26ตัวอักษรเนาะเพราะตัวอักษรภาษาอังกฤษอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วหลักการก็คือถ้าเป็นตัว A เราจะบวก13เข้าไปจาก65จะกลายเป็น78แบบนี้ B ก็บวก13เข้าไปกลายเป็น79นี่ทำจนถึงตัว M เนาะตัว M บวก13จาก77ก็เป็น90ก็คือเป็นตัว C พอดีในขณะที่ตัว Z เนี่ยเราก็จะลบ13กลับมาเป็นตัว M แบบนี้นี่เป็นการเข้ารหัสเพราะว่าเราไม่สามารถทำร่วมกับตัวเล็กได้เนาะเพราะมันมีพวกนี้ขั้นอยู่เราก็เลยบอกว่าถ้าตัวเล็กก็ใช้บวก13แบบนี้เหมือนกันจนถึงตัว M เนาะตั้งแต่ตัว N ไปก็ใช้ลบออกมาแบบนี้นะครับนี่การเข้ารหัสที่เราจะทำคราวนี้เราทำอะไรบ้างตรงนี้มันมีการตั้งสตั๊กไว้อยู่แล้วเนาะแล้วก็บอกตรงนี้ว่าทำอะไรเราก็มาเริ่มกันเลยฟังก์ชันที่เราจะ implement เนาะmethod สิต้องเรียกว่า method ครับแล้วก็เริ่มเลยฟังก์ชันของ T ROT 13 leader แบบนี้นะครับบอกว่าเป็นการ lead เนาะก็ B เป็น byte เหมือนเดิมโอเค return เป็น integer กับ error แล้วเราก็บอกว่า n กับ e assign ค่าเป็น t ไว้เนาะassign ค่าเป็น t r read ของ b เข้าไปอันนี้เห็นไหมครับก็คือได้เป็น n กับ e เนี่ยจะได้เป็น read เนาะก็คือได้เป็น integer กับinteger กับ error ของฟังก์ชัน read ปกติเนาะก็คือเอาตัว IO reader เนี่ยมา read ออกมาครับคราวนี้เราบอกว่าเอา for i assign ค่า0 i น้อยกว่า n ก็คือจำนวนที่มันอ่านได้ทั้งหมดเนาะยังน้อยกว่า i บวกพิมพ์โอเคเสร็จแล้วตรงนี้เราบอกว่าเราใช้เป็นจริงๆมันคือสวิตช์เคสซึ่งเราใช้แทน if else นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะเรียนมาด้วยกันแล้วน่าจะพอจะรู้แล้วว่าจะทำอะไรเราก็สวิตช์เคสแล้วก็บอกว่าเคส b i มากกว่าเท่ากับ110เนาะ110คืออะไรกลับมาดูกันก็คือถ้ามากกว่า110หรือมากกว่าหรือเท่ากับก็คือตั้งแต่n ตัวเล็กเป็นต้นไปเนี่ยครับ n ตัวเล็กเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเอา bi มาลบเท่ากับ13เนาะเพื่อให้มันย้อนกลับไปเป็นตัวข้างบนในขณะที่มันถ้ามันยังตรงนี้97โอเคแล้วก็เคส bi มากกว่าเท่ากับ97 bi เราก็จะบวกเท่ากับ13แบบนี้แค่นี้เองครับก็ทำเป็น4เคสเนาะ bi มากกว่าเท่ากับ78นี้สังเกตดูนะครับนี้ก็ตัว n 78เนาะแล้วก็ข้างบนก็คือ65 78แล้วก็จะ bi มาลบเท่ากับ13สุดท้ายก็เคส bi มากกว่าเท่ากับ65 bi บวกเท่ากับ13เรียบร้อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เราการเคสตรงนี้มันจะทำแค่ตรงนี้เนาะถ้าเกิดทำ success มันก็จะหยุดที่ตัวมันเองฉะนั้นเราเลยเขียนแบบนี้ได้จริงๆมันคือการ if else นั่นแหละครับถามว่าตัวอักษรที่มันเป็นอักขระพิเศษเราต้องสนไหมเนื่องจากเป็นการอ่านเนาะซึ่งเราอ่านเป็นสตริงอยู่แล้วเราไม่ได้เขียนอักขระพิเศษเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้ามันได้มาเนี่ยสมมุติมันได้มาตรงช่วงระหว่างนี้
ได้เป็น96หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวอักษรพิเศษตรงนี้มันก็จะบวก13ไปนะครับกลายเป็นตัวอักษร ASCII ปกติเนาะซึ่งเราก็ไม่ต้องคอนเซิร์นเพราะมันก็จะกลายเป็นตัวอักษรที่อ่านได้ครับคราวนี้กลับมา return NE ออกมาหรือใครจะบอกว่าswitch case เราบอกว่า default bi เท่ากับอะไรดีเป็นตัว a อย่างนี้65ก็ได้นะครับก็จะได้ตัวถ้าเป็นตัวแปลกๆที่ไม่ใช่ ASCII ก็จะกลายเป็นตัว a ทันทีหรือเราบอกว่าไม่เอาเราไม่เอาอันนั้นเราเอาเป็นตัวค่าโคลอนก็คือเป็น58เป็น58แบบนี้ก็ได้นะครับนี้เราฟอร์แมตทีนึงโอเคเรียบร้อยในตัวนี้ก็ใช้แบบนี้ได้เลยเราก็กดรันดูนี่มันก็จะบอกว่า you crack the code เห็นไหมครับเพราะว่าอันนี้เราบอกว่าเอาตัวใดๆเป็นโคลอนเนาะสมมุติเราบอกว่าไม่เอาอันนี้ไม่เอา default ตัวอักษร space เนี่ยมันก็จะได้ของมันนี่เมื่อกี้ตัวดอกจันตัวสเปซเราทำเป็นโคลอนหมดเลยฉะนั้นถ้าเราไม่เอาก็เป็นแบบนี้ก็จะได้เป็นค่านี้ครับโอเคอันนี้เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเลยนะครับ24แล้วก็คือ image นะครับ package image จะเป็นการกำหนด image interface เนาะโดยที่ package image เนี่ยก็คือบอกว่า image interface จะมี color model มี bound แล้วก็ add xy นะครับเพื่อจะบอกจุดเนาะโดยที่สี่เหลี่ยมเนี่ยจะ return bound method เท่ากับ image dot rectangle นะครับก็คือสี่เหลี่ยมนั่นแหละคราวนี้ก็ color dot color แล้ว color dot model เป็น interface ด้วยเหมือนกันนะครับในนี้กับอันนี้ครับแต่เราจะ ignore ไปก่อนนะครับใช้เป็นdot RGBA กับ RGBA model แบบนี้เนาะโอเคเรามาเริ่มดูตัวนี้กันเลยรันดูนะครับก็คืออันนี้เรา import ตัว image มาเนาะมันก็จะบอกว่า image new RGBA ขึ้นมา1ตัวโดยที่เอาเป็น00 100 ก็คือเรียกว่าอะไร100 คูณ 100ว่าง่ายๆคราวนี้เราบอกว่า print m dot bound นี่นะครับก็คือจะได้เป็นสี่เหลี่ยมเราก็จะบอกว่าเป็น00ถึง100ครับคราวนี้เราบอก print m add ตัวนี้00 RGBA นะครับก็จะได้เป็น0000เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดอะไรเนาะ color ก็จะเป็นสีปกติสีเป็น0ปกตินะครับโอเคถัดไปเลยครับ exercise แล้วครับบอกว่าจำ picture generator ที่เขียนก่อนหน้านี้ได้ไหมให้เขียนอีกอันหนึ่งโดยที่ครั้งนี้ให้คืนเป็น image.image แทนที่จะ return เป็น slide of data นะครับคราวนี้ก็บอกว่ากำหนด image type ของตัวเอง implement method ที่จำเป็นแล้วก็เรียกด้วย show image แบบนี้ bound ควรจะ return image rectangle นะครับก็คือเป็นประมาณนี้ครับ color model ควรจะ return เป็น color RGBA model แล้วก็ add ควรจะ return color นะครับโดยที่ค่าเนี่ยก็จะได้เหมือนจาก picture generator แบบนี้นะครับโอเคเริ่มมาเนี่ยก็จะบอกว่าเรา import ตัวพิกเข้ามานะครับแล้วก็ type เป็น image เป็น struct ตัวหนึ่ง main ก็ไม่มีอะไรแค่ประกาศว่าเป็น image แล้วก็ show image เลยครับคราวนี้เราเริ่มยังไงตอนนี้ไม่ต้อง10 วิแล้วเนาะเราไปกันเลยดีกว่าโอเคครับเริ่มมาเลยก็ได้ image struct ต้องมีอะไรบ้างมันต้องมีตัวแปรเนาะอย่างแรกเลยคือเราต้องมีความสูงกับความยาวเนาะเป็น integer เหมือนกัน
ถัดมาเราต้องมีการทำเมธอด3 ตัวเมื่อกี้ที่บอก bound color model แล้วก็ add ครับเราก็เริ่มเลยฟังก์ชัน name image bound ก็เป็น image dot rectangle อันนี้เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าต้อง return เป็นตัวนี้เนาะโอเคคราวนี้เราทำอะไรข้างในเราก็ return มาเลย return อะไร return image dot rect เนาะแล้วก็บอกว่าเป็น00 wh ต้องเป็น m.w กับ m.h นะครับโอเคแบบนี้เนาะถึงจะได้โอเคคราวนี้เรามาบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าเป็นฟังก์ชัน color model ล่ะอันนี้ image ก่อนเนาะก็ colorแล้วก็ return เขาบอกว่าต้อง return rgba model แบบนี้เนาะสุดท้ายฟังก์ชัน m image เมธอดอะไรเมธอด add เนาะ x y ทั้งคู่เป็น integer เนาะแล้วก็ return เป็น color color บอกว่า v u in 8 x คูณ y ปึ๊บอันนี้ได้เป็น add เข้าไปแล้วก็ return color rgba อันนี้เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็น rgba เนาะแล้วก็เป็น v 255 แบบนี้ครับคราวนี้เราบอกว่าตรงนี้ฟังก์ชัน name image เราต้องทำอะไรเราต้องบอกว่าเป็นรูปไซส์ไหนเนาะเราบอกเป็น128 คูณ 128ก็ได้แบบนี้แค่นี้เองครับเราก็ลองดูเลย format ที่1โอเคได้เนาะขอไปครับอันนี้ต้องเป็นปีกานะครับโอเคเรา format ดูใหม่นะครับโอเคได้แล้วรันดูโอเคได้รูปนี้แล้วครับคราวนี้เรามาลองเปลี่ยนดูนะครับจริงๆเราสมมุติเราบอก255เรา v มาไว้ตรงนี้เห็นไหมครับรูปก็จะเปลี่ยนไปเนาะอันนี้คือเปลี่ยนสีเนาะสมมุติผมบอกว่า255ไว้นี่มันคือสีขาวกับสีV เนาะก็คือสีคล้ายๆน้ำเงินม่วงๆฉะนั้นรูปก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนสีอะไรก็แล้วแต่ของเราเนาะคราวนี้เราบอกว่าเปลี่ยนฟังก์ชันด้วยเราเป็นยกกำลังเปลี่ยนเห็นไหมครับเราบอกว่าเป็น V เป็น255แบบนี้นะครับเปลี่ยนสีไปแล้วครับอันนี้เราก็เล่นได้หลายอันเนาะสมมติอันนี้เราบอกว่าเป็น V อีเมลเป็น255นี่ก็จะใหญ่ขึ้นเนาะนี่ก็แล้วแต่การเล่นของเราเลยว่าจะไปเล่นอะไรบ้างนะครับโอเคจบบทนี้แล้วนะครับโอเคจบบทนี้แล้วต่อไปเป็นบทtype parameter เนาะก็บอกว่า Golang เนี่ยสามารถที่จะเขียนเพื่อทำ type หลากหลายเนี่ยใน type parameter ได้ type parameter เนี่ยของฟังก์ชันเนี่ยกำหนดด้วยเป็น bracket แบบนี้นะครับเป็นปีกอย่างนี้ก่อนฟังก์ชัน argument นะครับการประกาศตัวนี้หมายความว่า s เนี่ยเป็นสไลด์ของ t ของ type t เนาะแล้วก็เติมด้วย built-in constraint ที่ comparable เนาะตัวนี้ที่เป็น t ที่ comparable ครับ
แล้วก็ x เนี่ยเป็นvalue ของไทป์เดียวกันด้วยแบบนี้นะครับ comparable เนี่ยมีประโยชน์สำหรับ constraint ในการทำให้มันเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นเท่ากับไม่เท่ากับ operator อย่างนี้นะครับแล้วก็ในตัวอย่างก็จะให้เห็นนะครับในตัวอย่างก็เริ่มมาเลยก็บอกว่าอินเด็กซ์เนี่ยจะคืนค่าอินเด็กซ์ของ x เนาะใน s ก็คืออยู่ใน s เนี่ยก็ return index กับ v ออกมาเนาะโอเคหรือ-1ถ้าไม่เจอหมายความว่าถ้าไม่เจอแล้วก็เป็น-1ครับคราวนี้ในนี้ทำอะไรในนี้ก็ return มาเป็น i กับ v เนาะ v กับ x เนี่ยเป็น type t เนาะเพราะ v เนี่ยคือ value เนาะ value ซึ่งเราบอกว่า s เป็นสไลด์ของ t เพราะฉะนั้น v ก็จะได้ค่าเป็น type t ออกมาซึ่งสามารถเปรียบเทียบ comparable constraint ก็คือ t comparable แบบนี้เพราะฉะนั้นสามารถใช้เท่ากับตรงนี้ได้เนาะถ้า if v เท่ากับ x ตัวนี้ก็ return i ก็ return index ตัวนี้ถ้าไม่งั้น return -1เนาะเรารันดูเลยอันนี้เขาเริ่มมาว่าเป็น integer เนาะ t คือ integer แล้วก็มีตัวแปร4ตัวให้ si รับค่าเข้ามาถัดมานะครับก็บอกว่าเอาprint ฟังก์ชัน index ตัวนี้เนาะโดยที่เอา si ใส่เข้ามาเป็น s slide s ตัวนี้แล้วก็ x เนี่ยคือ15เพื่อเปรียบเทียบกันเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะทำเท่าไหร่มันก็จะได้เป็นเลข0 1 2ครับก็จะได้ return 2ออกมาในขณะเดียวกันอันนี้บอกว่าเป็น string t คือ string เนาะมี3ค่า full bar แล้วก็ bars ใส่ใน ss ใส่ไปในฟังก์ชัน index เหมือนกันแล้วก็เทียบกับ hello เนาะซึ่งมันไม่เท่าเลยสักอันเพราะฉะนั้นรอบแรกไม่เท่ารอบ2ไม่เท่ารอบ3ไม่เท่าก็เลย return -1แบบนี้ถัดมาเป็น generic type นะครับอันนี้บอกว่า go support generic type ด้วยเราจะเริ่มจากการเอา link list ตัวนี้นะครับมาเก็บค่าต่างๆเนาะโดยที่เขาไม่มีอะไรให้เลยนะครับเราต้องเขียนเองเนาะเราก็เริ่มเลยว่าตัวนี้เริ่มจากเอาทำฟังก์ชันเป็น xs เป็นดอกจัน list t แบบนี้นะครับแล้วก็ string return เป็น string อันนี้เรา implement ตัว stringer นะครับอันนี้เราบอกว่าถ้า xs.next เท่ากับ new นะครับเราจะ return fmt.sprintf ด้วย value เป็น %v ไหมแล้วก็ next new แล้วก็ xs.value พิมพ์ออกมานะครับอันนี้แต่ถ้าไม่ใช่เราบอกว่าเราจะ return fmt.sprintf value v next s wow แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเนื่องจากมันเป็น list t เพราะฉะนั้นเราจะเป็น fmt.sprint f xs.next อีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้โอเคเรียบร้อยถัดมาเราบอกว่าเราทำฟังก์ชันตัวหนึ่งในการ append t any ก็คือตัวนี้นะครับบอกว่า xs เนี่ย
เป็นดอกจัน list t มาด้วย x t แบบนี้แล้วดอกจันด้วย list t ก็คือเป็น return ตัวนี้เนาะบอกว่าโอเคฟังก์ชันเป็นแบบนี้เราบอกว่าถ้า xs.next เป็น new xs.next เท่ากับ new list x เข้าไปแบบนี้โอเคเป็น new list ของ x แล้วก็ return xs else ด้วย ys ใส่ค่า s เข้าไปเนาะแล้วก็ ys เท่ากับ append ys.next x แล้วก็ return xs นะครับแบบนี้โอเคคราวนี้ที่เราเรียก new list ตรงนี้มันยังไม่มีฟังก์ชันเนาะแสดงว่าเราต้องมีฟังก์ชัน new list อีกทีฟังก์ชัน new list โดยที่รับค่า t any เข้ามาเป็น var tจัน list t xs เท่ากับ new list t xs.val เท่ากับ val xs.next เท่ากับ new แล้วก็ return xs ออกไปนี่ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับสุดท้ายในเมนเราบอกว่าที่เราจะเทสเราบอกว่าเอา xs ใส่ new list เข้าไป1 ทีก่อนโดย0เนาะแบบนี้แล้วก็ fmt.print line ออกมา for ด้วย i assign 1 i น้อยกว่า5 i บวกxs เท่ากับ append xs i fmt.print line xs แบบนี้โอเคก็น่าจะปริ้นออกมาโอเคแบบนี้เนาะลองดูครับรันดูนะครับcannot use 16 65โอ้โทษทีครับมัน f ไม่ได้นะเพราะเราแค่ return ค่ามันต้อง s print return ค่าออกไปโอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็บอกว่ากำหนดครั้งแรกนะครับด้วย new list ด้วยเลข0เนาะก็ได้value เป็น0แล้วก็next เป็น new แบบนี้ซึ่งอันนี้พอ new list ปุ๊บมันก็จะมาทำฟังก์ชัน print line ตรงนี้ด้วย xs ก็จะเอา xs มา print ซึ่งก็จะได้เป็น value กับ new แบบนี้อันแรกนะครับถัดมาบอกว่า for i เท่ากับ1พอเรา0ไปแล้วเนาะ for i เท่ากับ1เรา append เข้าไปด้วย1ตรงนี้คน apply เข้าไปด้วย next เป็น new อยู่เนาะตอนนี้เราก็ new list เข้าไปตรงนี้แล้วก็ใส่ค่าเข้าไป return เข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น0 next เป็น1แล้วก็next ใน next ตัวนี้ก็จะเป็น new อยู่แบบนี้ก็จะวนไปนะครับอันนี้ก็จะมาเรียก new list ตัวนี้พอ append มันก็จะมา append ตรงนี้ new list ก็จะมาเรียกตรงนี้แบบนี้นะครับวนไปพอวนเสร็จปุ๊บเราบอกว่า print อีกทีหนึ่งมันก็พอวนได้ค่าหนึ่งพอ print ก็จะมาเรียกอันนี้ซึ่งมันก็จะเอาใน list ที่ next ไม่ใช่ new เนี่ยมาคำตัวล่างแล้วก็จะเรียกฟังก์ชันซ้ำไปพอมันได้เป็นเจอตัวสุดท้ายที่เป็น new มันก็จะ return ออกมาเป็นปกติแบบนี้ครับก็จะวนไปเนาะอันนี้คือเสร็จแล้วจบบทนี้แล้วครับต่อไปน่าจะเป็นบทสุดท้าย
coroutine นะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ coroutine จริงๆหลักๆฟีเจอร์นี้ใช้สำหรับตัวการทำ concurrency นะครับโดยที่ coroutine เนี่ยเป็น lightweight thread เนาะซึ่งตามที่อธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามันใช้ memory น้อยมากนะครับโอเควิธีการเขียนเราเขียนเป็นมาแบบนี้นะครับก็คือเป็นคำว่า go อยู่หน้าเนาะแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ชื่อฟังก์ชันนะครับแบบนี้โดยที่อันนี้ก็จะเป็นการรันฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน f นี้เหมือนกันแต่ใช้ thread หรือไม่ใช้ thread เห็นไหมครับต่างกันแค่คำว่า go ข้างหน้าแค่นั้นเองครับซึ่งการรันเนี่ยก็คือจะบอกว่าgo routine เนี่ยจะใช้address space เดิมนะครับไม่ได้ไปใช้ address space ใหม่เนาะซึ่งมันจะเข้ามาถึงการใช้ share memory เนาะเพื่อให้ข้อมูลมันซิงค์อัพกันไม่ได้แบบไปทำจอง memory ใหม่ทั้งชุดอะไรอย่างงี้มันก็เลยช่วยให้เป็น lightweight ครับคราวนี้การซิงค์แพ็กเกจเนี่ยก็คือจะมีประโยชน์เนาะมันทำให้อันนี้เหมือนที่บอกเนาะไม่ให้โกเนี่ยไปสร้างพื้นที่ใหม่ให้เปลืองโอเคเรามาดูกันในฟังก์ชันเลยดีกว่าครับโอเคฟังก์ชันนี้บอกว่าให้พูดโดยที่ใส่สตริงเข้ามาแล้วก็พูดออกมานะครับก็คือให้พิมพ์อะไรออกมาบางอย่างนั่นแหละโดยที่ในฟังก์ชันนี้ก็จะมีการสลีปเอา100คูณกับมิลลิเซคันนะครับก็คือคูณออกมา100มิลลิเซคันแล้วก็ปริ้นออกมาครับโดยที่วนลูปไป5ครั้งโอเคแบบนี้นะครับส่วนการเรียกเราก็จะเรียกเป็นgo routine ก่อนเนาะก็คือเป็นเทรดออกไปก่อนแล้วค่อยมาเรียกฟังก์ชันอีกรอบหนึ่งข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะทำงานพร้อมกันได้ลองรันดูนะครับอันนี้เห็นไหมครับมันจะมี hello world hello world เห็นไหมครับมันจะสลับกันเนาะคราวนี้เราลองกดอีกทีมันอาจจะเรียงไม่เหมือนเดิมได้นะครับhello world hello แต่นี้ world แล้ว hello world แบบนี้นะครับเห็นไหมครับตอนนี้มีสลับกันนิดนึงครับลองอีกทีครั้งที่3 hello world hello อันนี้เป็น world นะครับแล้วก็ hello ข้างล่างเนาะกลับไปเหมือนนั่นแรกครับโอเคอันนี้แค่จะให้ดูว่ามันเป็นการเรียกเทรดซึ่งไม่ได้อาจจะไม่ได้ตรงกันซะทีเดียวครับถัดไปเลยนะครับถัดไปอันที่2เป็น channel เนาะ channel เนี่ยก็เป็นตัวแปรเนาะที่จริงๆหลักๆคือใช้รับหรือส่งค่าโดยใช้operator ตัวนี้นะครับตัวหมายน้อยกว่าแล้วก็เป็นขีดเป็นลบเนาะครับซึ่งอันนี้ก็คือบอกว่าถ้าเราจะส่งค่าเข้าไปให้ตัวแปร channel เนี่ยก็ใช้ค่านี้เข้าไปที่ตัวแปร channel หรือถ้าเกิดเราจะรับออกมาก็ assign ออกมาแบบนี้จากตัว channel ส่วนอันนี้ถ้าเราไม่ได้ประกาศตัวแปรไว้อยู่แล้วเนาะก็เป็นการใช้โคลอนเท่ากับเพื่อประกาศตัวแปรใหม่ครับโอเคอันนี้มันก็แค่จะบอกว่า direction ของ data นั่นก็คือไหลตามลูกศรเนาะก็คือจาก v ไป channel ไป v แค่นั้นเองครับคราวนี้ก็คือบอกว่าเหมือนกับ map หรือสไลด์หรือตัวแปร2ชนิดนี้เนี่ย channel เนี่ยก็คือสามารถใช้ make ได้เหมือนกันนะครับโดยที่ชนิดตัวแปรเนี่ยสังเกตดูมันจะมี2ตัวนะครับตัวแรกคือเป็นการบอกว่าเป็นตัวแปรชนิด channel เนาะแล้วก็ channel นี้เป็น integer หรือเป็น boolean แล้วก็กำหนดข้างหลังนี้ครับอันนี้เป็นชื่อตัวแปรครับโอเคคราวนี้มันก็บอกว่าการส่งหรือรับเนี่ยมันก็จริงๆโดยปกติโดย default เนี่ยมันจะทำเมื่ออีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยเนาะครับก็คือบอกว่าทำเสร็จปุ๊บมันถึงจะassignมาอีกฝั่งหนึ่งครับแค่นั้นเองคราวนี้เราก็มาดูในตัวอย่างอันนี้เขาให้เป็นการบวกเลขนะครับก็คือฟังก์ชันนี้บอกว่ารับ s ที่เป็น slide int นะครับแล้วก็มี c เป็นตัวแปร channel ประเภท int เริ่มต้นมาเนี่ยก็เอา
sum เท่ากับ0ก่อนเนาะเป็นตัวแปรใหม่นะแล้วก็เอาs เนี่ยก็คือที่เป็น slide in เนี่ยมา range เอาเฉพาะ value เนาะเราไม่สนใจ index ครับแล้วก็เอา sum เนี่ยมาบวกไปเรื่อยๆบวก value ไปเรื่อยๆจนครบเสร็จปุ๊บก็เอา sum มาส่งค่าเนาะให้กับตัว channel ตัวนี้ครับโอเคคราวนี้เรามาดูในตัวเมนกันตัวเมนก็คือบอกว่า s เนี่ยเป็นslide in ที่มีตัวเลขตามนี้นะครับแล้วก็ c เนี่ยเป็นตัวแปร channel เนาะซึ่งเป็น channel แบบประเภท int ครับเสร็จแล้วก็เรียกฟังก์ชัน sum โดยเข้าเป็น thread 2 thread นะครับแล้วก็ในตัวแปรตัวนี้ก็คือบอกว่าthread แรกเนี่ยเอาตัวแปร slide s ตัวนี้ที่เป็น int เนี่ยเอาตัวตั้งแต่ตัวแรกเลยเนาะเราไม่กำหนดเนาะก็คือตัวที่0นั่นแหละไปจนถึงเล้งหาร2นะครับซึ่งนี้เล้งมันคือ6เนาะก็คือเอา3ตัวแรกเข้าไปแล้วก็ส่ง channel เข้าไปด้วยครับเสร็จแล้วก็ฟังก์ชันที่2เนี่ยที่เรียกด้วยเทรดตัวนี้ก็คือเอาจากเล้งหาร2ก็คือเป็นเอาง่ายๆก็คือเอาข้างหลังเนี่ยครับเพราะว่าข้างหลังไม่กำหนดเล้งนะไม่กำหนดตัวจบก็คือเอาข้างหลัง3ตัวแรกกับ3ตัวหลังแยกกันไปแล้วก็ส่ง channel เข้าไปด้วยเหมือนกันเสร็จแล้วหลังจากทำงานเรียบร้อยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการซัมเนาะซึ่งก็จะได้เป็น7บวก2บวก8ก็จะได้เป็น17เนาะส่วนชุดหลังก็จะได้เป็น-9บวก4ก็ได้เป็น-5ครับแล้วก็เอาตัวแปร x กับ y เนี่ยเก็บค่าก็คือ assign ค่าตัว channel เข้าไปสังเกตดูเห็นไหมครับส่ง c เหมือนกันเลยเนาะแล้วก็บอกว่าตรงนี้ก็คือ assign c ออกมา assign c ออกมา2ครั้งเก็บที่ตัวแปร x กับ y ก็จะได้ค่าจากฟังก์ชันแรกกับฟังก์ชันหลังนะครับกลับออกมาตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้มันจะทำก็คือเมื่อ2เทรดนี้ทำงานเรียบร้อยเพราะว่าตามที่เขาบอกเนาะว่าโดย default เนี่ยทั้ง send receive block เนี่ยมันจะถูกบล็อกเนาะจนกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเสร็จก็คือจนกว่าอีกฝั่งเนี้ยจะเสร็จทั้งคู่ตัวแปร x กับ y ถึงจะถูก assign เสร็จทั้งคู่ครับแล้วค่อยเอามาพิมพ์โดยที่เอา x กับ y แล้วก็เป็น x บวก y ครับเรารันดูเลยครับสังเกตดูก็จะได้ตัวแรกตัว2เนาะซึ่งอันนี้เข้าใจว่ามันเป็นการเอาตัวแรกเนี่ยได้17ตัวหลังได้-5เนาะที่บอกส่วนตอน assign เนี่ยเข้าใจว่ามันเอาตัวหลังมาก่อนซึ่งก็คือได้เป็น-5เนาะไปที่ x แล้วก็เอา17ไปที่ y เสร็จแล้วก็มาบวกกันเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น-5 17แล้วก็12เป็นออกมาแบบนี้ครับโอเคต่อไปนะครับต่อไป buffer channel นะครับ buffer channel ก็คือเหมือนเป็นการประกาศว่าเราจะใช้ตัวแปรกี่ตัวนั่นแหละครับจริงๆง่ายๆเนาะตัวแปร channel ประเภท int แล้วก็ buffer คือค่านี้ก็คืออันนี้เป็นการบอกว่าตัวแปร channel เนี้ยให้จองพื้นที่ไว้100ตัว int นะครับ100 int ว่าง่ายๆประมาณนั้นครับซึ่งการประกาศที่เป็น buffer แบบนี้ใช้ได้เฉพาะในกรณี make เนาะถ้าเราเป็นการประกาศธรรมดาโดยไม่ใช่ make ก็จะใส่ค่านี้ไม่ได้ครับซึ่งในนี้เราก็จะมาประกาศนะครับโดยที่การประกาศก็จะบอกว่าเป็นตัวแปร channel ประเภท int เนาะ buffer คือ2ก็คือ2ตัวแล้วเราก็บอกว่าตัวแรก assign ค่า1เข้าไปตัวที่2 assign ค่า2เข้าไปแล้วพิมพ์ออกมาซึ่งง่ายๆก็จะได้1กับ2นั่นแหละครับแค่นั้นเองครับเขาบอกตัวอย่างว่าลอง modify ตัวอย่างด้านขวานี้ให้มัน overfill buffer นะครับสมมุติอันนี้เราประกาศแค่2เนาะผมบอกว่าผมจะ assign ค่าเข้าไปเพิ่มเป็น3แล้วพิมพ์ออกมาจริงๆน่าจะตายตั้งแต่ assign 3นี้แล้วนี่เห็นไหมครับมันบอกว่าfatal error เลยนะครับ deadlock เลยผมบอกว่าจริงๆมันจองไว้แค่2เองแต่ใส่เข้ามาทั้ง3เนี่ยมันไม่รอดนะครับโอเคทีนี้เราบอกว่าโอเคเราประกาศเป็น3นะครับ
รันดูครับได้แล้วครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือมันบอกว่าจองไว้3นะเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้3ครับต่อไปนะครับต่อไปเป็น range กับ code นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการบอกว่า sender เนี่ยสามารถ close channel เนาะก็คือตรงนี้ที่เป็น close channel เนาะโดยที่บอกว่าอันนี้ไม่มีค่าที่จะส่งต่อแล้วนะจบแล้วผู้รับเนี่ยก็สามารถเทสได้ว่าโอเคโค้ดถูกต้องหรือเปล่าหลังจากนั้นโดยที่ใช้เป็นการ assign ค่าแล้วก็เป็น v คอมมาโอเคแบบนี้อันนี้ก็สามารถเทสได้เนาะโดยที่ถ้าโอเคเป็น false เนี่ยก็คือไม่มีค่าที่รับเพิ่มแล้วก็ channel เป็น close แต่ถ้าโอเคเป็น true แสดงว่ายังมีรับเพิ่มมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้ loop เนาะในการดึงค่า channel เนี่ยเราใช้แค่ for ตัวแปรรับค่า range ของ channel นะครับไม่ได้มีเป็นindex หรือ value อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือจะ loop จนกว่าจะ close เนาะคราวนี้เขาก็จะบอกว่า sender เนี่ยเป็นคน close channel เนาะก็คืออันนี้เป็นการ assign ค่าเนาะแล้วก็บอกว่า close ไปแต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยคนที่ตรงเนี้ยเป็นคนที่รับค่าบอกว่าขอ close channel ก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะครับขอ close channel เลยเนี่ยไม่ได้ต้องไป close จากคนที่ส่งเนาะครับโอเคเราดูตัวอย่างเลยก็ได้ครับตัวอย่างก็คือเป็นฟังก์ชัน Fibonacci นะครับซึ่งจริงๆเข้าใจว่าฟังก์ชันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เขียนค่อนข้างสั้นเลยถ้าในคลิปที่ผ่านมาที่ผ่านมาแล้วนะครับผมเขียนจะยาวกว่านี้เนาะเพราะผมเขียนเป็นแบบลูกทุ่งหน่อยแต่ถ้าเกิดเขียนสั้นๆก็คือเท่านี้เลยก็คือแค่การประกาศ x กับ y เป็น0กับ1แล้วก็มาวนลูปไปเลยถึงจำนวน n ที่ต้องการแล้วก็ i บวกๆเนาะแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็จะได้เลยตั้งแต่พอวนมาเนาะรอบที่ n เนี่ยผลลัพธ์ก็คือค่า x เลยครับเสร็จแล้วก็ในค่า x กับค่า y ของเตรียมไว้สำหรับรอบถัดไปก็คือเอาค่า y มาเก็บใน x เนาะแล้วก็เอาค่า x บวก y มาเก็บใน y สำหรับวนรอบถัดไปอันนี้คือการเขียนแบบสั้นๆเนาะคราวนี้ Fibonacci เขาบอกว่าวนไปจนกว่าจะถึง n แล้วก็ close c ซะ close channel ซะเพราะว่ามันจบแล้วครับเพราะนั้น c เราก็จะได้ตัวแปรเท่ากับที่มันวนเนาะแล้วก็เราก็ close ไปใน main เนี่ยทำอะไรใน main บอกว่าโอเคมา make ตัวแปร channel เป็น int เนาะโดยที่กำหนดขนาดเป็น10เสร็จแล้วก็เรียกFibonacci ฟังก์ชันด้วยฟังก์ชัน go ก็คือเป็น go routine ครับเสร็จแล้วก็ส่งแคปของ c เข้าไปซึ่งแคปของ c ก็คือ10นั่นแหละครับก็คือเขาเรียกอะไรแคปของ c ก็เป็นการบอกว่าจำนวนตัวแปรที่ channel มีการจองไว้จำนวนเท่าไหร่แล้วก็ส่ง c เข้าไปเพื่อรับค่าผลเนาะเสร็จแล้วก็อันนี้ก็เป็นการลูปตามที่เขาเขียนตรงนี้เนาะก็คือลูปเอา channel มาปริ้นออกมาครับโอเคเราลองรันดูเลยนะครับเห็นไหมครับก็อันนี้เนาะบอกว่าส่งตัวแปร c เข้าไปแล้วก็แคปก็คือ10มันก็จะวน10รอบแล้วก็โคลสเพื่อปริ้นออกมาครับนี้ก็จะวน10รอบเพื่อปริ้น Fibonacci ตัวเลขออกมานะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเนาะแต่จริงๆตรงนี้สมมุติว่าผมบอกที่ผมบอกแคปคือ10เนาะผมบอกส่ง10เข้าไปก็ได้ครับค่าก็จะได้เท่ากันครับอันนี้ก็คือตัวอย่างในการส่งค่าเข้าไปแล้วก็มีการ close นะครับแล้วก็พิมพ์เนาะเป็น loop ออกมาต่อไปนะครับ select statement เนาะ select statement ก็ใช้ใน go routine เพื่อให้รอoperation ที่เป็นหลายๆตัวนะครับโดยที่ select เนี่ยจะบล็อกจนกว่า1ในหลายๆเคสเนี่ยสามารถรันได้แล้วก็จะ execute เคสนั้นๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายๆเคสที่พร้อมที่จะรันได้พร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะ random ออกมา1เคสครับคราวนี้เรามาดูกันที่โค้ดเลยดีกว่าครับอันนี้เนาะก็จะบอกว่าฟังก์ชัน Fibonacci เนี่ยประกาศทั้ง C และ Quit เป็น
ตัวแปร channel เนาะประเภท integer โดยที่ x และ y เนี่ยในฟังก์ชันนะครับ x และ y เนี่ยก็ประกาศค่า0และ1เข้าไปใน x และ y เนาะแล้วก็ for แบบ infinity เนาะโดยที่เอา select ตรงนี้นะครับ select คำสั่งที่เราใช้เนาะโดยที่ select case นะครับพอ select case เนี่ยก็จะบอกว่ามันก็จะมีเคสอะไรบ้างมีเคสที่เอา x มาใส่ c โดยที่อันเนี้ยก็จะเป็นเคสของการวนลูปต่อไปรอบตัดไปนะก็คือเอา x มาใส่ c แล้วก็วนลูปรอบตัดไปหรือถ้าเป็นเคสที่เอา quit มาใส่ค่าที่เป็นว่างตรงนี้เนาะก็คือเหมือนบอกว่าเป็นการจบนั่นแหละเราก็จะพิมพ์คำว่าจบแล้วก็รีเทิร์นออกไปครับคราวนี้เรามาดูในเมนบอกว่าประกาศตัวแปร c แล้วตัวแปร quit เนาะเป็นตัวแปร channel ประเภท integer เหมือนกันอันนี้เราทำเป็น make 2 กันเนาะแล้วก็มา go function เข้าไป go function ก็คือตรงนี้เขียนเป็นฟังก์ชันขึ้นมาเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ประกาศเป็นฟังก์ชันอื่นเนาะแล้วก็ใช้ go เพื่อเรียกเป็น text ใน go ทำในฟังก์ชันนี้ทำอะไรฟังก์ชันนี้ก็คือเราจะ for ไปแล้วก็ตั้งแต่0ไปจนถึงน้อยกว่า10นะครับวนไปบวกแล้วก็บอกว่าเราพิมพ์ไลน์โดยที่assign ค่า c อันนี้นะครับไม่ได้บอกว่า assign ค่า c เข้าไปที่อะไรเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นการ assign ค่า0เข้าไปที่ quit นะครับนี่คือ go function เนาะเสร็จแล้วก็มาเรียก Fibonacci ตัวนี้ซึ่งอันเนี้ยมันรันอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะพอประกาศ Fibonacci เข้าไปบอกว่าส่ง c กับ quit c ที่เราประกาศเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นการเก็บตัวนี้ไว้เนาะแล้วมันก็บอกว่าส่ง c เข้าไป c ก็คือเข้ามาที่นี่พอเข้ามาที่นี่เกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดการที่บอกว่าโอเค c เข้ามารอบแรกเนาะก็ x เป็น0 y เป็น1ก็จะทำการ assign เลยว่าเอาx ที่เป็นตัวแรกเนี่ยประกาศเข้ามาที่ c เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการรับตัว0เข้ามาที่ c ก่อนเนาะในรอบแรกแล้วก็มีการบวกตรงนี้เป็นก็คือฟังก์ชัน Fibonacci ปกตินะครับแล้วก็วนไปรอบ1ก็คือเก็บ1เข้ามาก็คือ print Fibonacci 10 รอบเนาะ0 ถึง 9เสร็จแล้วพอจบอันนี้มันก็จะมาที่ตัวล่างที่บอกว่าเอาเป็น0มา assign quit เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็คือบอกว่า quit เนี่ยก็จะกลายเป็นตัวที่ถูก assign เนาะก็คือเอา quit ที่ถูก assign 0ตรงนี้ quit มา assign ให้ใครไม่ assign ให้ใครแล้วนะครับตรงนี้แต่ว่าแค่มันจะเข้าเคสล่างนี้แล้วก็บอกว่า print quit ออกมาแล้วก็ return เนาะก็จบโปรแกรมรันดูครับก็จะพิมพ์มาเนาะ0 1 1 1 1อันนี้ไปแล้วก็ไปจบที่ quit เนาะแล้วก็จบโปรแกรมครับอันนี้คือเป็นวิธีการเขียนโดยใช้ select เนี่ยเป็นการเอามารอไว้เนาะมาบล็อกไว้ว่าเคสไหนรันได้บ้างซึ่งมันก็ยังไม่รันแล้วก็มันก็จะมารันตามฟังก์ชันนี้ครับใส่0อะไรอย่างเงี้ยครับวนเข้ามาครับโอเคถัดไปนะครับdefault selection เนาะอันนี้เราบอกว่าใน select ที่เมื่อกี้เรามีเนาะเรามี default case ได้เนาะโดยที่รันเมื่อเคสอื่นไม่ ready เลยก็คือไม่พร้อมจะรันโดยที่การใช้ default case เนี่ยเพื่อที่จะพยายามส่งหรือรับโดยที่ไม่มี blocking ใดๆนะครับก็คือไม่ได้บล็อกค่าอะไรเลยซึ่งอันนี้ก็บอกว่า select case i assign ค่า c เข้ามานะครับอันนี้ใช้ i เนาะแต่ถ้าเป็น case default ก็คือรับจาก c เนี่ยจะถูกบล็อกเนาะครับก็คือเป็นเคสใดๆที่ไม่เกี่ยวกับ c คราวนี้เขามาดูฟังก์ชันนะครับเขาบอกว่าประกาศตัวแปร tick เนี่ยก็คือเป็น100มิลลิเซคันนะครับเก็บมาไว้เนาะคือ time.tick ตรงนี้ส่วน boom เนี่ยก็คือเก็บเวลา
500มิลลิเซคันไว้นะครับคราวนี้ก็มา for แบบ infinity แล้วก็บอกว่า select เนี่ยมาบล็อกเคสไว้เนาะโอเคคราวนี้บอกว่าอันนี้มีการเคสที่ติ๊กก็คือมีการเซตติ๊กเข้ามาเนี่ยก็ปริ้นลายว่าติ๊กหรือถ้าเกิดส่งบูมเข้ามาก็ปริ้นว่าบูมครับ default คือปริ้นเป็นจุดเนาะอันนี้มีจุดอยู่ตัวหนึ่งครับแล้วก็หลับไป50 เซกอันนี้ก็คือหลับไป50มิลลิเซคันนะครับแล้วก็หลุดออกไปเนาะครับเราลองรันดูเห็นไหมครับอันนี้คือติ๊กคือทีละ100มิลลิเซคันเนาะถ้าบูมก็คือเมื่อ500มิลลิเซคันส่วน default ก็คือทุกๆ50มิลลิเซคันฉะนั้นมันก็จะครั้งแรกเริ่มมาเนาะ50แล้วก็50แล้วก็โอเค100แล้วพอ100เนี่ยมันก็จะทิกออกมานี่คือ100เนาะนี่คือ200ก็ทิกออกมาอีกที300ทิกออกมาอีกที400ทิกออกมาอีกที500มันก็ทิกอีกทีนะครับแล้วมันก็จะจบด้วยบูมคือจบแล้ว500แล้วเรารีเทิร์นก็เลยหยุดทำงานเพราะนี้มันเป็น for loop เนาะทำไปเรื่อยๆครับถัดไปนะครับ exercise เนาะเรามีแบบฝึกหัดอีกแล้วอันนี้เป็น equivalent binary tree นะครับก็คือจะบอกว่ามี binary tree เนี่ยจริงๆมีหลายๆรูปแบบเนาะด้วยเป็น sequence เหมือนกันของค่าที่เก็บตัวอย่างก็คือเรามี2 binary tree เก็บ sequence 1 1 2 3 5 8 13นะครับโอเคก็คือ1 1 2 3 5 8 13อันนี้ก็1 1 2 3 5 8 13แต่ว่าในการจัดเรียงไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือให้มาเปรียบเทียบนะว่ามันเท่ากันครับฟังก์ชันที่เราใช้นะครับก็คือเพื่อเช็ค binary tree เนี่ยเก็บsame sequence เป็นความซับซ้อนนะครับในหลายๆภาษาเนาะเราจะใช้ go concurrency แล้วก็ตัวแปร channel นะครับเพื่อทำให้มันเป็นโซลูชันที่ง่ายนะครับตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่าตัวอย่างนี้ใช้ t package เนาะก็คือเป็น type struct t แบบนี้แล้วก็ประกาศว่าเป็น left right value แบบนี้นะครับ left ก็คือเป็น t right คือ value right ก็คือ t แล้วก็มี value เป็น int นะครับก็คือเป็น left ก็คือเป็น t ตัวหนึ่งเนาะ right ก็เป็น t ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น value ตรงกลางตรงนี้อันนี้โอเคอันนี้เขาบอกว่าจะอธิบายหน้าถัดไปนะครับหน้าถัดมาก็คือบอกว่าให้ implement ฟังก์ชัน walk นะครับแล้วก็ test ฟังก์ชัน walk นั่นแหละโดยที่ฟังก์ชัน t.new เนี่ยจะเป็นการสร้าง random structure ขึ้นมานะครับแต่ว่าทั้งหมดก็จะถูกซอร์สเสมอเนาะแล้วก็บอกว่าจะมีการเก็บค่า k ไว้โดยที่เป็น k 2k 3k ไปจนถึง 10k นะครับแล้วก็มีการสร้าง channel ชื่อว่า ch นะครับแล้วก็เริ่มเดินก็คือ go walk แบบนี้หลังจากนั้นก็จะอ่านแล้วก็ปริ้น10ค่านะครับจาก channel เนาะมันควรจะแสดงเป็นค่าเป็น1 2 3 4เป็นถึง10นะครับแล้วก็ implement ฟังก์ชันที่ชื่อว่า same นะครับโดยที่ใช้ walk เพื่อที่จะพิจารณาว่าที่1กับที่2เนี่ยเก็บค่าเดียวกันหลังจากนั้นก็เทสฟังก์ชัน same เนาะโดยที่เอา t.new เนี่ยเข้าไปซึ่งถ้าเป็น1 1นี้ควรจะ return ว่า true ถ้าเป็น1 2ควรจะ return ว่า false นะครับก็คือไม่เหมือนกันเนาะโอเค document เกี่ยวกับ tree นะครับถ้าอยากอ่านเข้าไปอ่านได้นะครับเรามาเริ่มเขียนโค้ดกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ในเบื้องต้นเขาก็จะมีกำหนด import ตัว tree เข้ามาแล้วเนาะแล้วเราก็มีฟังก์ชันพื้นฐานว่าต้องทำ walk กับ same แบบนี้นะครับ
โดยที่บอกว่า input เป็นอะไรแล้วก็ output เป็นอะไรเนาะอันนี้เป็น boolean อันนี้ไม่มี output ฟังก์ชัน main ครับคราวนี้เราก็เริ่มกันเลยฟังก์ชัน walk เนาะก็ต้องเริ่มจากเปิดปิดก่อน แล้วก็ if t ที่ส่งเข้ามานะครับไม่เท่ากับ new เนาะแล้วก็ทำฟังก์ชันwalk ก็คือเรียกฟังก์ชันเดิมนะครับแล้วก็ส่ง t dot left เข้าไปนะครับแล้วก็ส่ง channel เข้าไปด้วยโอเคเสร็จแล้วก็หลังจากที่เดินทางซ้ายไปจนครบเสร็จแสดงว่าในโหนดสุดท้ายที่เราเดินทางซ้ายเนี่ยมันก็จะกลับมาตรงกลางเนาะก็จะเป็น channel เก็บค่า t dot value เข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วสุดท้ายเราก็จะเป็น walk t dot light อันนี้น่าจะเดากันได้แล้วก็ส่ง cs เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับฟังก์ชัน walk ง่ายๆนะครับถ้ามาดูจาก tree เนาะก็คือเรามาทางซ้ายเนาะแล้วก็ในฟังก์ชันก็จะซ้ายไปก่อนแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอเคมันเป็น new แล้วมันไปไหนไม่ได้ไปซ้ายไม่ได้ไปขวาไม่ได้ก็จะเก็บ value ไว้แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ return กลับมาเนาะแล้วก็มา walk แล้วก็มาเดินทางขวาบ้างพอเสร็จมันก็จะจบกลับมาก็จะกลับมาที่นี่นะครับแล้วก็เดินซ้ายเดินขวาเป็นประมาณนี้นะครับการ walk โอเคซึ่งในการ walk เนี่ยเราก็สามารถเทสได้แล้วนะครับโอเคโดยที่สมมุติเราคอมเมนต์อันนี้ไปก่อนเราเริ่มมาเลยนะครับ ch เท่ากับ make เนาะตัวแปร channel เป็น integer โอเคแล้วก็บอกว่า go ฟังนี้เพื่อที่จะเทสนะครับฟังก์ชัน walk ก่อนโอเคแล้วเราก็ close channel เนาะเพื่อบอกว่าจบแล้วก็ for I range channel t dot print line โอเคลองรันดูเลยนะครับเช็ค format ทีหนึ่งโอเคต้อง import fmt ด้วยครับเมื่อกี้ลืมครับโอเครันดูเลยโอเคอันนี้ก็จะได้เป็น1 ถึง 10นะครับเหมือนที่เขาบอกเนาะว่ามันควรจะได้จำนวนตามนี้ถัดมานะครับเรา implement same function เลยนะครับ same function เนาะเราก็เอาคอมเมนต์ออกก่อนเริ่มมาก็ ch1 ch2 เก็บค่าเข้าไปเลยนะครับว่า make channel inนี้แล้วก็ go walker t1 แล้วก็ส่ง ch1 นะครับก็ go walker t2 ch2 จริงๆอันนี้ถ้าเราไม่ใช้ go routine นะครับมันก็สามารถเรียกทีละ1 อันได้เนาะแต่ว่ามันก็จะใช้เวลาเป็นดับเบิลเพราะฉะนั้นการเรียกแบบนี้ก็ให้มันทำงานพร้อมกันเพราะนั้นเวลาจะลดลงเร็วมากครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งเลยเสร็จแล้วก็จะมาวนลูปนะครับโดยเริ่มจาก x y เอา ch1 กับ ch2 มาเก็บนะครับเนาะแล้วก็จากที่เราวนเนี่ยแล้วก็ t ดอก print f %v กับ %v ก็ได้ครับแล้วก็เป็น x กับ y แบบนี้โอเคเสร็จแล้วเราก็ for เรายี้ดีกว่า
x ไม่เท่ากับ y ให้ return false เนาะเพราะฉะนั้นนี้ทันทีที่มันไม่เท่าเรา return false เลยว่าไม่ same แต่ถ้าเกิดผ่านเสร็จเราก็ return true แบบนี้นะครับโอเคคราวนี้ในฟังก์ชันตรงนี้นะครับที่เป็นเทสเมื่อกี้ที่เราใช้เทสเนาะอันบนยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตรงส่วนนี้โอเคอันนี้เอาออกนะครับแล้วก็เป็น go walker โอเคแล้วเราก็ fmt dot print line same เป็น tree dot new 1 นะครับโอเคปิ้นออกมาแบบนี้โอเคเช็คดูเรียบร้อยกดรันดูนะครับในเมื่อเราจะทำวอล์กเกอร์แล้วแต่ว่าเราเรียกวอล์กเกอร์แล้วแต่เรายังไม่ได้ประกาศวอล์กเกอร์ขึ้นมาเลยโอเคเราทำฟังก์ชันวอล์กเกอร์ก่อนนะครับในตรงนี้ก็คือมันบอกว่าเดินเนาะแล้วเราเป็น go walker เนาะส่งค่าเข้าไปแบบนี้แต่เราไม่ได้อยากจะเรียกตัว walk เราจะทำ walker เข้ามาฉะนั้นเรามีฟังก์ชัน walker ขึ้นมานะครับเป็น tree แล้วก็ค่อยมาเรียก walk อีกทีนะครับโดยส่งทีกับ channel เข้าไปเนาะครับแล้วก็ close channel เพราะว่าเราถ้าเราเรียกตรงเราต้องมา close เองเนาะเราก็เลยบอกว่างั้นมี walker เพื่อช่วยในการทำ close ตัว channel ให้แค่นั้นเองครับโอเคเพื่อให้ไปเรียก walk อีกทีเนาะ walk ก็มันเป็นของมันอยู่แล้ว format ดูนะครับโอเคผ่านแล้วรันดูนะครับโอเคก็จะได้เป็น1อันนี้นี่เป็น true นะครับส่วนในนี้เริ่มมา1กับ2ก็เป็น false เลยทันทีอันหลังเพราะมันไม่เท่าอยู่แล้วครับโอเคจบบทนี้แล้วนะครับ equivalent เนาะถัดไปนะครับอันนี้ sync.mutex นะครับอันนี้นะครับเรามาดูกันก็คือก่อนหน้านี้เราจะดูแล้วว่า channel เนี่ยเป็นตัวแปรที่เราใช้ในการสื่อสารได้อย่างดีใน Go Routine นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการการสื่อสารล่ะถ้าเราไม่ต้องการตัว channel เนาะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าใน1 Go Routine เนี่ยสามารถ access เข้าไปที่ตัวแปรได้ตัวเดียวกันโดยไม่ conflict กันนะครับโดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกันเนาะไม่ไปแก้ของกันและกันคอนเซปต์นี้เราเรียกว่า mutual exclusive นะครับโดยที่ชื่อเนี่ยก็คือจะเป็นตัวย่อว่า mutex เนาะก็คือ mutual แล้วก็ต่อด้วย exclusive นั่นแหละครับโอเคโดยที่ standard library ของ Go เนี่ยที่ทำเรื่อง mutual exclusive ก็คือ sync.mutex นะครับโดยที่ฟังก์ชันหลักๆሜธอดหลักๆโดยที่เมธอดหลักๆมี2เมธอดนะครับคือล็อกการล็อกเนาะเราสามารถที่จะกำหนดบล็อกของโค้ดที่จะล็อกการล็อกได้ในmutual exclusiveนะครับโดยการใส่ล็อกกับอันล็อกเหมือนที่โชว์ในฟังก์ชันด้านขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็สามารถใช้ defer ได้เพื่อที่จะมั่นใจว่าไอ้ตัว mutex เนี้ยจะถูก unlock นะครับโอเคเรามาดูกันอันนี้ fmt ใช้ print นะครับแล้วก็ import มาเนี่ย sync ก็คือใช้ sync.mutex เนาะเราก็เลยต้อง import sync เข้ามา time ก็คือใช้ตัวแปร time นะครับ
ถัดมาอันนี้ในอันแรกเราสร้างเป็น stack ที่เป็นเซฟเคาน์เตอร์ขึ้นมานะครับโดยที่อันนี้ก็คือบอกว่ามีเป็นการ concurrent แบบปลอดภัยนะครับโดยที่ประกาศตัวแปร mu เป็นตัวแปร sync mutex ขึ้นมานะครับแล้วก็ v ก็คือเป็นตัวแปรแมปstring กับ integer นะครับคราวนี้ก็มาถึง method ของstruct type นี้นะครับซึ่งไม่แน่ใจจำกันได้ไหมย้อนกลับไปสักหน่อยก็จะเห็นนะครับในบทเรียนเนาะก็คืออันนี้เป็นการสร้าง method เนาะมีวงเล็บข้างหน้าเพื่อส่งค่าตัว struct type เข้ามานะครับเป็น reference เนาะแล้วก็ตรงนี้เราก็ประกาศ method ก็คือตรงนี้เป็น method inc ของ struct type นี้นะครับแล้วก็เราส่งตัวแปรเข้ามา1ตัวเป็นสตริงชื่อว่า key นะครับเริ่มมาเนี่ยเราก็เอา c ตัวนี้เนาะ .mu ที่เป็นตัวแปรมีช่วยก็ c อยู่แล้วเนี่ยมาล็อกเข้าไปนะครับคราวนี้พอล็อกเสร็จเนี่ยจะทำให้ใน go routine 1 ตัวเท่านั้นต่อเวลาช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับสามารถ access ตัว map c.v ก็คือตัวนี้ได้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็บอกเลยว่าในนี้เราก็ c.v ที่ใส่คีย์ก็คือสตริงเนี่ยมาเป็นตัวแมปตัวคีย์นะครับแล้วก็เอามาบวกเข้าไปเนาะเป็นการนับตัวสตริงเนี่ยแหละครับนับง่ายๆนะก็คือบวก1เข้าไปเสร็จแล้วเราค่อย unlock เนาะครับถัดมาในเมธอดที่2คือ value นะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการ increase เนาะพูดง่ายๆ increment เข้าไปอันนี้ก็คือเป็นการดึงข้อมูลออกมานั่นแหละก็คือเป็นเมธอดของตัวนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมธอดชื่อ value เนาะส่งคีย์เข้ามา return integer ที่นับได้เมื่อกี้ออกไปเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ล็อกเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเราก็ defer เนาะ defer ตัว unlock เพื่อให้มาทำข้างหลังเนาะทำข้างหลังแล้วในระหว่างนี้เราก็ return ตัวนี้ออกไปก็คือ return c.v ด้วยคีย์ก็คือสตริงที่ส่งเข้ามาเนาะว่านับได้เท่าไหร่คราวนี้มาดูในเมนกันในเมนเราบอกว่าเอา c เนี่ยมาประกาศเป็นตัว save counter ตัวนี้เนาะเป็น type struct เข้าไปโดยที่กำหนดค่า v เนี่ยก็ make ตัว string integer เข้าไปครับก็คือ make เข้ามาเหมือนเป็นการ initial เนาะเสร็จแล้วก็ for i เป็น0ไปจนถึง 1,000 ก็เรียกตรงนี้ go routine นะครับเอาไป increment sum key เข้าไปก็คือจาก0ถึง999เนาะก็จะบวกเข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 1,000 เนาะคราวนี้ก็time.sleep ด้วย time.second ก็คือหยุดไปประมาณวินาทีหนึ่งแล้วก็ปริ้นออกมาครับโอเครันดูนะครับก็คือได้ 1,000 เนาะอันนี้ก็บทเรียนง่ายๆเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ล็อกunlockเราก็ใช้เป็น channel ได้ถัดไปครับexercise แล้วครับเป็นเว็บ crawler นะครับก็คืออันนี้เป็น exercise ที่บอกว่าใช้ concurrent ของ Go นะครับเพื่อที่จะทำเว็บ crawler เนาะโดยที่ modify crawl function นะครับก็คือฟังก์ชันนี้เพื่อที่จะ fetch URL in parallel without fetch same URL twice โอเคก็คือเว็บ crawler ก็เหมือนกับการดูนะว่าใน1หน้าเว็บเนี่ยเรามีลิงก์เข้าไปข้างในที่ซ้อนเข้าไปเนี่ยกี่ชั้นเนาะซึ่งจริงเว็บ crawler หลักการจริงก็คือมันจะเข้าไปจนสุดจนไม่มีทางไปต่อแต่อันนี้คือเขาก็คือบอกว่าเนี่ยถ้ามี URL ซ้ำกันก็ตัดออกนะครับหินก็คือคุณสามารถเก็บแคชของ URL ก็คือเก็บ URL ที่หาได้ทั้งหมดเนี่ยเอามาเก็บไว้ในแมปเนาะแต่แมปอย่างเดียวไม่ปลอดภัยสำหรับ concurrent เพราะฉะนั้นก็พอไม่ปลอดภัยเราต้องทำยังไงก็อาจจะต้องใช้ฟังก์ชันที่ผ่านมาเนาะที่เราเรียนกันโอเคคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ
ก็ฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับก็มีฟังก์ชัน main เนาะแล้วก็มีตัวอินเทอร์เฟซที่เป็น fetcher ให้ในนี้มีฟังmethod fetch ที่ส่ง URL กับ string แล้วก็ return body URL ทั้งหลายที่อยู่ในนั้นออกไปแล้วนะครับแล้วก็มี crawl เนาะ crawl ก็คือจะเป็น recursively เข้าไปเรื่อยๆเนาะไปถึง maximum of depth ก็คืออยู่ที่เราเอาความลึกเท่าไหร่ครับเสร็จแล้วก็ถ้าถึงน้อยกว่าเท่ากับ0ก็คือหยุดทำประมาณนี้แล้วก็จะได้ body ของหน้านั้นแล้วก็ได้ URL เนาะมาเก็บไว้ครับใน fetcher ตัวนี้โอเคแล้วเสร็จแล้วก็พิมพ์ออกมานะครับในฟังก์ชัน main ก็คือเรียก call ด้วย golang.org ส่ง depth ก็คือส่งความลึกเข้าไปบอกว่าเอาแค่4ชั้นนะแล้วก็ส่ง fetcher เข้าไปครับคราวนี้เขามีการประกาศข้างล่างเป็น fake fetcher อยู่ชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแปรที่เก็บเนาะว่ามีความลึกเท่าไหร่ยังไงเพื่อเก็บไว้เห็นไหมครับก็คืออันนี้เป็นการให้มันดึงจากตัวนี้เลยโดยไม่ไปดึงข้างนอกเนาะบอกว่ามาดึงจาก fake fetcher นี่สิ URL ของ fake fetcher ก็บอกว่าเลเวลแรกก็จะเป็น golang นะแล้วก็ result ของหน้านี้ก็จะบอกว่ามีbody เป็นอันนี้แล้วก็ตัว URL ข้างในเป็นชุดนี้เห็นไหมครับเป็นเห็นไหมครับอันนี้เป็นสตริงหลายตัวเนาะก็จะเป็นชุดนี้แล้วบอกว่าเคหลังจากที่มาเลเวลนี้ตัวแพ็กเกจล่ะตัวแพ็กเกจก็จะได้รีเซลเป็นคำว่าแพ็กเกจบอดี้เนาะตัวนี้แล้วก็จะได้ชุดของแมปตัวนี้เข้าไปก็ได้ชุดนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็น FMT ตัวนี้แพ็กเกจ FMT ก็จะได้ชุดนี้เป็น OS ได้ชุดนี้ประมาณนี้อันนี้เป็นการบอกว่าเรามีข้อมูลอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็รันดูว่ามันจะได้ยังไงกดรันดูเลยครับเรียบร้อยครับมันก็ได้มาแล้วเนาะแต่แค่มันยังไม่ได้เอาดูพลิเคทออกเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือดึงมาแล้วเนาะแล้วก็มีบางงานที่บอกว่าไม่มีนะไม่มีอยู่ในนี้ตามในนี้ที่เขาบอกนะครับสิ่งที่ต้องทำคือให้ fetch URL in parallel ตอนนี้ยังไม่ parallel เนาะแล้วก็ให้เอาที่มันได้ URL 2 งานออกเนาะคราวนี้เราต้องทำอะไรเราก็ดูในฟังก์ชัน call นี้เลย URL อันนี้ส่งมาก็ถูกต้องแล้วตามนี้เราน่าจะต้องเก็บข้อมูลเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือเราเก็บ result มาเนาะ make ไปก่อนด้วย channel แล้วก็เอาสิ่งที่เฟดออกมาแล้วเก็บไว้ชุดหนึ่งเพื่อที่จะไม่แสดงซ้ำนะครับ make map เป็นสตริงแล้วก็อันนี้เป็นบูลีนก็ได้ครับหรือจะเป็นถ้าเป็นอิน1เราต้องมานั่งนับเนาะก็เป็นบูลีนไปเลยตัว false จบครับแล้วก็เขาบอกว่าให้ทำเฟดเป็น parallel fetch อันนี้เนาะส่ง URL เข้าไปก็จะได้ออกมา3ค่าเหมือนที่มีอยู่แล้วแต่ว่าเราเอา result มาเก็บเข้าไปเป็น professional มาเก็บเข้าไปด้วย result
นี้รีซอลเข้ามาโอเคเสร็จแล้วเราก็ปิดวงเล็บแล้วก็เรียกเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเราก็ประกาศฟังก์ชันตัวนี้เนาะเสร็จแล้วก็เรียกเป็นโกลูทีนเนาะให้มันพาราเรลกันไปส่งเดฟเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลออกมาเราก็มาเก็บแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอามาโฟร์ตั้งค่าใหม่นะครับเฟชชิ่งก็คือตัวที่กำลังทำงานเนาะถ้าเฟชชิ่งยังมากกว่า0ลบออกไปนี่แล้วก็บอกว่าตรงนี้เรารีเซลเก็บตัวรีเซลเข้ามานะครับแล้วก็ถ้า not error ไม่เท่ากับ new พิมพ์ออกมาแต่ถ้าเกิดไม่งั้นก็รันต่อครับเสร็จแล้วก็เอาเป็น F ละกันเซน S เซน Q เอา .url มาแสดงแล้วก็เอา .body มาแสดงโอเคก็ถ้า def เนี่ยมากกว่า0เราก็ for ด้วยเราไม่สนใจ index นะครับเราก็เลยไม่เอาเนาะเอา range ของ url เนี่ยถ้าไม่ได้อยู่ในตัวที่เฟดไปแล้วนะครับตัว u นี้ถ้าไม่ได้อยู่ในตัวที่เฟดไปแล้วเราก็เอามา fetching บวกเข้าไปนะครับเพื่อให้มันรันอีกรอบเนาะแล้วก็ go fetch ด้วย u less dot เสร็จแล้วก็ fetch u เท่ากับ true เข้าไปโอเคนี้เราก็ปิด if ปิด for ปิด if เสร็จแล้วอันนี้เนี่ยเราก็ close เนาะเสร็จแล้วเราต้อง close ด้วยโค้ดตัว channel นะครับคราวนี้ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วเราก็ลบออกเราต้อง return ไม่ต้อง return เนาะไม่มีอะไรโอเคตรงนี้เป็น channel นะ channel เรายังไม่มีตัวแปรรับมันเลยแสดงว่าเราต้องไถ่ายตัว result ขึ้นมาเนาะโดยที่ในไทย result มี URL มี body เป็น string แล้วก็มี URL ที่เป็นตัวนี้โอเคแล้วก็มี error ที่เป็นตัวแปร error แล้วก็มี def เป็น int เรากด format จัดเรียงให้นะครับก็รันดูเลยโอเคเห็นไหมครับว่าสั้นลง
Go Programming เมื่อกี้ที่มันปริ้นมา2 รอบมันไม่ปริ้นแล้ว ก็ปริ้นแค่รอบเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีก็ไม่มีเนาะแต่ว่ามันก็จะปริ้นแค่อย่างละรอบเท่านั้นโอเคครับ เราจบหัวข้อนี้แล้วครับ ถัดไปนะครับ โอเค อันนี้เขาบอกว่ามันจบทัวร์โกแล้วเนาะก็อยู่ที่เราจะไปเรียนอะไรต่อ โดยที่เขาแจ้งว่ามันมีการเริ่มเนาะการ install Go ซึ่งจริงเราทำไปแล้ว ถัดมาคือเขาบอกให้ไปที่ Go Document นะครับ หรือไปเรียนว่า how to write code เลย write Go code เลย หรือไปที่ package reference อะไรก็แล้วแต่ ก็เดี๋ยวเราก็มาเรียนกันต่อในครั้งถัดไปนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ